แก้มเงากำผากันนั้นลงเศร้าหกหูขออีจักตังอภิมลิกกันนั้นอ่อน1-35นอกเสตั้งอันเขากาหมักแป้งอันยามเป็นเนื้อปานอับราฮัมกะดีเมืองนั้นซ้ำขึ้นเปลี่ยนตั้งอันเขากาหมักแป้งแทงและอีจักกว่ากะดีเวงเกราที่อันอภิมลิกอันเป็นคุณลงก้นพิเล็กติเจอนั่นอยู่นั่นทำรับพระก็ปอมาดีมันว่าเมื่ออยากไปลงกว่ากะดีเมืองเอเก็บตุปุ่นกะดีอยู่กะดีเมืองอันเก่าตักลาดเนปันตีเมืองนั่นตะส่วนปึงอยู่กันในเมืองในตะเก่าตักอยู่ภายเมืองเลยปันตังหลีตีเมืองลองมันจำเก่าตักปันเมืองในตีเมืองอีกตังจื้อคือเมืองเก่าตักให้ความอันเก่าเดิงว่าไว้ตีปอเมืองอับราฮัมนั่นตีเป็นเก่าตักให้จื้อคือเมืองเหยื่อเพนนำขึ้นมาเหมือนจะหนังลาวอันมีกันเหนือกลางหาวนั่นเก่าตักปันเมืองกามีตั้งสิ่งตั้งลงจื้อในตีจื้อคือเมืองการนั้นจื้อคือเมืองในกวนเมียวตั้งสิ่งตั้งลงตักไหลขับมังคลาลองมันจำอับราฮัมนั่นถ่อมเอาความเก่าแลเปิ้กำเปิ้จอมต้านเก่าสั่งลัดไว้ปิงหยาบเก่าพิงทุ่งพิงเก่าตราเก่ากูจื้อกูเปิงจื้อนั่นว่าหนังไหนในเมื่ออันอีจักอยู่กะดีเวงเกราอยู่นั่นคนเวงจื้อนั่นต้องทำลองมีมันที่มันแลมันก็ลาดเลยว่ามันเป็นน้องยิงเก่าว่าหนังไหนลองมันจำมันกัวโกนเมืองในตักเอามันตายก็ปือเรเบคก้าแลมันอำฮัดว่าเรเบคก้าเป็นเมมันลองมันจำเรเบคก้าห่างลีพังลีเมื่ออันมันอยู่กะดีเวงนั่นขึงตานเย้านั่นจึงวันหนึ่งอภิมลิกอันเป็นคุณลงโกนพิเลตินั่นอยู่กะดีฮูลังเดียนมุงหันอีจักยักหยอกกันตั้งเมมันเรเบคก้าอยู่นั่นจึงอภิมลิกห้องเอาอีจักเลยว่าด้วยรู้มันเป็นเมมืออมานคันเป็นก้วยกาเฮ็ดสั่งแลมือลาดว่ามันเป็นน้องยิงมือว่าหนังไหนมืออันว่าหนังไหนจึงอีจักก็เล่าลาดเลยว่าก็เปื้อเกาฆ่าโกตายก็เปื้อมันแลจังว่าคาเย้าว่าหนังไหนคนอภิมลิกก็ลาดเลยว่าลองตั้งอันมือเฮ็ดที่เฮาในจำเป็นจังหนังหือโปเสโกนอำเฮ็ดสติแลกว่าอยู่เลยนอนเลยเมมือจึงมือตะไคอเปียดฮอดถึงกันเนือมันเย้าลงปีว่าหนังไหนเสียเย้าคนอภิมลิกสั่งลาตีก้นตั้งสิ่งตั้งลงเลยว่าก็อันพิษเปิงสองขาโผเมนั่นตักไหลขับตั้งตายอำมันคันเป็นว่าหนังไหนอีจักวันจื้อวันพันกัดดีเมืองนั่นแหละในปีหนึ่งมันไหลซิมเอาหมักฮงปักปูนทาวราพระก็ปันตั้งลีดีมันก็อย่าเพนนำขึ้นมาแลอย่ากวางตูตอนอยู่ดาสีดอทิ้งฮอดมันเลยเปลี่ยนก็อันอย่าเพนนำขึ้นมาหน้าลงลางมันเตรียมไว้เหลืองเจอมักมีผงโซผงโวอีกตั้งคาก้นอันนำหนานั่นเปื่อในแลก้นพิเล็กที่ตั้งหลายอ่อนกันสีเกะเฮตามันเขาอันกันเอาลิ้นเถิมอึดหูน้ำหมอคาปอมันกามีตั้งสิ่งตั้งลงอันคุดไว้ในขิงปานปอมันอับราฮัมนั่นคนอภิมลิกลาดีอีจักเลยว่าเมื่อในตันโคยาวหนาเสียเฮาออกเสียกะดีเฮาในกว่าตะเปืออันมืออันวานหนังในแลอีจักก็ออกเสียกะดีเว้งนั่นกว่าเสียเย้ามุงซุ่มเทงมันอยู่กะดีปังหุยเกรามือนั่นอีจักซ้ำเมคุดน้ำหมออันคาปอมันอับราฮัมคุดไว้อันก้นพิเลติเขาโถมเป็ดลื่นเสปอมันตายเย้านั่นแหละขึ้นห้องหิกจือเสียงเหมือนจะหนังอันปอมันห้องหิกมืออ่อนตั้งนั่นคาอีจักตั้งหลายก็คุด
ก็เนอปังหวยนั่นแหละทบน้ำออกคู่ออกนเล่งวูกนมิวเกระตั้งหลายหิมกันตั้งกนเล่งวูอีจักตั้งหลายเลลัดว่าน้ำในเป็นน้ำเฮาอว่าหนังในเปืออันเขาหิมกันจื้อหนังนั่นแหละมันห้องเฮกน้ำหมอนั่นจือเอซิกหรือนั่นเขาซ้ำคุดน้ำหมอต่างตีแทงน้ำหมอนั่นก็เขาซ้ำขึ้นหิมกันแทงและมันห้องเฮกจือสิตนามันซ้ำค่ายเสกดีนั่นแหละซ้ำคุดน้ำหมอต่างตีแทงน้ำหมอนั่นจึงก็เปืออันผู้ไลอ่ำหิมกันแลมันห้องเฮกจืระหอพุทธเสเลวะเปืออันถาราพระปันอขว้างอันเฮาไลอยู่ตัวเลียวในเย้าเฮาในตักเป็นตื้นเป็นฮ้อนนำหนาลงลังกะตีเมืองในวาหนังในกำนั้นมันซ้ำลูกเสกะตีนั่นแหละค่ายกว่าจื้อกะตีปีระสีฟ้าในขึ้นอันถาราพระโปมาดีมันเลยว่าเขาเป็นพระโปมาอับราฮัมนั่นอย่าไปไม่เจอกาสังเขามีอยู่ภายเมื่อเขาตักปันตั้งลีตีเมื่อเขาตักให้จื้อคือเมื่ออย่าเพนนำขึ้นมาก็ปือข้าเขาอับราฮัมนั่นวาหนังในมันตีเฮ็ดยิดปลังกะดีนั่นแหละเฮ็ดพัฒนาดีนามาจื้อเสียงถาราพระซ้ำซุ่มเถงมันก็มันมุงเลยข้ามันตั้งหลายคุดน้ำหมอแทงมือนั่นคุณลงอภิมลิกห้องเอาก็เสมันหุจับอีกจังแก่หูซึกพี่ก่อล่าแลลูกเสกติเวงเกรากว่าจูกติมันอีจักก็ถามเลยว่าสุเจ้าขั้นหันเก่าแลพ่อเก่าออกเสกติสู่เสียเย้าเฮ็ดคือแลซ้ำมาจูกติเก่ามืออันว่าหนังไหนจึงเขาก็ลาดเลยว่าเปืออันเฮาผู้ลองอันถาราพระมีอยู่กะดีภายเมื่ออมันคันเปลี่ยนเลยเฮาว่าเฮาเสียจากกะดีมีวงกลางเฮาอันว่าวงกลางเฮาดังไม่แลให้เฮาเฮ็ดปฏิญญาด้วยกันตั้งเมื่อรออันเมื่อตักเฮ็ดเปียตีเฮาจอมการหนังอันเฮาตื้อคึกเมื่อเฮ็ดกีจูตีเมื่อกวยแลปล่อยเมื่อกว่านิมลีโตเลี้ยวในเมื่อเป็นก็อันถาราพระปันตั้งดีเย้ามืออันว่าหนังไหนจึงมันก็เฮ็ดปล่อยกินปล่อยควบปุ่นเขาแลอ่อนกันกินครบคิงกาลานะคิงกลางนะเจ้าเขาลูกแลก็หนึ่งนั่นกันเฮ็ดเสียจากกะติที่กันเสียเย้าอีจักปล่อยเขาแลเขาก็มือกว่านิมลีในวันนั้นข้าอีจักตั้งหลายอ่อนกันมาลาดนี้ที่มันลองน้ำหมออันเขาคุดนั่นเลยว่าเฮาคาไลทุบหันน้ำเย้าเมื่อว่าไหนจึงมันก็ห้องเฮกน้ำหมอนั่นเสผ้าเปืนในแลเวงตีนั่นจึงไลจือห้องเฮกเวงปีระเสผ้าหันดอกวันมือในเอโซนั่นเมื่ออาศักไล40 ปีนั่นเปลี่ยนเฮิรนเปลี่ยนเย่เลยกันตั้งยูติดลูกยิงเปรีอันเป็นคนฮัตติอีกตั้งปัสมัดลูกยิงเอลุนอันเป็นคนเฮตินั่นเมยิงนั่นเป็นรองอันไม่เจอหยับเจอที่อีจักตั้งเรเบคก้าจามเงากำผากันนานดง27หูเกาะอยากกุบไหลตั้งหลีดีอีจักกันนั้น1ต่อถึง40ไว้นั่นอีจักเท่านาเลตามูนาทัมโปหันไหลเย้าเลมันห้องเอาลูกใจมันก็อย่างอีโซนั่นเลว่าลูกใจเกามืออันว่าหนังในจึงมันก็เลว่าเขาข้ามีอยู่ข้าวันในปอมันก็ลาดเลว่าต่อเหลียวในเกาก็เท่านาเย้าตักตายวันเดิมผู้นังคือวิญญาณเกาตักปันตั้งหลีตีเมื่อจวนเกาไปตายนั่นจึงเอาหลักหนักเมื่ออันว่าปืนอีกตั้งกลางเมื่อนั่นเสียเย้ากว่ากะตีเถินปุ่นแลหาเอาไฮไลนื้อโตเถินปุ่นเกาเสียเย้าหงพักนื้ออันหวาน
วันอันเก่ายำมักนั่นสิเลเอามากะดีเก่าให้เก่าเลยกินตะวานังในออรีเบคก้ายินความอันอีจักละตีลูกใจหลงมันอีโซเจ้าหนังนั้นแลในมืออันอีโซยังตึกกว่ากะดีเถินหาให้เลยเอาเนื้อดูเถินอยู่นั่นรีเบคก้าห้องเอาลูกใจมันยากบเลว่าด้วยรู้เกาเลยยินปัวเมื่อลาตีปีไอเมื่ออีโซนั่นว่าลองหนังหือเกาตักเลยกินแลปันตั้งลีตีเมื่อกะดีภายหน้าทาวรพระจูอันเกาอำไปตายนั่นจึงเอาเนื้อดูเถินมาแลหุงพักเนื้ออันหวานปุ่นเกาตะว่าหนังในเย้าปืนในแลลูกใจเกาเวถอมเอาความอันเกาสั่งลัดไว้ในตะต่อเหลียวในมากกว่ากะดีผงเป้นั่นแลเอาเป้อ่อนอันลีสองโตมาดีเกาตะเกาตักเอาแลหุงพักเนื้ออันหวานอันปอมามักนั่นออลองหนังหือมันตักปันตั้งลีตีมาจวนมันอำไปตายนั่นจึงมาตักเลยเอาตั้งกินตั้งครบนั่นกว่าส่งกะดีปอมาให้มันกินตักครบอวานังไงอยากบโกลาตีเมมันเรเบคก้าเลว่าด้วยรู้ปีไอเกาคาเอโซนั่นเป็นก็อันมีคนคาเกาคาจำเป็นก็อันมื่นลีช่อลีคาปอเกาคาจังเคตักลุบกำด้วยเกาคาปอเป็นเจ้านั่นจึงเกาคาตักเลยเป็นเจ้าหนังก็อันจังเป็ดจังเหรียญนั่นที่มันเสียเย้าเกาคาก็ยังเลยมังกลาเลยตักเลยมังกลาตั้งอันกินอันว่าคาวานังในมีมันก็ลัดเลยว่าลูกใจเกาเวให้มังกลาตั้งอันกินอันว่าอันเมื่อเลยขำนั่นพัดถึงกระเนือเกาตะด้วยนักวิกาถ่อมเอาความเกาเลยเอาเป้อ่อนมาที่เกาตะวานังในเลยมันก็กว่าเสียเอาเป้อ่อนมากกะดีเมมันเลยเมมันก็หุงพักเนื้ออันหวานอันปอมันมักนั่นมือนั่นเรเบคก้าเอาโคนุงเอซอลูกใจก็ใหญ่อันลีหน้าลงหลังนั่นมีกันเฮือนมันนั่นให้ลูกใจก็เล็กยากุบหนึ่งแหลเอาหนังเป้อ่อนห่อใส่กะดีมือมันอีกจางคอมันเตียนมืนเคียวนั่นเสียเอาพักเนื้ออันหวานอีกจังข้าวมูลอันมันหงนั่นอาปันกันในมือลูกใจมันอยากกุบนั่นอยากกุบก็กว่ากะตีโปมันแลห้องว่าโปว่าหนังในโปก็เลว่าลูกใจกะเวก็มีอยู่เมื่อเปลี่ยนผู้เล่าว่าหนังในอยากกุบก็ละตีโปมันเลยว่าเขาข้าเป็นเอโซลูกใจหลงปอเฮาคาเขาข้าเป็นเฮ็ดจอมกันหนังอันปอเฮาสั่งรัดไว้ที่คาเย้าลูกแลนังเสกัมหนังคือวิญญาณปอเฮาตักปันตั้งลีที่เขาข้าจึงกินพักเนื้อดูเถินเขาข้าเถินเขาข้าในเสกัมวานังในอีจับก็ถามที่ลูกใจมันเลยว่าลูกใจเกาเวลองอันมาจิ้วทบหันดูเถินไว้ฐานในจำเป็นเจ้าหนังหือมืออันวันเนี่ยจึงมันก็ขึ้นนัดเลยว่าปืออันถาวรพระเป็นเจ้าปัวเฮาปันขว้างตีเกาคาแลเกาคาจังจิ้วทบคาวานังในอีจากโกลาตียากุบเลยว่าลูกใจเกาเวหนังหือเกาตักเลยลูกกำตุยมือแลคู่ลองอันว่ามือเจอลูกใจเก่าอีโซที่คือเจอที่คือนั่นจึงสุดมากะดีหิมเก่าในรู้มืออันวานนั่นจึงยากุบก็สุดจำกะดีหิมปอมันแลปอมันก็ลุกกำตุยแลว่าเสียงมันเป็นเสียงยากุบมือมันซ้ำเป็นมือเอโซวานังในมือปืออันมือมันมีขนเหมือนเจ้าหนังปีไอมันเอโซนั่นแหล่ปอมันผู้
สายไงตองอันว่ามันเป็นยากุบนั่นแหละมันปันตั้งหลีตีมันออกกุ้ยกะพอมันซ้ำขึ้นถามแจงเลยว่าเมื่อเป็นดุกใจลงเกาตีหือมืออันว่าอย่างไหนจึงมันก็ลัดเลยว่าใจขายาวว่าอย่างไหนออกพอมันก็ลัดเลยว่าเอามาตำปันกะตีหิมเก่าในตะหนังหือวิ่งเงียนเก่าตักปันตั้งหลีตีมาจึงเก่าตักกินพักเนื้อตัวเถินดุกใจเก่าอว่าอย่างไหนแลยากุบก็เอาตำปันกะตีหิมโปมันแลโปมันก็กินน้ำสปีดก็มันเอามาปันแลโปมันก็กินลื่นนั่นโปมันอีจักลาดแลว่าลูกใจเกาเวสุดมาแลนมเกาตะมืออันว่านั่นแหละจึงยากุบก็สุดจูแลนมโปมันโปมันก็ขำเอาอายโคนุงมันเสียวปันตั้งหลีที่มันเลยว่าด้วยรู้อายหอมลูกใจก่อนแน่เหมือนจะหนังอายหอมตรงหน้าอันทาราพระปันตั้งหลีนั่นเพื่อในแลให้พระเป็นเจ้าปันน้ำในกะดีผ้ากลางเฮาขวัญน้ำมันลินเข้าเปิดข้าวสารตั้งน้ำสปีดนำนาดีมาสีกำเลยให้เจอคือกุนตั้งหลายเลยคำเฮ็ดขาดีมาเลยให้มิวกุนตั้งหลายเลยกลมโหกะดีภายนามาสีกำเลยให้เมื่อเลยเป็นเจ้าดีปีน้องเมื่อเลยให้ลูกใจเมเมื่อตั้งหลายเลยกลมโหความโหกะดีภายนาเมื่อสีกำเลยให้เขาเชื่ออันกินว่าเมื่อตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นเลยขามตั้งกินตั้งว่าสีกำเลยให้เขาเชื่ออันปันตั้งลีดีเมื่อตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นเลยขามตั้งลีสีกำเลยว่าหนังไหนดังนั้นได้อีจักปันตั้งลีมังกลาดียากุบเย้าโตเย้าเลในเมื่ออันยากุบยังตึกออกเสกดีพอมันอีจักกว่าอยู่นั่นจึงพี่ไอมันเอโซลูกเจกดีอันมันเฮ็ดมือซื้อนั่นแหละฮอดมากำเหลียวมันก็หงพักเนื้ออันหวานเลยเอามาตีปอมันเสียวละตีปอมันเลยว่าหนังหือวิ่งเงียนปอเฮาตักปันตั้งลีดีเก่าขาดจึงลูกเลยกินพักเนื้อตูเถินลูกใจปอเฮาในเสกำว่าหนังไหนปอมันอีจากก็ถามมันเลยว่าเมื่อเป็นผู้หลายมืออันว่าหนังไหนจึงมันก็ลาดเลยว่าเก่าเป็นอีโซลูกใจปอเฮาก็อย่านั่นค่ะว่าหนังในแลอีจักนั่นมีจักอันสันสายหนาลงลางสิแลก็อันเลยนึกโดเถินเสียเอามากะตีเกาเลยกินทำปอหมดเสียงปอหมดปอเสียงเจมือจวนเมื่ออำไปฮอดมานั่นก็เลยปันเมียนตั้งลีที่มันกว่านั่นเป็นผู้หลายมันจักเลยขามตั้งลีมังกลาอมานคันเปลี่ยนว่าหนังในอีโซนั่นเมื่ออันได้ยินความอันปอมันลัดเจ้าหนังนั้นจึงเฮ็ดตั้งเสียงอันแห้งหนาห้องไห้เลยว่าโอ้ปอยที่เกาค่าก็ปันตั้งลีสิกำค่าปันสิกำค่าว่าหนังในเลยปอมันก็ลัดเลยว่าน้องใจมาเฮ็ดปริเยสิเลยมาเอาตั้งลีมังกลาไม่กว่าเย้าว่าหนังไหนอีโซก็มันลัดเลยว่ามันถูกหลีห้องหิกจือยากุบนำใจค่าหือมันเปียดเหรียญเก่าค่า2ปอกแลเป้แหน่งคาเย้ามืออ่อนตั้งนั่นก็มันเอาอาราลุกต้นกว่าคาเย้าตัวเหลียวในก็มันซ้ำเอาตั้งลีมังกลาเก่าค่ากว่าคาเย้าว่าหนังในเสียเย้าซ้ำถามเลยว่าอำให้ตั้งลีมังกลาอันกึดไว้ปุ่นเก่าค่าเสียป้าหือว่าหนังในอีจากก็ขึ้นลาตีเอโซเลยว่าด้วยรู้เก่าเลยให้มันเป็นเจ้าไม่เย้าเก่าเลยให้ปีน้องมันตั้งสิ่งตั้งลงขำเฮ็ดคาตีมันเย้าเลยเอาตั้งเข้าเปิดข้าวสารอีกตั้งน้ำสปิดกำทอกจอยแถมมันเย้าปืนในเลยลูกใจเก่าเก่าตักเฮ็ดซึ่งหนังคือเลยบุญมืออันว่านั่นเลยจึงอีโซโกลาตีโปมันเลยว่าโอปอตั้งลีมังกลาอำกึดเสจื้อเสเปิงคาหือโอปอที่เก่าคาก็ปันตั้งดีเสกำคาปันเสกำคาว่าหนังไหนแล
ซ้ำห้องเสียนแทงแลไฮออปอมันอีจักซ้ำขึ้นลาดเลยว่าด้วยรู้ที่อยู่มาจักเลยมีกะตีอันไกลกันตั้งขวัญน้ำมันลินอีกตั้งน้ำนายกะเนือกะตีเนือผ้ากลางหาวออจักเลยเอาตั้งหลับตั้งเลี้ยวสิเลยเลี่ยงอสักมือออจักเลยขำเฮ็ดค่าตีน้องใจมือออกกำลืนเมื่ออันซ้ำขึ้นปีเหนียงมันนั่นมือจักหักเป็ดการอันมันต่างนั่นสิก็สิกะดีคอมืออวานไหนอหัวข้อยากุบเลยกว่าดีลาปันกันนั้นอ่อน41ต่อถึง46ก็เปิดตั้งลีมังกลาอันปอมันปันตียากุบนั่นแหละอีโซจังยากุบเลลัดนักใจว่าคิงกาลาอันตักเลยไม่เจอถึงใจก็ปือปอเก่านั่นจำตักฮอดถึงเย้ามืออันเก่าตักเอาน้องใจเก่ายากุบตายเปียดอวานไหนอความอันอีโซนัดออกฮอดถึงกะตีหูแม่เขาเรเบคก้าก็ห้องเอายากุบเลยว่าด้วยรูปีไอมาอีโซแก่มปองตักเลยเอาเมื่อตายเลยให้เลยปีเจอมันในอมุมือนั่นเย้าเพื่อในแลลูกใจเก่าถ่อมเอาความเก่าตะลูกแลไปกว่าจูกะตีเวงคารันที่อันปีใจเก่าลาปันนั่นอยู่ตะมืออันปีไอเมื่อปีเจอเลยลืมลองอันเมื่อเฮ็ดที่มันนั่นเย้านั่นจังก็จักปล่อยใจกว่าเอาเมื่อขึ้นมาเสกตีในในวันเหลียวกุ้ยเฮ็ดสังแลก็จักเลยซุ่มดุกใจเก่าทั้งสองก็ในว่าหนังในกำนั้นเรเบคก้าลาติอีจับเลว่าเขาขายินมือยินจันอาสักดูเจ้าเก่าก็ปือลุกยิงก้นเหตุซะซื้อในหนาลงล้างโปอยากกุเป็นขึ้นเป็นยี่ด้วยกันตั้งลุกยิงก้นเหตุซะอันเหมือนเจ้าหนังเขาอันเป็นลุกยิงก้นเมืองในซื้อในจึงเขาขาสักลิบอยู่ก็ตักมีอโจกาสังคาว่าหนังในแก้มเงากำผากันนานลง28กันนานอ่อน1ต่อถึง9มือนั่นอีจากห้องเอายากุบและปันตังลีเสียเย้าสังลาดเลยว่าเมื่ออำไลเอาเมกันเนลูกยิงเจอเคอขานาในลูกแลกว่าจูกะตีปาตันอารัมตีอันปูเมื่อปีช่วยละอยู่นั่นตาเอาเมกันเนลูกยิงลุงมาลาปันนั่นเสก็ตะให้พระเป็นเจ้าอันนั้นตะตันโคปันตังลีตีเมื่อแลให้เมื่อเกิดเล่งลุกเล่งลางแลอย่าเพนนำกึนให้เมื่อไรเปลี่ยนตีจุตีตุงมิวกวนนำนาสิกำเลยจอมนังหือเมื่อตักเลยขามอมวยเมืองเตียนเมื่อเป็นแขกอยู่โตเลียวอันพระเป็นเจ้าปันตีอาบราฮัมนั่นจึงให้มันเจ้าปันตั้งลีมังกลาตีเมื่ออีกตั้งตีจื้อคือเมื่อสิกำเลยว่านังในนังนั้นเลยอีจักปล่อยยากุบกว่าสีมันก็กว่าจูกะตีปาตันอารามตีอยู่ลาปันลูกใจปีช่วยละกุนสุริปีใจเรเบคก้าเมยากุบตังอีโซนั่นอีโซหูหันรออันอีจักปันตังลีตียากุบเจ้าหนังนั้นเสียปล่อยมันกว่าจูกะตีปาตันอารามให้ไล่เอาเมกะตีนั่นอีกจังลองอันสังลัดไว้ที่มันเนื้อมืออันปันตังลีอยู่นั่นเลยว่าอำไรเอาเมกันเนื้อลูกยิงกวนชื่อคือขานนั้นว่าหนังในนั่นดังลองอันยากุบถ่อมเอาความปอมันปอความเมเลกว่าจูกะติปาตันอารามนั่น
ตั้งลองอันลูกยิงเจอคือขนาดอันทุกตาปอมันอีจากนั้นเสียวเอโซกว่าจูกติอิชเมลาเลนอกเสมีอันเอาอันตังจืนนั้นมันซ้ำเอามหาราชอันเป็นน้องยิงนาปายุดลูกยิงอิชเมลาอันเป็นลูกชายอับราฮัมนั้นแทงหัวเคาะตั้งนอนพันยาโกบตีเปสละกันนั้นอ่อน10 ต่อถึง22ยาโกบออกเสกันเนวิ่งปีระสีผ้าแลในมืออันยังตึกจอมตังกว่าจูกติเมืองคารันอยู่นั่นจึงพอถึงตีหนึ่งแลเปืออันกลางวันคำกว่าเย้านั่นมันมีตังแก้มตังปองไข่ให้ปุ้นขึ้นกะดีนั่นแลเอาหมักหินกะดีนั่นเฮ็ดมอนโหสีแลนอนตั้งอันมันนอนพันหันจ้ำคู่ไหลปกตั้งอยู่กะเนอลินเมืองในแลปลายมันคืดถึงกะดีเนอผ้ากลางหาวแต่มันกลางหาวพระเป็นเจ้าตั้งหลายก็ขึ้นลงอยู่กะเนอคู่ไหลนั่นถาวรพระจุกอยู่กะเนอคู่ไหลนั่นสิแลว่าเขาเป็นถาวรพระอันว่าพระอับราฮัมพระอิซักนั่นเขาตักปันลินอันมือนอนอยู่ในตีมืออีกตั้งจื้อคือมือจื้อคือมือตักเหย่าเพนนำขึ้นมาเหมือนเจ้าหนังมุนลินตักจอดตัวกว่าภายดังตกภายดังออกภายดังห้องภายดังจันสีหน้าสีภายกันในมืออีกตั้งจื้อคือมือนั่นกวนมิวตั้งเสียงตั้งลงตักไหลคำตั้งลีมังกลาเขามีอยู่เลยกันตั้งมือเขาตักจอมเปิ้มืออยู่ในตั้งอันมือกว่ากูตีกูเรียนนั่นแหละซ้ำเอามือขึ้นมาจูกะตีเมืองในลูกก่อนจวนมืออำไปเฮ็ดจอมกาหนังอันเกาลัดไว้ที่มือนั่นจึงเขาตักอำเปียดมือไว้เกวว่าหนังในยากุบนั่นตื่นมากันเนตั้งอันมันนอนผันนั่นเสียลาดเลยว่าทาวราพระมีอยู่กะดีในอมันคันเปลี่ยนก็หู้รออันมันเจ้ามีไว้นั่นหนังในแลฮอดถึงตั้งอันตกเจอโกเฮนาลงลังเสียเลยว่ากะดีในจำเป็นที่อันลีโกลีเฮนาลงลังเตลงปีกะดีในจำเป็นเจ้าหนังต่างที่ต่างแลนเจอเป็นปิกมันพระเป็นเจ้าเป็นพักดูกาเฮาลงปีวันในเข่งกลางในเจ้ายากุบลูกแลเอาหมักหินอันมันนอนวันโหนั่นปกตั้งไว้ให้เป็นเสาดีมาตวงเสียเอาน้ำมันถอกเสือกระเนือปลายมันที่นั่นจึงมันห้องที่ชื่อว่าปีสละชื่อเก่าเสียงเก่าเว้งนั่นจำห้องที่ชื่อลูจ้าเมื่อนั่นยากุบเฮ็ดสัจจากที่แลว่าปอพระเป็นเจ้าตักมีอยู่ด้วยกันตั้งเก่าปอมันเจ้าตักจอมเปิ้เก่าในตั้งอันเก่ากว่ากูตีกูเลียนนั่นแลปันตั้งกินตั้งครบปุนอันตักกินตักครบอีกตั้งคู่หนึ่งตั้งใหม่ปุนอันตักนุงตักใหม่ปอเก่าซ้ำไรคืนฮอดถึงกะตีเฮิรนปอเก่านิ่มลีแทงเจิงคำนั้นถาวรพระตักไรเป็นพระเก่าแลหมักหินอันเก่าปกตั้งไว้ให้เป็นเสาตีมาตีตองในก็ตักไรเป็นปิกมันพระเป็นเจ้าตักเอาในการเจ้าเฮาอีลูปันนั่น10 ปุนหนึ่งปุกโจที่เจ้าเฮาที่คาว่าหนังในแก้มเงากำผากันนั้นดงเศร้าเก่าโคเคาะยากุบฮอดเพียวเวงคารันกันนั้น1 ต่อถึง14กำนั้นยากุบ
ซ้ำจอมตั้งกว่าแลฮอดถึงกะดีอันกวนเมืองตั้งออกอยู่นั่นเสียเย้ามุงด้วยแลหันน้ำหมออันเป็นอันหนึ่งกะดีเถินนั่นออกเปืออันยามเอาน้ำกะดีน้ำหมอนั่นตึกปันผงโซตั้งหลายแลผงโซ3ผงนอนอยู่กะดีหิมน้ำหมอนั่นออกมักหินอันเยอนาดมีกระเนอปักน้ำหมอนั่นออกเมื่ออันผงโซตั้งหลายจู้กันตุ่มกันกะดีนั่นจึงเขายามเอามักหินนั่นจริงเปียดเสกันเนอปักน้ำหมอนั่นเสแลตึกปันน้ำตีโซเย้าจังเอาซ้ำเอาหมากหินนั่นขึ้นห่มไว้กันเนอปักน้ำหมอตีเก่ามันนั่นยากุบก็ถามตีเขาเลยว่าพี่น้องเก่าตั้งหลายเขาสู่เจ้าลูกเสกดีเหล่ามาเมื่ออันวานั่นเจงเขาก็ขึ้นลัดเลยว่าเฮาลูกเสกดีเว้งขาหลานปุ่นมาวันไหนมันซ้ำถามที่เขาเทียงเลยว่าสู่หู้จักลาปันลูกใจนาขอนั่นคือเมื่ออันว่านั่นจริงเขาซ้ำขึ้นลัดเลยว่าฮู้ว่านั่นในเสียวมันซ้ำถามที่เขาเทียงเลยว่ามันอยู่ลีอยู่ค่าหือเมื่ออันว่านั่นจึงเขาซ้ำลัดเลยว่าอยู่ลีอยู่ค่าด้วยรู้ลูกยิงมันราเคล่ายังมาอยู่เรกันตั้งผงโซกะตีปุ่นว่าหนึ่งในมันก็ลัดเลยว่าขิงกลางวันยังมีอยู่น้ำหนาขิงอันตักไลให้ผงโซตั้งหลายจู้กันตุ่มกันนั่นอำไปเจอตึกน้ำปันเสียวเอากว่าเล่งทิ้งรู้ก่อนต้าว่าหนึ่งในเขาก็ลัดเลยว่าจู้อันอำไปให้ผงโซตั้งสิ่งตั้งลงจู้กันตุ่มกันเสแลเอาหมักหินอันมีกระเนอปากน้ำหมอกิ่งเป็ดนั่นอำไลตึกปันกุ้ยว่าหนึ่งในในเมื่ออันมันยังตึกลัดความต่อกันตั้งเขาอยู่นั่นจึงราเคล่านั่นเพื่ออันไลเลี่ยงไลทิ้งโซอันมันตั้งหลายแหล่ป้าเอาตั้งโซตั้งหลายแหล่ฮอดมาเมื่ออันยากุบหันราเคล่าลูกยิงลาปันปีใจเมมันอีกตั้งโซลาปันนั่นจึงมันสุดจำแลกิ่งมาหินเปียดเสกันเนอปักน้ำหมอนั่นเสียวตึกปันน้ำตีโซลาปันกำนั้นยากุบนมราเคล่าและเฮ็ดตั้งเสียงอันเยอะหนาห้องไห้ยากุบหมอกลาดลองอันมันเป็นหลานโปราเคล่าอีกตั้งลองอันมันเป็นลูกใจเรเบคก้านั่นเสียราเคล่าก็เลียนมือกว่าแลหมอกลาตีโปมันมืออันลาปานเลยเงินความสตังเสียงข่าวลองหลานใจมันยากุบนั่นจริงมันเน็ดกว่าคันพ่อยๆไฮเลยฮับโหดังเสียวกดจุบนมสิเลปามือกว่ากะดีเฮิรนมันยากุบหมอกลัดลองตังดูเจ้าเก่ากะติกามีจังสิ่งจังลงตีลาปันเสียวลาปันก็ลาตีมันเลยว่าเมื่อในเปลี่ยนเนื้อเก่าลูกเก่าอมันคันเปลี่ยนว่าหนึ่งในยากุบอยู่ด้วยกันดังมันเหลือนหนึ่งจำหัวข้อยากุบเอามีลีอาดังราเคล่ากันนั้น15ต่อถึง30กำนั้นลาปันลาตียากุบเลว่าปืออันเมื่อเป็นหลานใจเก่าแลยังมีอโจกาสังเลจักเลยคำตั้งใจตั้งสวยเก่าหือลาดกามันขันมันกาหนังอันเมื่อใครไลนั่นตีเก่าต้าวาหนังในตีลาปันนั่นมีลูกยิง2ก็เยอะจำเลยจือว่าลีอาก็เล็กจำเลยจือว่าราเคล่าลีอาจำมีสายตาโอนราเคล่าจำหางพังเย็นแลเนื้อหนังก็หางลี
ปืออันยากุบยินฮักยินแป้งราเคล่าเลยมันลัดเลยว่าเขาขาดจักขำตั้งใจตั้งสวย7 ปีให้ไลราเคล่าลูกยิงลุงเฮาสีก็เลขาอวานังในสิเลลาปันก็ลัดเลยว่าเพื่อปันทีเปิ้นต่างก็นั่นปันทีมือยีแค้นจักลีออยู่เลยกันตั้งเก่าตะวานังในยากุบก็คำตั้งใจตั้งสวย7 ปีให้ไลราเคล่าเพื่ออันมันยินหักยินแปงราเคล่าแลมันทาง7 ปีนั่นเป็นเจ้าหนังเมื่อวันอันเกนายากุบโกลาตีลาปานเลยว่าขิงมันและขิงวันอันมักคันไว้นั่นเจขายาวเอาเมเกาคาอัปปันดีเกาคาให้เกาคาเลยเข้าจูดีมันสิกรรมวานังในเสียาวลาปานก็ให้กวนอันอยู่กะดีนั่นตั้งสิ่งตั้งลงจู้กันตุมกันสีแลเฮ็ดปวยมืออันถึงฮอดขิง6 คำนั่นจึงมันป้าเอาลูกยิงมันเลกว่าส่งเข้าปันแลยากุบนอนรวยกันตั้งมันนั่นลาปานเอาเมยิงข้าจิปละอัปปันติลูกสาวมันเลให้เป็นข้ามันถึงฮอดขิงกลางนาเมื่ออันยากุบด้วยนั่นคู่ว่าเป็นเลนั่นจึงมันลาตีลาปานเลยว่าลองตั้งอันลุงเฮาเฮ็ดที่เกาคาในเป็นเจ้าหนังหือเกาคาขำตั้งใจตั้งสวยให้ไลราเคล่าอำใจคาหือเฮ็ดสังเป็ดแลนเกาคาว่าหนังในเสียวลาปานก็ลาได้ว่ากะดีเมืองเฮาในจูอันอำไปไล่ปันลูกยิงก็เยินเย้านั่นอำไล่ปันก็เล็กเว้ยไปให้เตรียม7 วันลูกก่อนตะเกาตักเอาก็เล็กอัปปันตีมาแทงกำเลือนมาตักเลยคำตั้งใจตั้งสวยที่เกาแทง7 ปีว่าหนังในแลยากุบฮับดุงเอาแลไว้4 เตรียม7 วันนั่นลาปันเอาลูกยิงมันราเคล่านั่นอัปปันลาปันเอาเมยิงขามันปีละหาอัปปันตีกุนลูกยิงมันราเคล่าให้เป็นเมยิงขามันยากุบเข้าจูดีราเคล่าเลยยแค้นหักราเคล่านาซีลีมันคำตั้งใจตั้งสวยแทง7 ปีหัวข้อลูกล้างยากุบกันนั้น31 ถึง 35ทาวราพระผู้หันลองอันลีเลยคำตั้งจังนั่นแหละปันอักขังตั้งอันเกิดเล่งลูกเล่งล้างนั่นที่มันราเคล่าซ้ำเป็นเมยิงหมานและมีลูกมีล้างลีป้าปดิกสันเทเสียาวเกิดเล่งลูกใจมาและห้องหิกจือว่ารูปเป็นเรามันจำทาวราพระด้วยหันทุกข้าตั้งผ่านเก่าเย้าเปิดในแลตัวเหลียวในผู้เก่าตักหักเก่าเย้าว่าหนังในกำนั้นมันซ้ำป้าปดิกสันเทแทงแลเกิดเล่งลูกใจมาแทงเสียเย้าซ้ำว่าก็เปืออันทาวราพระยินลองอันเก่าเลยคำตั้งจังนั่นแหละมันเจ้าอีลูปันลูกใจในที่เก่าขายาวานังในเสียแล้วห้องหิกจือลูกใจนั่นเลยว่าซีมนกำนั้นมันซ้ำป้าปริกสันติแทงแลเกิดเล่งลูกใจมาแทงเสียเย้าซ้ำว่าก็เปืออันเก่าเลยเกิดเล่งลูกใจ3 ก็ที่ผู้เก่านั่นตัวเหลวในมันจักโฮมเจอกันตั้งเก่าว่าหนังในแลห้องหิกจือลูกใจนั่นเลยว่าลีวีกำนั้นสัมปาปริกสันติแทงแลเกิดเล่งลูกใจมาแทงเสียเย้าซ้ำว่าตัวเหลวในเก่าจักยองยอทาราพระว่าหนังในแลห้องหิกจือลูกใจมันนั่นว่ายูตะไว้นั่นลูกใจไว้นั่นลูกมันถาดกว่าแลมันเกิดเล่งลูกเล่งล้างแทงยาวแก้มเงากำผากันนั้นลง30กันนั้น1 ถึง 24ราเคล่านั่น
เมื่ออันหู้ลองอันมันเกิดเล่งลูกเล่งล่างที่ยากุบไลนั่นจึงมันมีเจออันสิเกเฮตาปีนางมันเลลาติยากุบเลยว่าปันลูกที่เกาเสกัมป้อมนั้นเกาตักตายเย้าว่าหนังไหนยากุบก็ออกโตซาเจอไม่ดีราคิล่าเลยว่าเกาเป็นต่างโตพระเป็นเจ้าอันอัมปันอักขว้างตั้งอันเมื่อเกิดเล่งลูกเล่งล่างนั่นคือว่าหนังในราคิล่าก็ละได้ว่าเกาคามีเมยิงคาเกาคาปีละหาเขาจูกดีมันเสกัมมันจะเกิดเล่งลูกเล่งล่างกันนือโหเข่าเกาคาแลเกาตักเกาคาตักไหลลูกล่างกะดีนั่นคาว่าหนังในแลเอาเมยิงคามันปีละหานั่นอาปันให้เป็นเมยากุบแลยากุบก็เข้าจูกดีมันปีละหาปฏิสันติแลเกิดเล่งลูกใจมาดียากุบเสียราเคลาลาดว่าพระเป็นเจ้าจียังตราภายเกาเย้ามันเจ้าถ่อมเอาความเกาแลปันลูกใจที่เกาเย้าว่าหนังในแลห้องหิกจืดลูกใจนั่นเลยว่าตานกำนั้นปีละหาเมยิงคารับราเคลานั้นสัมปปริสันติแลเกิดเล่งลูกใจกะติยากุบทนถึง2ปอกเสียราเคลาลาดว่าเกาในกัดเขียนกันเข่งกันตั้งปีนางเกาแลปีเหนียงเย้าว่านั่นเลยห้องหิกจือลูกใจนั่นเลยว่านับทลีลีอานั่นมืออันคู่หันรองอันลุกมันถาดกว่าแลเกิดเล่งแชงนั่นจึงมันเอาเมยิงคามันซีปลาอัปันให้เป็นเมยากุบเมยิงคาลีอานั่นเกิดเล่งลุกใจมาที่ยากุบนั่นสีเย้าลีอาลาดเลยว่าอันงามมาเย้าว่าหนังในแลห้องหิกเจอลุกใจนั่นว่ากัดซีปลาเมยิงคาลีอานั่นซ้ำเกิดเล่งลุกใจกะดียากุบทนถึง2ปอกเสียลีอาลาดว่ามังกลามิที่เกาเย้าลองมันจำลูกยิงคนตั้งหลายห้องหิกถ้าห้องหิกเกาว่าก็อันมีมิงกลาว่าหนังไหนแลห้องหิกจีลูกใจนั่นว่าอาสาลื่นนั่นคิงกาล่ามืออันจู้ซิมเข้าจงนั่นรูปินออกกว่าแลทบหันมักยาอโชกดีตรงหน้าเสียวเอาปามาจูดีเมมันเลียราเคลาย้อนที่เลียเลยว่ามักยาอโชอันลุกใจมือเลยมานั่นปันที่เกากำพองเสกัมวันหนึ่งในเสียวเลียโกลัดเลยว่าเมื่อถังเมื่อเอาผูเกาเลมีตัวกาสังหือมักยาอโชลุกใจเกาก็เมื่อตักเอาลงปีมืออันว่าหนึ่งในจึงราคีลาโกลาได้ว่าโปเป็นเจ้าหนึ่งนั้นจึงก็เปิมมักยาอโชลุกใจเมื่อนั้นผูเฮาตักเลยนอนเลยกันตั้งเมื่อขึ้นในว่าหนึ่งในคิงโฮคำมืออันยากุบลูกสีกดีตรงหน้ามานั่นจึงเลีอาออกกว่าให้ไลฮับโหตังมันเลลาดว่าเจ้าตักไลเข้าจูกะดีเกาคาเอาตั้งหมากยาโชอันลูกใจเกาคาไลมานั่นจังงาเอาเจ้าคาว่าหนังในแลขึ้นนั่นไลนอนรวยกันตั้งมันนั่นพระเป็นเจ้าถ่อมเอาความลีอาแลมันปาปฏิสันติเสียวเมื่ออันเกิดเล่งลูกใจมาที่ยากุบทนถึง5ปอกนั่นจึงเลียนัดเลยว่าก็เปื้ออันเกาเอาเมยิ่งคาเกาอปันติโภเกาแลพระเป็นเจ้าปันกามันขันมันที่เกาเย้าว่าหนังในแลห้องหิกจือลูกใจนั่นว่าอีสขากำนั่นเลียซ้ำพระปริสันติแทงแลเมื่ออันเกิดเล่งลูกใจมาที่ยากุบทนถึง6ปอกนั่นจึงเลียนัดเลยว่าพระเป็นเจ้าปันหลัก2อัน
ส่องมังกลาอันลีอันงามเย้าก็เปืออันเก่าเลยเกิดเร่งลูกใจหกก็ดีโผเก่าเลยตัวเหลียวในมันตักอยู่ด้วยกันตั้งเก่าเสสีอว่าหนังในแลห้องหิกลูกใจนั่นว่าสีปู้หลุนลื่นนั่นมันเกิดเร่งลูกยิงมาแลห้องหิกจือว่าตีนามือนั่นพระเป็นเจ้าคุกจะไลใครเจ้าทบราเคล่ามันเจ้าห้องเอาความถ่อมเอาความมันแลปันขว้างอันเกิดเร่งลุกเล่งล้างตีมันมันป้าปริสันเถแลเกิดเร่งลุกใจมาเสียเย้าลัดเลยว่าพระเป็นเจ้าเปดลองตั้งอันเสอันซ้อมอันเก่าไรขามนั่นกะดีเก่าเย้าวานังในเสียเย้าห้องหิกจือลุกใจนั่นเลยว่าโยเซฟแลซ้ำว่าทาวราพระตักทับแช่งแลปันลุกใจต่างก็ที่เก่ารู้ก่อนว่านังในหัวข้อพุงโซยากุบอย่าเพะนำขึ้นมากันนั้นอ่อน25ต่อถึง43ไว้สีราเคลาเกิดเล่งโยเซฟเย้านั่นยากุบลาตีลาปันเลยว่าปล่อยเกาคาให้เกาคาไลขึ้นเมื่อจูกตีเมืองตีอันเกาตีกเมืองตีอันอยู่เกาคานั่นสิกำปันขว้างให้เกาคาไลเอากว่าเมเกาคาอีกตั้งลุกล่างเกาคาอันเกาคาขำตั้งใจตั้งสวยแลไหลมาจื้อนั่นเสกำเกาหู้ลองตั้งเจ้าตั้งสวยอันเกาคาไหลขำกะดีเจ้านั่นอยู่คาวานังในไหลลาปันก็ลาดีมันเลยว่าโปเกาทบเกจูสินาไตตามาจึงอยู่รู้ก่อนเสกำเกาหู้สายงายลองอันถาวราพระปันตีมาดังลีดีเก่าก็ปือมือนั่นเย้าวานังในแลซ้ำลัดแลว่าหมอกลัดกาคันอันเก่าตักเลยปันนั่นเสกำเก่าตักปันวานังในเสียเย้ายากุบก็ลัดว่าเก่าหู้ลองอันเก่าคาขามตั้งใจตั้งสวยเจ้าเจ้าหนังหืออีกตั้งลองตั้งลองอันเจริกสันเจ้ามีอยู่กะดีเก่าคาเจ้าหนังนั้นนั่นอยู่คาส่วนเกาข้ามไปฮอดมานั่นจึงอุกจาเจ้ากีนาคากำในอย่าเพศนำขึ้นมานำนาลงล้างทาวราพระปันตั้งลีดีเจ้าให้จ้างอันเกาขากว่ามาลัดเฮ็ดนั่นขาเย้าตัวเร็วในเกาขาตักไหลทบตักเลยลุมลากวนเฮินกวนยีตูเจ้าเก่ามือเลยค้าวานังไหนมันก็ขึ้นถามเลยว่าเก่าตักไลปันกาสังตีมาวานังไหนเลยอยากกุบโกลาดเลยว่าไลปันกาสังลาปอเจ้าแค่เฮ็ดกีจูเสจื้อเสเปิงที่เก่าคาเจงเก่าคาตักขึ้นเล่งรูให้ทิ้งผงโซผงเป้เจ้าตั้งหลายเทียงรู้ก่อนคาวันมือในเก่าคาตักกว่ากะดีในผงโซผงเป้เจ้ากูตีกูแลนแลเพเอาโซอันลายอันเลียนเหลออันเป็นจุมอันไว้เหลอโซอันโซอันกำเหลอกูดูออกสีกันในผงโซเป้แนวเป้อันลายอันเลียนเหลออันเป็นจุมไว้เหลอกูดูออกสีกันในผงปี้แลให้ดูเจ้าหนังนั้นนั่นเป็นกาขันเกาคาตะปืนในแลขิงกาละกำเดือนปุ่นนั่นมืออันกาขันเกาคาพอถึงกตีภายนาเจ้านั่นจึงตั้งสี่ตัวเกาคาตักเปิ้จอยเปิ้แถมเกาคาให้มาเป้อันไลเลียนแล้วอันเป็นจุมไว้แล้วอีกตั้งโซอันกำแล้วอันมีตีเกาคานั่นเป็นเหมือนเจ้าหนังตัวอันเกาคาลักเอาเลือดเอากูตูตะวานังไหนลาปันก็เลยเจอเลยว่าให้เป็นกันหนังอันเมื่อวานนั้นตาวานังไหนแลในวันนั้นมันเพเอาเป้ปอ
ก็อันไล่อันก็อันไล่เล่นเลยเป้เมก็อันไล่อันเล่นเลยเป้ก็อันป้าอันฝึกเลยโซก็อันกำเลยออกสิกำอาปันกันในมือลูกกันในมือลูกใจมันเจ้านั้นแล้วมันจะตัดดีอันมันอยู่อีกตั้งที่อันยากุบอยู่นั่นให้ไลยันกันข้าวยาม3 วันยากุบเล่งโซตั้งเป้ลาปันอันกึดอันจันไว้เจ้านั่นเมื่ออันยากุบเอาค้อนความจริงต้นรีบปนาอันรีบเลยต้นลูกจ้าเลยตั้งต้นอามารอนเลยสิเลเธอกวักเปียดปิกมันให้อันเพิกอันเป็นอันเขียวออกเป็นคันเป็นปองไว้เสียมีตั้งจับตั้งปองว่าโซเป้อันมากินน้ำกะดีนั่นเจ้านั่นตักวางกันแลเกิดเร่งลุกมาในมืออันมากินน้ำนั่นตาว่าหนังไหนเสียเอาค้อนอันควักเปิกเย้าจื้อนั่นปักไว้กะดีภายนาโซเป้จื้อนั่นกะดีหิมห่างกินน้ำตั้งกวักกินน้ำตั้งหลายเดียนผงโซผงเป้กินนั่นโซเป้จื้อนั่นวางกันแลเกิดเร่งลูกมากะดีภายนาค้อนความจื้อนั่นเสียเกิดเร่งลูกโตอันลายอันเล่นเลยอันเป็นจุ่มเลยมายากุบเพเอาโซอ่อนตั้งเป้อ่อนตั้งลายออกไว้ทีหนึ่งเลยให้โซเป้ตั้งลายไหวหน้าจูโตอันลายอันเล่นเลยโตอันกำเลยกามีอันมีกันเนอผงโซผงเป้ลาปานนั่นผงตะเรกสันมันตั้งผงตะเรกสันลาปานก็อัมปันล้อแลลุยกันแลเพไว้ผงเลยผงมันมืออันโตอันแห้งอย่าวางกันนั่นจึงยากุบจังเอาค่อนความเจอนั่นไว้กะดีหิมหางกินน้ำกะดีซื้อนาใต้ตาเขาให้เขาวางกันแลเกิดเร่งลุกกะดีค่อนความเจอนั่นกะดีภายหน้าโตอันแห้งเล็กนั่นจึงมันปักไว้เปิ้นในแลอันเป็นจึงอันเป็นเปิ้นในแลโตอันแห้งเล็กเจอนั่นเป็นโตปุ่นลาปานโตอันแห้งอย่าตั้งหลายจำเป็นปุ่นจำเป็นโตปุ่นตายากุบนังนั้นแลตียากุบนั่นอุกจ่าอย่าเพนำขึ้นมาแลมีโซเป้ขาคนยิงขาคนใจกันละอุกมาลีนำนาจามเงากำผากันนั้นลง31หูคอยากุบไล่ปลายออกเสลาปานกว่ากันนั้น1ต่อถึง54มือนั่นยากุบยินลองอันลุกใจลาปันตั้งหลายลาดว่ายากุบเอาอุกจ่าปอเฮากามีจังเสียงดังลงนั่นกว่าเย้าลงเปก็เปืออุกจ่าปอเฮานั่นแลตีมันเปลี่ยนจี้จิมลงกว่าเย้าวาหนึ่งในแลมืออันยากุบตุยนาลาปันนั่นมันเลยหันเหมือนเจ้าหนังมืออ่อนนั่นแลเปิงกว่าเย้าทาวราพระลาดียากุบเลยว่าขึ้นมือกว่าจุกดีเมืองอันปอมือจื้อคือมืออยู่ปุ่นตะก็ดักมีอยู่เลยกันตั้งมือวาหนังไหนยากุบปล่อยเจอกุนกว่าห้องเอาราเคละอีกดังลีอามากะดีเถินดีอันผงโซมันมีนั่นเสียเย้าลาดีสวงคาเลยว่าเกาหู้หันลองอันนาปอสูเหมือนเจ้าหนังมืออ่อนในนั่นที่เกาแล
เปิงกว่านั่นออกุยกาพระเป็นเจ้าปอเกามีอยู่เลยกันตั้งเกาออสู้ฮู้ลองอันเกาไลเหตุการณ์ปอสู้กานังอันเกาตัดหนึ่งนั่นอยู่ออปอสู้ก็เปียดแลนเกาแลเอากาคันอันเกาถูกลีไลนั่นเรียกปุดสิบบอกเย้ากุยกาพระเป็นเจ้าอัมปันอักขว้างอันไรนิกจากเงียนเซเก่าโปมันลาดว่าให้ตัวอันเป็นจุมไว้เจอนั่นเป็นกาขันไม่ตะวาหนังในจึงผงโซผงเปกามีตั้งเสียงตั้งลงเกิดเล่งมาตัวอันเป็นจุมไว้ออกโปมันว่าให้ตัวอันลายอันเลียนเจอนั่นเป็นกาขันไม่ตะวาหนังในจึงผงโซผงเป้กามีตั้งเสียงตั้งหลงเกิดเล่งมาตัวอันลายอันเลียนออกนังนั้นแหละพระเป็นเจ้านุกเอาตริกสันโปสูสีเลปันดีเก่าเย้ามืออันตริกสันเจอนั่นวางกันนั่นจริงเกาไรมุงด้วยเลหันลองอันโตโปตั้งหลายอันจอมพวกโตเมเจอนั่นมีกว้างเงาอันลายอันเลียนอันเป็นจุ่มไว้นั่นเนื้อตั้งอันนอนผ่านหันออตะมันกลางเฮาพระเป็นเจ้าก็ห้องเก่าในตั้งอันนอนผ่านหันนั่นเลว่ายาโกเบว่าหนังไหนแลเก่าเลยว่าข้าเจ้ามีอยู่ที่ข้าอว่าหนังไหนอมันเจ้าก็รัดเลยว่ามุงแลด้วยตะตัวโปตั้งหลายอันจอมพวกโดเมเจนั่นกามีจังสิ่งจังหลงมีกล้องเงาอันลายอันเลียนอันเป็นจุ่มไว้นั่นออลองมันจำเก่าหันตั้งอันลาปันเฮ็ดดีมานั่นเย้าเก่าเป็นพระดีปีสละดีอันมาเอาน้ำมันถอกใส่กันเนอเสาดีมาตีต้องแลเฮ็ดเสร็จจากคดีนั่นออโตเหลียวในลูกแลออกเสกัดเนอเมืองในขึ้นมือกว่าจูกะดีเมืองอันจื้อคือมาอยู่ปุ่นตะว่าหนังไหนเย้าว่าหนังไหนออราเคลาตั้งลีอาขึ้นลัดเลยว่าเฮาขาจับแสงกันตั้งขึ้นปอเฮาขาเจ้าหนังคือขาเฮาขาจักไรขามอมวยกาสังลูกก่อนขามันนั่นจังมัดให้เฮาขาเป็นเจ้าหนังก้นต่างซึ่งต่างเมืองอำเจอคาฮือมันขายเฮาขาเป็ดเย้าลงเปเงินเฮาขาก็มันกินเป็ดเสียงเย้าลงเปจีจิมกาอันพระเป็นเจ้านุกเอาเสกตีปัวเฮาขาตั้งเสียงตั้งลงนั่นเป็นอุกจ่าเฮาขาตั้งลูกล่างเฮาขาอปืนในแลตัวเหลียวในเฮ็ดจอมการหนังอันพระเป็นเจ้าสั่งรัดไว้ดีเจ้านั่นสีกำคาว่าหนังในมือนั่นยากุบลูกแลเอาลูกล่างมันอีกดังมีมันจะนั่นให้ขี่กันเนอกันละอุกมันเอาอุกจากกาอันมันมีตั้งเสียงตั้งลงอีกตั้งตริกสานกาอันมันมีตั้งเสียงตั้งลงอันมันไหลกะตีปาตานอารามอันมันจู้ไว้ซิมไว้จะนั่นแลออกกว่าให้ไหลมือถึงกะตีปอมันอีจักกะตีเมืองขานันนั่นในเมื่ออันลาปันกว่าดังตีต่างเลียนให้ไหลเก็ดให้คนสู้อยู่นั่นจึงราคีละลักเอายุทุเจระเพมปอมันกว่ายากุบนั่นยังหมอกลัดลองอันมันตักปลายกว่านั่นเลยเฮ็ดตั้งปริเยสิเลยเป็นแนงลาปันอันเป็นก้นสุรินั่นดังนั้นเลยมันป้าเอากะอันมันมีตั้งสิ่งตั้งลงออกปลายสีคำห้องน้ำขันพระเผาสีเย้าวายนาคโตลอยกิลัดเลกว่าป่น3 วันเย้าจังลาปันไรงินปืนลัดลองยากุบปลายกว่านั่นแหละมันห้องเอาปีน้องมันตั้งหลายสีเย้าลิบจอมกว่าข้าวตัง7 วันแหล่ขึ้นกันลอยกิลัดพระเป็นเจ้าโปมาดีลาปันกนสุรินั่นเนนอนผ่านเนนอนผ่านหันขิงกลางขึ้นเลยว่าเฮ็ดสติลองอันเมาตักลัดอันดี
อันอำดีตียากุบนั่นตะวาหนังในอเมื่ออันลาปันจอมคึดยากุบนั่นจึงยากุบไลมุงซุ่มเถงมันกันเนลอยนั่นลาปันอีกตั้งปีน้องมันตั้งหลายก็อ่อนกันมุงซุ่มเถงเขากันเนลอยกีลัดนั่นลาปันลาดียากุบเลยว่าเมื่อเฮ็ดจะนั่งคือไหนเมื่อเป็ดแลนเก่าแลซิมเอาลูกยิงเก่าตั้งหลายกว่าเมื่อจะนั่งซิมเอาเขาจื้ออันติไลในตั้งอันตึกซึกนั่นลงไปเฮ็ดสังแลเป็ดแลนเก่าสีแลเด็ดออกไปเฮ็ดสังแลอำหมอกอำลาตีเก่าให้เก่าเลยเฮ็ดตั้งอันมวนเปียวตั้งอันเฮ็ดความตั้งอันให้กองเล็ดดิ่งสีแลป่วยมากกว่าเฮ็ดสังแลอำปันอขว้างให้เก่าเลยหนมลูกใจตั้งลูกยิงเก่าจื้อไหนเมื่อไลเฮ็ดตั้งอันมึกเย้าลงปีเมื่อเร็วไหนเก่านิกจักเงี้ยเสมือไลอยู่ในวันนั้นเสก็มือคำว่าพระเป็นเจ้าอันโปมือกูก่อยนั่นลาตีเก่าเลยว่าเฮ็ดสติลองอันมือตักลาดอันลีอันอำลีตียากบนั่นตะวันในเจ้าเร็วไหนเปื้ออันเมื่อเจอถึงเฮือนโปมือหนาลงล้างแลมือคืนมือนั่นเฮาเจอสีลูกก่อนตะกุ้ยกะเฮ็ดสังเลยมือลักเอาพระเก่าจีนั่นกว่าวานในยากุบก็ขึ้นลาดีลาปานเลยว่าปืออันโกเจ้าจางเคตักเฮ็ดเปะเฮ็ดแหนงสิเลขึ้นซิมเอาลูกยิงเจ้าจื้อนั่นเลจังไลออกไปคาพระเจ้าจื้อนั่นจำโปทุพันตีเสก็เสกวนจึงให้ก็นั่นตายตะหนีปยาอุกจ่าเจ้ากะดีภายนาตีปีน้องเฮาตั้งหลายในสิเลขึ้นเอาเสกำตะวาหนังในลองอันราเคละไหลลักเอามานั่นยากุบอำหูปิกซ้ำลาปันเข้าเลหากันเนซุ่มเถงยากุบซุ่มเถงลีอาตั้งซุ่มเถงเมยิงข้าสองก้อนนั่นเสก็มันอำทบอำหันมันจังออกเสกันเนซุ่มเถงลีอาเลเข้ากันเนซุ่มเถงราเคละราเคละเอายุกทุเดราเพมเจอนั่นเสือกันเนเครื่องกะละอุกเสียเย้านางเต็งอยู่กันเนเครื่องนั่นลาปันสอหาด้วยตั้งสิ่งตั้งหมดก็อำทบอำหันราเคลาลาตีโปมันเลยว่าก็เบื่ออันเก่าคาอำลูกกะดีภายนาเจ้าในแลอย่าไปมีเจ้าสิกรรมคาทุ่งจำอันยามเป็นดีผู้ยิ่งนั่นเป็นอยู่ดีเก่าคาวานในแลลาปันก็ลาปันหาก็หันยุกทุเดราเพมเจอนั่นมือนั่นยากุบจะไม่เคยจ้าเลยลาดีลาปันเลยว่าหนังหือจักเลยลืบจอมเก่าข้าทานได้เจงเก่าข้าพิษเปิงเจ้าหนังหือเลยมีอเบียดอันเลข้าเจ้าเลยสอกหาเลยอุกจากโคลิงเก่าข้ากามีจังสิ่งต่างหลงนั่นแหละทบเมียนอุกจากโคเฮินโคเยเจ้าเสียจื้อเสียปืนข้าหือโปทบหันจึงเอาไว้กะดีภายนาปีน้องเจ้าอีกตั้งปีน้องเก่าข้าจื้อในกะดีในเสกำข้าให้เขาจีอย่างวงกลางหาสองก็เสกำตะเก่าข้าอยู่เรกันตั้งเจ้า20 ปีเย้าแลโซแม่เป้แม่เจ้าอันหอมเจ้านั่นอำลูกอำหยอดเสโตเป้โปซูโปเจ้าก็เก่าข้าเอากินเสโตโตอันโดเถินคบตายนั่นก็เก่าข้าเอามาจูดีกะดีเจ้าเก่าข้าเลยขำซุ่มข้าปืนลักขิงกลางวันเสียมว่าลักขิงกลางคืนเสียมว่าเจ้าจังย้อนตีเก่าข้าอันต่างโตมันนั่นข้าดังนั้นเลยเก่าข้าเลยขำตั้งอันไม่อันห้อนขิงกลางวันตั้งอันกัดอันหนาวขิงกลางคืนข้าเย้าตั้งอันตานอนลูกก็เลยขำมาเย้าเก่าข้าอยู่กะดีเฮิรนเจ้า20 ปีเลยขำตั้งใจตั้งสวยปุนลูกยิงสาวสองก้อนนั้น14 ปีปุนโซเปะเจ้านั้น6 ปีเย้าก้อยกะ
กาคันอันเก่าขาถูกเลยนั่นเจ้าเอาเรียกปุดเป็ด10ปอกขายาวตัวเลี้ยวในก็สังพระเป็นเจ้าบ่เก่าขาพระเป็นเจ้าอับราฮัมพระเป็นเจ้าอันอีจับอยู่สี่กูยำนั่นมีเลยกันตั้งเก่าขาจึงเจ้าตักปล่อยเก่าขามือกว่าดินไหลมือเป่าอำมาตย์ขันเปลี่ยนลงปีพระเป็นเจ้าหันตั้งอันเก่าขาไหลคำทุกข้าตั้งผ่านแลสั่งสอนสุ่งมาเจ้ามือคำวันขายาวว่าหนังในลาบันก็ขึ้นลาตียากุบเลวะลูกยิงเจ้าไหนเป็นลูกยิงเก่าลูกอ่อนเจ้าไหนก็เป็นลูกอ่อนเก่าเจริกสันเจ้าไหนก็เป็นเจริกสันเก่าอุกจากคู่เล่นการเมื่อหันเจ้าไหนเป็นอุกจากคู่เล่นเก่าวันมื้อไหนเก่าตักเฮ็ดตีลูกยิงเก่าเจ้าไหนตีลูกอ่อนอันดีลูกอ่อนเก่าอันเขาเกิดเล่งมาเจ้าไหนเจ้าหนังคือไรปืนในแลโตเร็วในเมื่อดังเก่าเฮ็ดปฏิเงียนด้วยกันตาหาให้เป็นศักดิ์เสวงกลางเมื่อตั้งเก่าไว้ตาหาวาหนังในยากุบก็เอามาหินสิเลปกตั้งไว้บนเสาตีมาต้องเสียเย้าลาตีพี่น้องมันเจอนั่นเลยว่าอ่อนกันเก็บหมักหินสีกำวาหนังในแหล่เขาอ่อนกันเก็บมาหินกูเฮ็ดกวางเสียเย้ากินตั้งครบกันเนื้อกองมาหินนั่นกองมาหินนั่นจริงลาบานห้องฮิกจือว่ายีกาซะหาตุซะยาคุบซ้ำห้องฮิกจือว่ากีลัดลาบานลาดเลยว่าวันมื้อในกองมาหินในเป็นศักดิ์ศรีวงกลางเก่าตั้งมาเย้าปืนในแลห้องฮิกจือว่ากีลัดยังห้องฮิกจือว่ามีจะป่าวะในลูกก่อนลองมันจำลาปานลาดว่าไว้สีเฮาก้หนึ่งและก้หนึ่งผัดยันกันกว่าเย้านั่นให้ถาวรพระเป้าวงกลางเก่าตั้งมาสีกำเลยพอมานิกจากเงี้ยเซลูยิงเก่าเจ้าในอันนั้นหรือเซลูยิงเก่าเจ้าในพอมาเอาเมตต่างก็แทงจึงกะดีหาในมีศักดิ์ศรีกุนให้พระเป็นเจ้าเป็นศักดิ์ศรีวงกลางเก่าตั้งมาสีกำเลยว่าหนึ่งในสียาวลาปันสำหรับดียากุบเชียงเลยว่าด้วยกองมาหินในอีกตั้งเสาตีมาต้องอันเก่ามีเฮ็ดไว้วงกลางเก่าตั้งมาในสีกำให้กองมาหินในอีกตั้งเสาตีมัดตีต้องในเป็นศักดิ์ศรีลองอันว่าเก่าเอากองมาหินตั้งเสาตีมัดต้องในแลให้เลยเฮ็ดตั้งพิษเสาตีมาเมื่อก็ตักเอากองมาหินในอีกตั้งเสาตีมัดตีต้องในแลให้เลยเฮ็ดตั้งพิษเสาตีเก่านั่นสิกำลุยให้พระเป็นเจ้าอับราฮัมพระเป็นเจ้านาคอพระเป็นเจ้าโปเขานั่นจีอย่างวงกลาง5สิกำลุยว่าหนังในยาคูบก็เฮ็ดตั้งอันตึงพระอันโปมันอีจับอยู่สี่กูยำนั่นมือนั่นยาคูบปุกโจยิดเกิน100นั่นขิงกลางในเจ้าลาปันลูกแลนมลูกใจมันอีกตั้งลูกยิงมันตั้งหลายเสียวปันตั้งลีที่เขาสิเลขึ้นมือกว่าจุกดีเมืองอันมันอยู่นั่นสีย่ามเงากำผากระนานหลง32หูขอยากุบมีแฮนไฮไลขึ้นทบเอซอกระนานอ่อน1ต่อถึง21ยากุบซ้ำจอมต่างกว่าแลตะมันกลางเฮาพระเป็นเจ้าต่างไหลคบทบมันยากุบหันเขานั่นเสียาวลาเลยว่าอันนี้เป็นตับพระเป็นเจ้าว่าอย่างไรห้องหิกจือดีนั่นเลยว่ามหานิมมือนั่นยากุบปล่อยเจ้าโกนกว่าอ่อนตังมันจูกะดีเอโซปีไอมันกะดีเมืองจีระอันเป็นปางเป้งเอดงนั่นเลยสั่งลาตีเขานั่นเลยว่าสุเลาลาตีเจ้าเฮาเอโซนั่นเลยว่าข้าเจ้าเฮายากุบเลาลัดมาเลยว่าข้าเจ้าไล่ซ่อนปึงกะดีลาปานเลยอยู่หันต่อถึงฮอดมือเหลียวในข้า
ข้าเจ้ามีวัวเหล่ามาลีเหล่าโซเหล่าเป้เหล่าอีกดังข้าคนใจเหล่าข้าคนยิงเหล่าข้าเจ้าเล่าลาดกว่าให้เลยทบเกจูซื้อนาไตตาเจ้าเฮาข้าเย้าวาหนังในคนเจ้าเจอนั่นขึ้นมาจูกะดียากุบนั่นเล่าลาดแลว่าเฮาข้าฮอดถึงกะดีปีไอเจ้าเฮาเอโซนั่นมาข้าเย้ามันก็ป้าเอาดังก้นสีปากแลมาให้เลยทบหันเจ้าเฮาข้าเย้าวาหนังในมือนั่นยากุบโกเฮนาลงลางเลยมีดังอันหยับเจอยงเจออยู่เลยเอาก้นกาอันป้าตีมันอีกดังผงโซผงเป้ผงโวผงกะละอุกเจนั่นเพเฮ็ดสองมุกไว้ลองมันจำมันว่าโปอีซอทบหันมุกหนึ่งเลยตึกตอย่าเป็ดจึงมุกหนึ่งอันกึดไว้นั่นตักหลอดวานังในกำนั้นยากุบสุตองเลว่าพระเป็นเจ้าปวกเกาคาอับราฮัมพระเป็นเจ้าปวกเกาคาอิจักพระเป็นเจ้าอันพระอันลัดดีคาเจ้าว่าขึ้นมือกว่าจูกะดีเมืองมาอีกดังปีนอกเจอคือมาตะเกาตักเฮ็ดเกจูดีมาอันว่านั่นดีคาเวกรุณาดังเสจจากกาอันเจ้าเฮาเนเปียดีคาเจ้านั่นคาเจ้าอำเถิกดันไล่ขำอันเล็กสีเปิ้นนั่นคามืออ่อนในนั่นข้าเจ้าไล่เอาตั้งค้อนเต้าคำน้ำห้องยอดันในกว่าที่ข้าดอเลียวในจำไล่เป็นสองมุกสองเจออยู่ที่ข้าเปิ้นในแลดอเลียวในช็อตเอาข้าเจ้าเสกันในมือปีไอข้าเจ้าเอซอนนั่นสิกำดิข้าเจ้าโกเฮมันเลไม่เจอหน้าลงลังเลยลองอันมันตักมาเลติกตอย่าเป็ดข้าเจ้าอีกตั้งเมลุกลังตั้งหลายนั่นข้าอาจจะเฮาไลว่าเกาตักเฮ็ดเกจูดีเมื่ออมันคันเป็นแลให้จื้อคือเมื่อเป็นเหมือนจื้อหนังสายน้ำสมุทรอันนำหน้าทันปออำนับอำอ่านไลนั่นว่าหนังไหนนั่นเย้าดีข้าเย้าว่าหนังไหนตีมันอยู่กะตีนั่นขึ้นหนึ่งเลเสียเย้าปุ่นอันตักสักปันหลักสองตีปีไอมันเอโซนนั่นมันเอาออกเป้แม่สองปากเป้ปอซาวหนึ่งโซแม่สองปากโซปอซาวหนึ่งกะละอุกตัวแม่อันมีน้ำนมตังลูกอ่อนเขาอันกินนม30โวแม่40โวปอ11มาลีแม่21ดังมาลีอ่อน11กันเนอุกจ่าอันมีตีมือมันนั่นเสเลยไว้ขอพงและพงนั่นเสียเย้าอับปันกันเนมือขามันตั้งหลายเสียเย้าสังลาตีขามันจะนั่นเลยว่าสู้คำกว่าอันตั้งเอาเกาแลให้เขาพงหนึ่งตั้งพงหนึ่งยันกันตะวานังในมันสังลาตีก็อันกว่าอันตั้งเปิ้นนั่นเลยว่าเมื่ออันพีไอเก่าเอซอทุบหันเมื่อและถามว่าเมื่อเปลี่ยนก้นผู้เลยตักกว่ากะดีเลยตริกสารอันมีกะดีภายน้ำเมื่อจะได้เป็นอุกจากของผู้เลยว่าหนังในจึงเมื่อขึ้นเราลัดเลยว่าเป็นอุกจากของโคเจ้าเฮาอยากกุบคาอันนี้เป็นหลักสองอันตักบันตีเจ้าเฮาเอซอนั่นที่คามันมีอยู่กะดีภายหลังปุ่นคาว่าหนังในตะว่าหนังในเมื่อนังไหนมันซ้ำสังลาตีจ้าเจมก็ตุติยะก็ตาติยะอีกตั้งเขาเจือนจอมมุกเลยมุกนั่นตั้งเสียงตั้งลงเลยว่าเมื่ออันสุดทั่วพันเอซอจึงเราลาดเหมือนจะหนังนันตะซ้ำเราลาดแทงเลยว่าข้าเจ้าเฮาอยากกุบก็มีอยู่กะดีภายหลังปุ่นคาว่าหนังไหนตะว่าหนังไหนลองมันจำมันแก่มในใจว่าเกาตักเอาตั้งหลักสองอันออกกว่าอันตั้งเกาอยู่นั่นให้มันปีใจลื่นเสียนั่นเมื่ออันเกาทบหันนามันนั่นจึงมันจางเคตะขับดุงเอาเกาว่าหนังไหนดังนั้นเลยหลักสองนั่นคำก่ออันตั้งมันแหลกขึ้นนั่นตัวมันนอนอยู่กะดีอันก้นจุกันตุ่มกันนั่นโหคอยากุบไล่หุ้นกันตั้งผ
พระเป็นเจ้ากันนั้นอ่อน22ต่อถึง32ในขิงเต็งขึ้นนั่นมันลูกเลเอามีมัน2ก็มียิงคา2ก็ลูกใจมัน11ก็สิเลขามน้ำห้องยับปุกตีอันตื่นนั่นดังนั้นแลมันเอาเขาอีกตั้งอุกจากโคเลงมันกามีตั้งสิ่งตั้งลงให้คำน้ำห้องนั่นเสียเย้าอย่ากุกกึดเศร้าอยู่ก็เร็วก้อยเลยก้นก็หนึ่งกั้นกันตั้งมันโดดถึงหอดเมืองเลี้ยงก็นั่นหูหันลองอันมันเปี้ยนเนียงไรนั่นแหละมันตื้อใส่โหลุบเงาขาอยากกุบแลเงาขาอยากกุบหลุดกว่าเนื้อมืออันมันดึกกันอยู่นั่นก็นั่นละเลยว่าปล่อยเกาสิกรรมมึงจะหาเลี้ยงเย้าเมื่อวันว่านั่นไหนจึงมันก็ละเลยว่าโป้อันปันตั้งลีดีเกาขาจึงเกาขาอันปล่อยขาก้วยว่านั่นไหนก็นั่นก็ถามเลยว่าจีเมื่อจีสังว่าหนังไหนเลยมันก็ขึ้นลัดเลยว่าเป็นยากุบคาว่าหนังไหนก็นั่นก็ลัดเลยว่าจีเสียงเมื่อกำลืนได้ห้องจีว่ายากุบจักเลยห้องฮิกจีว่าอิสราเอลลงมันจำเมื่อเลยเข่แข่งกันตั้งพระเป็นเจ้าอีกตั้งโกนแดดปีเนี่ยเหมือนจะหนังขุนนั่นเย้าว่าหนังไหนยากุบก็ถามเลยว่าหมอกลัดหนามาจื้อเสียงเจ้าเฮาตีเก่าขาเสร็จกำมืออันว่านั่นจึงมันเจ้าลัดเลยว่าเฮ็ดสังแลถามหนามาจื้อเสียงเก่าว่านั่นไหนแลปันตั้งลีดีมันกะดีนั่นกะดีนั่นอยากก็พ้องฮิกจื้อว่าปีญีละลองมันจำมันว่าปิกซ้ำเก่าเลยทบหันเก่าเลยทบโตนากันตั้งพระเป็นเจ้าเสก็ยังอาศักรีบอยู่ว่าหนังไหนมือนั่นอยากกุบป่นเสกดีปีนี้ละนั่นเป็นขิงอันกลางวันออกเลยมันก็ไปเคเยกว่าเปออันมันเจ้าตื้อเสเอ็นลงอันมีกดีโหลุกเงาขาอยากกุบแลกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายมีทุ่งจำอันกินเอ็นลงอันมีกะดีโหลุกเงาขานั่นท่านต่อวันมือในแก้มเงากำผากันนั้นลง33หัวข้อยากุบขึ้นทบเอโซกันนั้นอ่อน1ต่อถึง20มือนั่นยากุบมูด้วยแลหันปีไอมันเอโซป้าเอาตั้งก้นสีปักมานั่นแหละมันเอาลูกใจตั้งหลายเพเมียงปันติเอลาตั้งราเคลาอีกตั้งเมยิงคา2ก็จื้อนั่นมันให้เมยิงคา2ก็ดังลูกล่างมันตั้งหลายไว้กะดีภายหน้าสุดเปิ้นเลอาตั้งลูกล่างมันไผ่หลังเลราเคลาตั้งโยเซฟไว้กะดีลื่นหลังสุดเปิ้นโตมันป้นกว่าอ่อนตั้งเขาเสียเย้ากลมโหคุบหมบจิตบอกเสเลสุดจูกะดีหิมปีไอมันมือนั่นเอโซเลนมาให้ไลฮับโหตั้งมันแลกอดคอมันจุบโนมมันเสียเย้าสองขาให้ดอกกันไว้นั่นมงตุยเลยหันผู้ยิ่งตั้งหลายอีกตั้งลูกอ่อนเขาจะนั่นเสียเย้าถามเลยว่าเขาเจออันมีกะดีเมื่อในเป็นผู้เหลือมืออันวานหนังในจึงมันก็ขึ้นลัดว่าเป็นลูกอ่อนอันพระเป็นเจ้าอีลูบันตีคาเจ้าเฮาวานหนังในเสียเย้ามียิงขาอีกตั้งก้นตั้งลูกล่างเขาเจอนั่นสุดจำแลกลมความโหไว้นั่นลีอาตั้งลูกล่างมันเจอนั่นสุดจำแลกลมความโหลื่นนั่นโยเซฟตั้งราคีละสุดจำแลกลมความโหอีโซก็ถามเลยว่าผงเดเร็กสารอันเก่าเลยหันเย้าตั้งเสียงดังลงจื้อในเป็นรองตั้งจื้อหนังหือมืออันวานนั่นจึงมันก็ขึ้นลัดเลยว่าเป็นปูนอันตักทบเจจูซื้อนาไตตาเจ้าเฮาคาว่าหนังไหน
อีซอก็ลาดเลยว่าน้องใจเกาเอที่เกามีกลุ่มลมอยู่ออุกจามาจึงเอาไว้รู้ก่อนตะวานังในอยากกุบก็ลาดเลยว่าอย่าไปว่าเจ้านั้นสิกำขาโปข้าเจ้าทุบเจจูสืนาไตตาเจ้าเฮาจึงคำเอาหลักสองอันเกาขาสักในสิกำขาและหันนาเจ้าเฮาเหมือนเจ้าหนังและหันนาพระเป็นเจ้านั่นข้าเจอเจ้าเฮาก็อ่อนที่ข้าเจ้าอยู่ข้าคำเอามังคลาข้าเจ้าอันฮอดถึงกะตีเจ้าเฮานั่นสิกำดีข้าพระเป็นเจ้าเฮ็ดเกจูนำลาลงลางที่ข้าเจ้าเย้าข้าเย้าที่ข้าเจ้ามีกลุ่มลมอยู่ข้าว่าหนังไหนแลก็เปื้ออันตึกยงมันหนาลงลางนั่นแหละมันจังไรฮับคำเอามันก็ลาดเลยว่าไปตั้งกว่าลุยกันตะเฮาเขาตักกว่าปานาเมื่อว่าหนังในเสียอยากกุบก็เราลาดเลยว่าการหนังอันเจ้าเฮาคู่อยู่นั่นลุกอ่อนจื้อในยังเล็กยังหนุ่มนาคาพงโซพงเป้พงโวอันปาดังลุกอ่อนจื้อในก็ปามาดีคาเย้าโปหอหิบหอเน็ตหนาวันหนึ่งจึงกามีดังสิ่งดังลงตักตายค่ะปืนในแลเจ้าเฮาแคนดอกว่าอ่อนดังค่ะเจ้าเฮาสิกำค่ะเจ้าจอมการหนังอันตริกสันอันป้าเลยกันดังค่ะเจ้าอีกดังลูกอ่อนเจ้าในตัดหนึ่งไรนั่นตักเอากว่าตักเอาส่งกว่าร้อยให้พอถึงกาดีเมืองจีระดีอันเจ้าเฮาอยู่ปุ่นข่าววาหนังในอีโซก็ลาดเลยว่าโปเป็นเจ้าไหนจึงให้กุนอันปาดีเก่าในกำพองกึดอยู่ที่เมืองตะเมื่ออันวาหนังในจึงอยากกุบก็ขึ้นลาดเลยว่ามีลองจึงหือข้าให้ข้าเลยทบเจจูสืนาไตตาเจ้าเฮาสิกำเลยว่าหนังในเสียวให้วันนั้นอีโซจอมในวันนั้นอีโซจอมเส้นตังแลขึ้นเมื่อกว่าจูกะดีเมืองจีระสีอยากกุบก็จอมตั้งกว่ากะดีสุกุดแลเฮ็ดเฮินปุนอันมันตักอยู่อีกตั้งซุ่มเถงปุนอันจะได้สันนำหนาตักอยู่นั่นปุนในแลมันห้องหิกจือตีนั่นว่าสุกุดหรือนั่นยากุบกลางหลอดดังเพเสเลฮอดถึงกะดีเวงเชเข็มอันมีกะเนเมืองขานันเนขิงเมื่ออันมันลูกเสกะดีเมืองปาตานอารามขึ้นมานั่นมันมุงซุ่มเถียงมันกะดีภายนาเวงนั่นกวักลิ้นมันอันมันมุงซุ่มเถียงนั่นจึงมันเลยเอาดังเงินจ้อยหนึ่งซื้อเอาดีลูกใจหาหมออันเป็นโปเสกเข็มนั่นกะดีนั่นก็มันฮิตยิดปลังเสียห้องฮิกจือว่าเอเลโลหิอิสราเอลแก้มเงากำพากันนั้นลง34หัวข้อที่หน้าดังเสกเข็มกันนั้นอ่อน1ต่อถึง31ที่หน้าลูกยิงอันเลอาอันเกิดเล่งมาดียากุบนั่นออกกว่าให้เลยรู้เลยด้วยลูกยิงจื่อคือโกนเมืองนั่นเสกเข็มลูกใจหาหมอโกนเฮกติคนอันอุบกันเหนือเมืองนั่นหันตีหน้าเลยเอามันกว่าเสียเฮ็ดตั้งอันนอนเลยกันตั้งมันเลยย่าสลีมันลื่นนั่นเจออันหักแปงตีหน้าลูกยิงอยากบนั่นโปมานำหนาเนื้อหูใจมันเลยมันเอาความหลัดเคียวตีหน้าตีโปมันคนหาโมนั่นก็เสกเข็มเราว่าหนังคือมียิ่งอ่อนในตักเลยเปลี่ยนเมเกาขาจึงย้อนปัญจิกรรมคาว่าหนังในอยากุบนั่นปิกซ้ำคู่ยินลองอันเสกเข็มย่าเสลลูกยิงมันตีหน้านั่นสีก็เปืออันลูกใจมันตั้งหลายมีอยู่เลยกันตั้งจะได้สันเกิดตีเถินเลยอยู่เด็ดเป้าทาเขาอยู่เลื่อนนั่นคนหาหมออันเป็นปอเสกเข็มนั่นออกมาให้ไล่ตักลาดยากุบลูกใจยากุบจะนั่นเมื่ออันยินสตางข่าวนั่นจึงอันกันลูกเสกดีเถินขึ้นมาหอดถึงเปืออันก็นั่นนอนลุยกันตั้งลูกยิงยากุบแลเฮ็ดอมูอันมึกในจื่อคืออิสราเอลอันเป็นอมูอันถูกลีเฮ็ดนั่นแหละเขานั่นเจ็บใจแลโตซาตั้งไม่
ตั้งใจไม่ออกหน้าออคุณหาโมก็ตักลัดกันตั้งเขาเลยว่าหูใจลูกใจเก่าเสียเข็มนั่นจับจ้อยลูกยิงสู่ใหญ่หนาลงล้างอเอาอาปันให้เป็นมีมันเสกรรมสู่ตั้งเฮาหนังกันเฮ็ดมีตั้งอันส่องมันกะละเอากันแลปันลูกใจเฮาเอาลูกยิงสู่เสกรรมลูกยิงเฮาก็ปันลูกใจสู่เอาเสกรรมสู่อยู่เลยกันตั้งเฮากะดีเมืองในยังอำไรมีอันเฮอันแขนชาดีอยู่เฮ็ดลองซื้อขายอยู่สิเลยให้มีที่อันอุบอันเปิงสิกรรมวานในสิเข็มโกลาดีโปเมยิงอีกตั้งปีใจมันตั้งหลายนั่นเลยว่าให้เกาคาทบจีจูสีนาไตตาสูเจ้าสิกรรมเกาคาตักปันกาอันสูเจ้าย้อนนั่นคาอุกจาอันกันโตเสียมว่าหลักสองเสียมว่าเกหือนำหือว่าการสู่เจ้าย้อนนั่นเกาคาตักปันคากวยก้อมปันเมยิงในที่เกาคากวยสิกรรมคาวานังในลูกใจอยากกุบเจ้านั่นก็เปืออันเชเข็มยาสรีน้องยิงเขาที่หน้านั่นเลยเขาเอาตั้งปรีเยขึ้นลาตีเชเข็มตั้งโปมันหาหมอนั่นเลยว่าเฮาอำเฮ็ดลองอันตักเอาน้องยิงเฮาคาอับปันตีก็อันอำไปคำมันกลาตั้งอันถือหิมนั่นเลยค่ะโปปันจึงเปลี่ยนลองอันลีเซ่ซ้อมนาคามีลองหนึ่งกุ้ยอันเฮาคาตักฮับตุงเอานั่นจำโปสุตักเฮ็ดจอมหนังภาษาเฮาคาแลเฮ็ดกวนใจให้กวนใจกูก็คำมันกลาตั้งอันถือหิมจึงเฮาคาตักเอาลูกยิงเฮาคาอับปันตีสูเจ้าเลลูกยิงสูเจ้าก็เฮาคาตักเอากำนั้นเฮาคาตักอยู่เลยกันตั้งสู่เจ้าเลเป็นเมียวเหลียวกันโปสู่โปอำนั้นโปอำถ่อมเอาความเฮาคาแลอำคำมันกลาตั้งอันถือหิมจึงเฮาคาตักเอาลูกยิงเฮาคาสิเลกว่าขายาวานังในความเขานั้นถูกเจอเกียกเจอคนหาหมอตั้งลูกใจมันเฉกเข็มนั่นเลยลูกใจมันก็เปื่อนฮักเปียงลูกยิงอยากกุบอยากหนาลงลังอีกตั้งเปื่อนมันมีสีเนื้อหรือต้อนสีเปื่อนนั่นจื้อคือโปมันตั้งสิ่งตั้งลงนั่นเลยอำเฮ็ดก้อยเฮ็ดไว้เฮ็ดเทิงคุณหาหมอตั้งลูกใจมันเฉกเข็มกว่ากะดีหูพักดูเว้งเขาเสียเลยตักลัดก้นเว้งตั้งหลายเลยว่าก้นจื้อในถูกหมอกันตั้งเฮาถูกหมอกันตั้งเฮาเย้าปืนไหนเลยให้เขาอยู่กะดีเมืองเฮาในเลยเฮ็ดลองซื้อลองขายสิกำด้วยหรูเมืองเฮากวางหนาบนเขาตักอยู่อ่อนกันเอาลูกยิงเขาเลยเป็นเฮือนเป็นเย่เลยกันตะลูกยิงเฮาก็ให้เขาเอาตะก้อยก็มีลองหนึ่งก้อยอันเขาตักฮับตุงเอาลองอันเขาตักอยู่เลยกันตั้งเฮาเลยเป็นเมียวเลียวกันตั้งเฮานั่นจำเจ้าหนังอันเขาคำมันกะลาตั้งอันถือหิมนั่นกนใจเฮากูก็ตักเลยคำมันกะลาตั้งอันถือหิมจ้าเจมผงโซผงโวเขาจะเรียกสารเขาตั้งลายอีกตั้งอุกจากคู่เลี้ยงเขาจะเป็นของเฮาอำเจอฮืออันกันจ้ำอลูเขาต้าเฮาพอเฮ็ดจังนั้นเจนเขาตักอยู่เลยกันตั้งเฮาว่าหนังในแลเขาจะนั่นออกพักดูเว้งนั่นตั้งสิ่งตั้งลงอันกันถ่อมเอาความอันคนหาหมอตั้งลูกใจมันฉีกเข็มรัดนั่นแหละก้นใจกามีอันว่าเขาชื่ออันออกพักดูเว้งนั่นตั้งสิ่งตั้งลงอันกันคำมันกลาตั้งอันถือหิมไล่3 วันเย้ามืออันเขายังจึกจีบเสียบอยู่นั่นจึงลูกใจอยากกุบ2ก็4 หมุนตั้งเลวิปีใจที่หน้านั่นยิบกำเอาหลับเอาเลี้ยวยิกก็ยิมมักเสเลเข้ากว่ากันเอาเวงฮัดหันเสียเย้าเอาก้นใจกามีตั้งสิ่งตั้งลงตายคุณหาหมอตั้งลูกใจมันเสกเข็มก็เขาพันตายเปียดเสียเย้านุกเอาที่หน้าออกสีกันเอาเฮือนเสกเข็มแลขึ้นมือกว่าปืออันเขาย่าสรีน้องยิงเขาแลลูกใจอยากกุบฉะนั้นซ้ำขึ้นกว่ากะดีเขาจื้ออันตายเย้านั่นเลย
ย่าวิ่งเขาเป็ดออกเขาซิมเอาจ้าเจมผงโซผงเป๊ะผงโวมาลีตั้งหลายอีกตั้งอุกจากโคเลงการมีกันนาวิ่งตั้งอุกจากโคเลงการมีกะดีตรงหน้าจีเจมเขาจื้อตั้งสิ่งตั้งลงอีกตั้งมีเขาตั้งลูกอ่อนเขาตั้งสิ่งตั้งลงนั่นหิมหงเอาการมีกะดีขึ้นเขาตั้งสิ่งตั้งลงนั่นออมือนั่นยากุบลาตีซี่มุนตั้งเลวีเลยว่าสุบันตั้งหยับดีเก่าแลเฮ็ดให้เก่าเปลี่ยนตีอันลีหางเอ็ดเสร็จกะดีก้นเมืองในอันเป็นก้นขานันตั้งอันพีราจิเจนั้นเย่าลงปีเปืออันก้นกะดีในเกนาแลเขาตักจู้กันตุมกันแลตึกโตย่าเป็ดเก่าออเก่าตักเลยขำตั้งอันย่าเป็ดตั้งเฮินตั้งเยี่เย่ามืออันวานังในจริงเขาก็ขึ้นนัดเลยว่ามันตักเลยมัดน้องยิงเฮาเปลี่ยนเจ้าหนังเมหมักยาเลยเฮ็ดเจ้าหนังในหือวานังในออยามเงากำพากันนานลง35หูข้อยากุบขึ้นมือจูเปสละกันนานอ่อน1ต่อถึง15ไว้นั่นพระเป็นเจ้าลาดียากุบเลว่าเมื่อลูกเล็กกว่าอยู่กะดีเปสละปุนตะเฮ็ดยิดบลังปุนพระเป็นเจ้าอันปอมาที่มือในมืออันมือออกไปเสกะดีปีไอมืออีโซนั่นกะดีนั่นตะวานันไหนออมือนั่นยากุบห้องเอากวนเฮือนกวนเยตั้งหลายอีกตั้งเขาเจออันมีเลยกันตั้งมันตั้งสิ่งตั้งลงนั่นเลยว่าเปเป็ดพระกวนต่างเจอต่างคืออันปาติสูเจอนั่นตะเฮามีตะอันมดจังเลยปุดลายโคเลงตะอันกันลูกแลกว่ากะดีปีสลาปุนตาเฮาตะเฮ็ดยิดบลังปุนพระเป็นเจ้าอันเก่าในขิงกาละมืออันเก่าเลยขำตุกข้าดังผ่านนั่นเลยมีเลยกันดังเก่าในเส้นดังอันเก่ากว่านั่นอว่าในอเขานั่นก็อันกันเอาพระก้นต่างจื้อต่างคือกะอันปามากะดีเขาตั้งสิ่งตั้งลงอีกตั้งคืนอันปุกแค่คืนอันปักกะดีหูกามีตั้งสิ่งตั้งลงจนนั้นปันดียากุบแลยากุบก็เอาพังไว้กระเตอต้นไม้นิมอันมีกะดีหิมเวงเสกเข็มนั่นมืออันเขาค่ายดีกว่านั่นจึงพี่อันลีโกนาลงลีโกนาฮอดถึงมากะดีกะเนเวงอันมีกะดีหิมหอมนั่นกูตีกูแลนคนเวงเจอนั่นโกเฮพระเป็นเจ้าเลยยังอ่ำฮัดลิบจอมลำจอมลูกใจยากุบเจอนั่นยากุบตั้งกวนอันป้าเลยกันดังมันตั้งเสียงดังลงนั่นอ่อนกันฮอดถึงกะดีเวงลูกตาอันมีในเมืองขานันอันห้องว่าปีสละนั่นมันเฮ็ดยิดปลังกะดีนั่นเลยห้องหิกจือที่นั่นว่าละปีสละลองมันจำพระเป็นเจ้าปอมาที่มันในมืออันมันออกไปเสกะดีปีไอมันกว่านั่นเดโบราอันเป็นก็รู้ก็ทิ้งเรเบคก้านั่นตายเลยคำตั้งอันสร้างอยู่กระแต่ตนไม่นิมกะดีปีสลานั่นตัวนั่นจึงเขาห้องฮิกจืออาลุนปากุดไว้สียากุบลูกเสกะดีปาดานอารัมขึ้นมายาวนั่นพระเป็นเจ้าซ้ำปัวมากะดีมันเล่ปันดังลีดีมันเทียงเสียเย้าพระเป็นเจ้าลาดีมันเลว่าต่อเร็วในจือมาเป็นยากุบด้วยกากำลืนอำไลห้องหิกจือยากุบเย้าตักเลยห้องหิกอิสราเอลวานันไหนเลยห้องหิกจือมันอิสราเอลเสียพระเป็นเจ้าซ้ำลาดีมันเลยว่าเขาเป็นพระเป็นเจ้าอนันตะตันคูเกิดเล่งลูกเล่งล้างแลอย่าแผ่นนำขึ้นมาตะคนเมียวเหลียวกล้วยอำกาคนเมียวนำหนาตักออกเปลี่ยนมากันในมือคุณหอคำตักปอออกเปลี่ยนมากันในจื้อคือมือเขาตักเอาลินอันเก่าปันตีอับราฮัมตั้งอีจัก
นั่นปันตีเมาออตีเจอคือเมาลินเมานั่นก็เกาตักเอาลินนั่นปันออว่าหนังในออพระเป็นเจ้าลูกเสกดีอันตักลาดดอกกันตั้งมันเจ้าหนังนั่นเสเลคืนกว่ากันเนอเสออยากบเอาเสามาหินปักกดีอันพระเป็นเจ้าตักลาดกันตั้งมันนั่นเสเลเอาตั้งปุกโจอันซ่อนหล่ออีกตั้งน้ำมันถอกใส่กันเนอปลายมาหินนั่นอยากบทำคืนห้องหิกดีอันเลยคำอย่าดิกพระเป็นเจ้านั่นจือปีสละแทงโคเคาะอาศักราเคลาตั้งอีจับสุดเสงกันนั้นอ่อน16ต่อถึง29ไว้นั่นเขาซ้ำลูกเสกตีปีสละนั่นจอมตั้งกว่าแลมืออันโหลแทงอีกหนึ่งจำตะขอดถึงเวงอีพระรัตนั่นจึงราเคลานั่นหอดถึงขิงอันมันตัดเกิดเล่งลุกเลยคำเวทนาอันหยับนาลงลางเนื้อมืออันมันเลยคำเวทนาอันหยับนาอยู่นั่นจึงมีเก็บลัดเลว่าอย่าไปไม่เจอเมื่อเลยลุกใจเย้าวานันในในมืออันมันจำตายนั่นมันห้องหิกจือลุกใจนั่นว่าโอนี่แลตายปอมันซ้ำห้องหิกจือลุกใจนั่นว่าเป็นยาเมนราเคลาตายเลยคำตั้งอันสร้างจุดในสินตั้งอันกว่าจูกดีเวงพระรัตอันว่าเวงเป็ดลิแฮมนั่นยากุบก็ปุกเสาดีมาต้องไว้กันเนอสร้างเคียงนั่นเอาดีต้องนั่นจำเป็นเสาสร้างเคียงราคีละหันตัววันมือในอิสราเอลซ้ำจอมตั้งกว่าแทงแหลมมุงซุ่มเถงมันกะดีภายปุ่นเถงแรงเถงล่างตาเมื่ออันอิสราเอลยังอยู่กะดีเมืองนั่นอยู่นั่นจึงรูปินกว่าแลนวนเลยกันตั้งปีละหามีน้อยปอมันนั่นอิสราเอลอะไรยินแสดงสิ่งข่าวนั่นลูกใจยากุบมี12ก็ลูกใจลีอาเป็นรูปินลูกต้นยากุบอีกตั้งซิมุนเลวียูตาอิสคาซิบลุนลูกใจราเคลาเป็นโยเซฟดังเบนจามินลูกใจปีละหามียิงคาราเคลาจำเป็นตันดังนับทลีลูกใจที่ละปะอันเป็นเมยิงคาลีอานั้นจำเป็นกัดดังอาสาเขาเจอในเป็นลูกใจยากุบอันเกิดเล่งมาที่มันก็ในเมืองปาดันอารามนั่นลื่นนั่นยากุบก็ฮอดถึงที่โปมันอีจักกะดีมัมรีเวงกิรายะสาปะอันว่าเวงเฮบรอนที่อันอับราฮัมดังอีจักส่วนปึงอยู่นั่นอาศักอีจักไลปักไปเปียด10 ปีอีจักมีอาศักเอทุนเย้าเท่าเย้าอีกตั้งขิงกาลาวันมันเต็มเจียวนั่นมันฉุกเจอตายเสียฮอดถึงกะดีอันคนมิวตั้งหลายจุดดุมนั่นลูกใจมันโซดังยากุบเจนั่นเอามันสร้างกิวจามเงากำผากันนั้นลง36โหโคจื้อคือโซกันนั้นอ่อน1ต่อถึง30อทุกปฏิจื้อคือโซอันใดจื้อตุงนั่นจำโซเอาอาตาลูกยิงลุนกุนเฮกติดังอารอลีปาลมาลูกยิงอานะอันเป็นลูกยิงจีพองกุนฮิปี2ก้อนนั่นก็นั่นจื้อคือขนาดอีกดังปาสมัดลูกยิงหน้าป่ายุด
อันเป็นลูกยิงอิสมีละจื้อนั่นแลเปลี่ยนเฮือนเปลี่ยนเยอลูกใจอันอาตาเกิดเล่งมาดีเอโซจำเปลี่ยนเอลิพัดลูกใจอันปาสมัดเกิดเล่งมาจำเปลี่ยนรูปเอละลูกใจอันอาฮอลิปามะเกิดเล่งมาจำเป็นยุสะยาลำดังเกระเขาจะในจำเป็นลูกใจอันเกิดเล่งมาดีเอโซกันเมืองขานันนั่นเอโซเอามีตั้งลูกลังมันตั้งหลายกุนเฮือนกุนเยมันตั้งสิ่งตั้งหลงอีกตั้งจ้าเจมโซโวเดริสันกามีตั้งสิ่งตั้งหลงอุกจากโคเล่งอันมันไหลกันเมืองขานันกามีตั้งสิ่งตั้งหลงเสียเย้าลูกเสียกะดีน้องใจมันอยากคุบแลค่ายกว่าต่างตีต่างเมืองสีลองมันจำก็เปิดอุกจากโคเล่งสองขานำหนาล้นลือกว่าแลสองขาอำอยู่ดีเลียวกันไรก็เปิดจะเรียกสันสองขานำหนาแลลินตีอันสองขาอยู่นั่นอำป้ออำกลุ่มไรก็เปิดกอบในแลเอโซอันใดจือเอตรงนั่นอยู่กันเนอลอยจีระตักลัดจลังจือคือโจลูกปันหลานเอโซอันเป็นปอคนเมียวเอตรงกันเนอลอยจีระนั่นรู้ก่อนจือเสียงลูกใจเอโซดังหลายจำเป็นเอลิพัดลูกใจอาตะรูเอละลูกใจปาสมัดนั่นลูกใจเอลิพัดจำเป็นเดมันมระเจพอกาดำตั้งเกนัดติมนะเป็นเมน้อยเอลิพัดแลลูกใจอันเกิดเล่งมาดีเอลิพัดนั่นจำเป็นอามลิกชื่อคือในเป็นชื่อคืออันสิบลงมากะดีอาตมีเอโซนั่นลูกใจรูเอจำเป็นอาหัดจีระสมะดังมิกจาเขาจะในเป็นชื่อคืออันสิบลงมากะดีปาสมัดมีเอโซลูกใจอาโฮลิปามะอันเป็นมีเอโซอันเป็นลูกใจอานะอันเป็นลูกยิงจีพองนั่นเกิดเล่งมายุสะยาลำดังโกระในลูกใจอีโซดังหลายนั่นตักดัดเลยเขาเจออันเฮ็ดปูนั่นลูกก่อนลูกใจอีลิพัดอันเป็นลูกตนอีโซนั่นจำเป็นปูเดมันปูมระปูจีพอปูกินัดปูโกระปูกาดำตั้งปูอามลิกเขาจะได้เป็นปูอันสิบออกดีเอลิพัดกันเนเมืองเอตงแลเป็นชื่อคืออาตาลูกใจรูเอละอันเป็นลูกใจอีโซนั่นจำเป็นปูนาหัดปูจีระปูสมาดังปูมิกจ้าเขาจะได้เป็นปูอันสิบออกดีรูเอละกันเนเมืองเอตงแลเป็นชื่อคือปาสมัดมีเอโซลูกใจอาฮอลิปามะมีเอโซจำเป็นปูยุสะปูยาลัมตั้งปูโกระเขาจะได้เป็นปูอันสิบออกดีมีเอโซยาฮอลิปามะลูกยิงอานะอันนั่นเขาจะได้เป็นลูกใจอีโซอันไรจือเอตรงนั่นแหละเป็นเขาจืออันเฮ็ดปูในเขานั่นลูกใจจีระกวนหอริอันอยู่กันในเมืองนั้นจำเป็นโลดันโซปละจีพองอานะที่สุนเอจาดังที่สันเขาจือในเป็นก็อันเฮ็ดปูในกวนหอริตั้งหลายอันเป็นชื่อคือจีระกันในเมืองอีตงลูกใจหลอดันจำเป็นหอริตั้งเฮมันน้องยิงหลอดันจำเป็นดิมหน้าลูกใจโสปลาจำเป็นกาลวันมหามนาหัดเอปลาสีโพดัง
นันลูกใจจี้ผ่องจำเป็นกายะอายะตังอานะอานะจำเป็นก็อันทบพันน้ำปุ่งไม่กติเตยเถินในเมื่ออันมันเลี่ยงทิ้งมาลีโปนั่นจี้ผ่องนั่นโปมันจี้ผ่องนั่นลูกใจอานะจำเป็นที่สุนอาหอลีปามะก็เป็นลูกยิงอานะลูกใจที่สุนเป็นหิมตันสปันสรันดังเครันลูกใจจะเป็นปีละหันจาวนดังอากันลูกใจที่สันเป็นอุจาดังอารันปูเจอคือกลหอริเป็นปูโลดันปูโสปละปูจีพองปูอานะปูที่สุนปูอีจาดังปูที่สันเขาจะได้เป็นปูเจอคือกลหอริจอมหนังเขาจะอันเฮ็ดปูกันในเมืองอีดุงนั่นหัวข้อคุณอันอุปเปิงเมืองอีดุงกันนั้น31ถึง42คุณลงอันอุปเปิงในเมืองอีดุงจูอันคุณลงอันอุปเปิงในชื่อคืออิสราเอลอันไปมีนั่นจำเป็นปีละอันเป็นลูกใจโประนั่นเวงนั่นเป็นเวงดินหาปาคนปีละตายเลยโยปับอันเป็นลูกใจติจีระคนโปจระเฮ็ดคนคนโยปับตายเลยผู้ซ้ำคนเมืองเตมันนี่เฮ็ดคนคนผู้ซ้ำตายเลยหาตัดอันเป็นลูกใจเปียตัดนั่นตึกโตย่าเป็ดคนมีเดียนกันเนปังเป็งหมอผ้านั่นเฮ็ดคนเวงมันเป็นเวงอาวิดคนหาตัดตายแลจำละคนมาสริกเฮ็ดคนคนจำละตายแลโสละคนเยโฮพุทธอันมีกะหิมน้ำห้องนั่นเฮ็ดคนคนโสละตายแลหาละปาละหานั่นปาละหานั่นอันเป็นลูกใจอาคาปอนั่นเฮ็ดคนคุณปาละหานันอันเป็นลูกใจอาคาปอตายแลหาตาเฮ็ดคนเวงมันเป็นเวงโปจือเสียงเมมันเป็นมเหตุตะปีลูกยิงมาตริกดังเมจะหับจือเสียงปูอัน10ออกกะดีโซกันหนังอันจอมลุยเจอคือฐานะดีอยู่นามาจือเสียงเขาห้างเผอห้างมันนั่นจำเปลี่ยนปูเต็มหน้าปูอาละวะปูยีสิทปูอาโฮลีปามะปูเอลาปูปีนุนปูเกนัดปูเดมันปูมิจปามิปัสสาปูมากะตีละดังปูมีรำเขาจะได้เป็นปูเมืองดงที่อยู่เผาที่อยู่มันกันนะเมืองอันเขาเปิงนั่นโซเป็นปอกวนเมียวดงแก้มเงากำผาขนานหลง37หัวข้อตั้งนอนผันโยเซฟขนาน1ถึง11ยากุบอยู่กันในเมืองคานันที่อันโปมันซอนปึงอยู่นั่นอทุกปฏิจื้อคือยาคุบจำโยเซฟอาศักไล17 ปีแลเล่งทิ้งผงโซผงเป้เลยกันตั้งปีไอมันตั้งหลายเมื่ออันมันยังเปลี่ยนหมาหายอ่อนอยู่นั่นมันอยู่เลยกันตั้งลูกใจโปมันอันไรกัดจีปีละหาตั้งจีละปะเมนั่นแลจังหมกลาดอเปียดเขานั่นตีปอเขาอิสราเอลนั่นก็เปิดไล่ลูกใจมันยอเสพมืออันมันเท่าแลเยเคน
เลยยีแค้นฮักโยเซฟน่ะสิลูกใจต่างก็จื้อนั่นเสื้อนุ่งอันยาวหลีก็เย็บปันมันปีอายมันจื้อนั่นเมื่ออันหู้หันลองอันปอมันปอเขาฮักมันน่ะสิปีอายมันตั้งหลายตั้งสิ่งตั้งลงนั่นจริงเขาอันกันจังมันแลอำลัดความเมตตาต่อมันโยเซฟนอนผันหันแลขึ้นลัดลองตั้งอันมันนอนผันนั่นจีปีอายมันจื้อนั่นเขาจื้อนั่นยีแค้นอ่อนกันจังมันมันขึ้นหมอกลัดลองตั้งอันมันนอนผันหันจื้อนั่นคือว่าในจ้ำถ่อมยินตั้งอันเก่าคานอนผันหันนั่นสิกรรมในมืออันเก่าคามัดลื่นเข้าอยู่กันในตรงนานั่นลื่นเข้าเก่าคาลุกจุกเลลื่นเข้าสู่เจ้าก็อันกันลุกจุกร่วมหอบลื่นเข้าเก่าคาสีเลไวขึ้นของเก่าคาอยู่ว่านั่นไหนปีอายมันจึนั่นก็ขึ้นอะไรว่าเมื่อจักไรเฮ็ดขนกันเหนือเฮาหือจักไรอุบเบิ่งเฮาหือว่านั่นไหนแลก็เปิดตั้งอันมันนอนผันหันอีกดังความมันนั่นแหละเขายีแค้นอ่อนกันจังมันลื่นนั่นมันซ้ำนอนผันหันแทงแหลหมอกลาดีปีอายมันจึนั่นเลยว่าเก่าคานั้นผันหันต่างจื้อต่างเปิงแทงขายาวซาจิมกลางวันจังเลือนแลลาวอีกลาว11ลูกฉะนั้นอ่อนกันไว้เก่าคาอยู่คาวันในเมื่ออันหมอกลาตีปอมันอีกจังปีไอมันตั้งหลายจื้อนั่นจริงปอมันสั่งสอนที่มันเลยว่าตั้งอันมานอนผันหันในเปลี่ยนจื้อหนังหือเก่าอีกจังเมมาอีกจังปีไอมาตั้งหลายตักเลยอ่อนกันมากลมโหกะเนือดินกะดีภายน้ำมาหือวานในปีไอมันจะนั่นอ่อนกันสิเก้เฮตามันปอมันก็มาจ้องลองมันตั้งมันจะนั่นไว้หัวข้อโยเซฟเลยขามตั้งอันปีไอมันคาเป็ดกันนั่นอ่อน12ต่อถึง36ปีไอมันจะนั่นอ่อนกันกว่ากะดีเวงเชเข็มให้เลยทิ้งผงโซผงเป้ปอเขาอิสราเอลลาดีโยเซฟเลยว่าปีไอมันจะนั่นเล่งทิ้งผงโซผงเป้อยู่กะดีเวงเชเข็มปุ่นอำใจฮือมาลูเกาตักปล่อยใจมากกว่าจุกะดีอันเขามีปุ่นว่าหนังในเสียมันก็ลาได้ว่าเกาคามีอยู่คาว่าหนังในพอมันสั่งลาตีมันเลยว่ากว่าด้วยลองอันปีไอมาจะนั่นอยู่ลีกินวันอยู่หือพงโซพงเป้มีอยู่ลีงามหือนั่นเสียขึ้นมาหมอกลาดสตังเสียงข่าวนั่นกะดีเก่าตะว่าหนังในแลปล่อยใจมันออกกว่ากันเนอปังหอยเฮบยนกว่าเลยมันก็ฮอดถึงกว่ากะดีเวงสิเข็มก้นหนึ่งทบหันมันในเมื่ออันมันยังตึกเล็บอยู่กันเนอเถินนั่นอยู่แลถามที่มันเลยว่าเมื่อหากาสังมืออันว่านั่นจึงมันก็ขึ้นลัดเลยว่าเกาคาหาปีไอเกาคาตั้งหลายคาแค่ดอมหมอกลัดเกาคาเขาเล่งทิ้งโซอยู่กะดีเหล่านั่นสิกรรมวันในก็นั่นก็ขึ้นลัดเลยว่าเขาออกสีกะดีในกว่าเย้าเขาเลยยินเขาลัดกันว่ากว่ากะดีเวงต่อสันวานังในเย้าวานังในโยเซฟก็จำหาปีไอมันจึนั่นแลทั่วพันเขากะดีเวงต่อสันปีไอมันจึนั่นหันมันเจเมื่ออันมันยังมีอยู่ที่ไกลนั่นแลจนมันอ่ำไปฮอดถึงไปถึงกะดีจำนั่นเขาก็หนึ่งเลยก็หนึ่งตึงบางรัดจากันให้เลยเอามันตายเขาว่าด้วยรู้สรานอนพันหันนั่นมาเย้าตาเฮาเอามันตายเลยแค่ตกเสือไว้กันเนอขุมสีอันนั่นตาเฮาอันกันว่าโตเถินให้สีเมียวคบกินมันเย้าว่าหนังในตาเฮาพอเฮ็ดจังไหนจึงเฮาอันกัน
ด้วยตั้งอันมันนอนพันหันฉะนั้นจักเป็นมาจะหนังหือนั่นต้าเฮาว่าหนังไหนออรูปปิ่นเลยยินความนั่นเสียวหนังหืดเดี๋ยวมันหลอดสีกันเนอมือเขานั่นมันดัดเลยว่าอย่าไปเอามันตายก็เปิดถอกเลือดอย่าไปถอกเลือดมันเปียดอย่าไปให้มันตายในมือเฮาเอามันชาตกใส่กันเนอขุมอันมีกันเนอเถินในต้าเฮาวานในอมันมีจังแจ่มตั้งปองอังตักนุกเอามันหลอดเสกันเนอมือเขาเสขึ้นอาปันตีปอมันเมื่ออันโยเซฟฮอดถึงมากะดีปีอายมันฉะนั้นเขาอันกันถอดเสื้อนุ่งมันเสว่าเสื้อนุ่งอันยาวหลีนั่นเสียยิบกำเอาโยเซฟในชาตกเสไว้กันนะขุมเสียกันนะขุมนั้นมีน้ำเป็นขุมอันแห้งห้องไว้ดื้อนั่นในเมื่ออันเขานั่งอยู่ให้เลยกินข้าวมุนนั่นจึงเขามุงด้วยเลยหันก้นเมียวอีสมีละผงหนึ่งลูกเสกดีเมืองกิลัดปาดังนำสายังปาละจำตังยังมูรันต่างกันเนกละอุกเขาเลจอมตังลงกว่าอยู่กดีเมืองอีเก็บตู้กำนันยุตะก็ละดีพี่น้องมันเจอนั่นเลยว่าพอเฮาเอาน้องใจเฮาตายแลห่มซึ่งเลือดมันไว้จึงตักมีอโจกาสังถ้าเฮาเอามันตายเอามันขายต่อก้นเมียวอิสมีละเจอนั่นตาเฮาลองมันจำมันเป็นน้องใจเฮาเนื้อเฮาเลือดเฮามืออันว่าหนังในจึงพี่น้องมันเจอนั่นก็อ่อนกันฮับตุงเอาความมันมือนั่นในเมื่ออันคนกล้าคนขายคนเมียวมีเตียนตั้งหลายจอมตั้งกว่ากะดีหิมนั่นอยู่นั่นจึงพี่ไอมันจะนั่นอ่อนกันตึดจันเอาโยเซฟออกสีกันนะคุมสีเย้าขายดอกก้นอิสมิลาเจนั่นเลยกาขันมันเงินเศร้าจับแลเขาก็ป้าเอาโยเซฟกว่ากะดีเมืองอีเก็บตูสีรูปินขึ้นกว่าจุกะดีคุมนั่นแหละเลยหันโยเซฟมีกันนะคุมสีเย้ามันติดสิโคมันคนของมันแลขึ้นกว่าจุกะดีอันน้องใจมันตั้งหลายมีนั่นเลยลัดว่าลูกอ่อนนั่นมีเย้าลงปีเขาตักเลยกว่ากะดีเหลือกว่าหนังไหนเขาอันกันเอาเสื้อนุ่งโยเซฟเลยเอาเป้อ่อนโดนหนึ่งตายเสียเย้าเอาเสื้อนุ่งโยเซฟนั่นจุบใส่กันเนเลือดนั่นหรือนั่นเขาเอาเสื้อนุ่งอันยาวนั่นเลยเมื่อกว่าจุกะดีโปเขาได้รัดเลยว่าเขาก็เลยหันเสื้อนุ่งในคาจองเป็นเสื้อลูกใจโปเขาคือด้วยสีกำคาวานในโปมันต้องเสื้อนุ่งในนั่นเลยรัดว่าเจอเสื้อนุ่งลูกใจเก่าเตี้ยเย้าดูเถิดอันให้คบกินมันเย้าโยเซฟได้คำตั้งอันคบย่อยเป็ดเย้าลงปีว่าหนังในเลยยากุบตึกสิทธิ์คนหนุ่งมันเลยเอานางโปนุ่งฮัดเอวเสียเย้าเจออัมสะข้างขี่ข้างผ่านกระปือลูกใจมันเลยอยู่เมื่อวันนำหนาปิกซ้ำลูกใจมันตั้งลูกยิงมันตั้งสิ่งตั้งลงอันกันคิวซาเฮ็ดให้ปอเขาปีเจอสิก็มันทำเอาความมันให้ปีเจอนั่นเสลาดว่าเกาตักมีโหดเจอสะข้างขี่ข้างพันอยู่สิเลลงกว่าจูเมืองมรณะกะดีอันลูกใจเก่ามีนั่นเย้าว่าหนังไหนปอมันห้องให้ก็เปิดลูกใจมันโยเซฟจำคนมีเตียนฉะนั้นป้าเอากว่ากะดีเมืองอีเก็บดูแลขายปันโปที่ผ่าอันเป็นโกยันโตมูมัดลงคนหอคำผ่ารอนั่น
จ้ามเงากำผากระนานหลอง38โผขอยูตาตังตามมากระนานอ่อน1ต่อถึง30มือกาล่ายามนั้นยูตาลูกเสกติดีอยู่ปีน้องมันเท่านั้นกว่าแลเวเขากติกนอตุลำก้อนหนึ่งอันไรจือฮีระนั่นมันทั่วพันลูกยิงก้นขานานอันไรจือสู้นั่นแลมันเอาเมยิงนั่นเสียเย้าห่มป้องกันตั้งมันมันปาปฏิสันเถแลเกิดเล่งลูกใจมาแลห้องฮิจือว่าเอระมันสัมปาปฏิสันเถแทงแลเกิดเล่งลูกใจมามันห้องฮิจือลูกใจนั่นว่านั่นมันสัมปาปฏิสันเถแทงเกิดเล่งลูกใจมาแลห้องฮิจือว่าศีลามืออันเกิดเล่งมันมานั่นพอมันมีอยู่กะดีเวงเค10หรือนั่นยูดาเอาเมยิงอันไรจือตามมานั่นปันทีลูกใจตนมันเอระนั่นเอระลูกใจตนยูดานั่นเปลี่ยนก็อันให้เมื่อกะดีภายนาทาวราพระเลยทาวราพระเอามันตายแปดเมื่อนั่นยูดาละดีนั่นแลว่าเขาจื้อกะดีปีโลมาแลเปลี่ยนเฮือนเปลี่ยนเย่เลยกันตังมันตะ10คือปีไอมาตะว่าดังไหนก็นั่นผู้ลองอันปอเลยจื้อเลยคือจึงเตอำไรมาเป็นจื้อเป็นคือตูเจ้าเก่านั่นแลเมื่ออันมันเข้าจูดีปีโลมันนั่นมันให้น้ำสุกมันตกเปียดเสกันเนลินก็เปืออันมันกูตักไหลปันจื้อปันคือดีปีไอมันนั่นเปืออันอมูอันมันเฮ็ดนั่นเป็นอันให้อันเมือกดีภายนาทาวรพระเลยมันนั่นก็พระเป็นเจ้าเอาตายเปียดเสมือนั่นยุตาลาตีลูกเป้ามันตามมานั่นแหละว่าโจอันลูกใจเก่าเสละอำไปยาวมานั่นจึงมาฮิตเมมุกเมไม้เลยอยู่กะดีเฮินโอเมอลูก่อนตะวานอังไหนลองมันจำมันโกมันตักตายเหมือนจะหนังปีไอมันจะนั่นวานอังไหนกำนั่นตามมาเมื่อกว่าเลยอยู่กะดีเฮินโปมันนั่นเมื่ออันขิงกาละหึงเย้านั่นจึงมียูตาอันเป็นลูกยิงสู้นั่นตายกว่ายูตาปีเจ้าเสียเย้าจอมเลยกันตังก็เสมันฮีระกนอตุลำนั่นกว่าจูกะดีเวงติมนากะดีกนแก๊สให้ขนโซตั้งหลายมีนั่นเมื่ออันเปิ้นหมอกลาตีตามมาแล้วว่าโปเจ้าเมื่อกว่ากะดีเวงติมนาให้เลยแก๊สให้ขนโซวานอะไรจึงมันถอดโคนุงมียิงมีมุกมีไม้นั่นเสียเย้าเอาตั้งผ้าอันผมนานั่นผมนามันเสียเย้าสมไม้ตัวเจ้าเก่าแลนั่งอยู่กะดีพักดูเวงเอนิมอันมีกะดีเส้นตั้งอันกว่าจูกะดีเวงติมนานั่นลองมันจำเปืออันมันผู้หันลองอันศีละอย่ามาเย้าสิก็อำไรเปลี่ยนเฮือนเปลี่ยนเย่เลยกันตังมันนั่นแหละมันจังเฮ็ดยูตานั่นเมื่ออันมันหันมันนั่นจึงก็เปิดมันห่มนามันอยู่แลทางมันเปลี่ยนเมหมอกยามันเวออกตั้งกว่าจูดีมันนั่นเสียเย้าเปื่อนอำผู้ลองอันมันเปลี่ยนลูกเป้าตัวเจ้าเก่านั่นจึงมันลาดว่าปันอคว้างให้เก่าไลเขาจูดีเมื่อสิกรรมเมื่ออันว่านั่นจึงมันก็ถามเลยว่าเมื่อเจ้าตักปันสู้กะดีสั่งให้ไลเขาจูดีให้เขาจูกะดีเก่าค้าวานังไหนเลยยูตาก็ลาดเลยว่าเก่าตักเอาเป้อ่อนโดนหนึ่ง
ก็เนอผงเป้นั่นแหละปันมาอว่าหนังในอมันนั่นก็ถามเลยว่าโจอันอำไปปันเป้นั่นจึงตักเอาสีจื้อสีเปิงปองงามไว้หือเมื่ออันว่าหนังในจึงมันก็ขึ้นถามเลยว่าตักเลยเอากาสังปองงามไว้ว่าหนังในแลมันก็ขึ้นลาดว่าตักเลยเอาจันสิกสายจ้าหอยตั้งค่อนเต้าอันมีแนวมือเจ้านั่นปองงามไว้ว่าหนังในแลมันก็เอาอุกจานั่นอาปันเสียเย้าเข้าจูดีมันมันก็จะปฏิสันเถเรื่องนั้นมันลุกมือกว่าเลดถอดผ้าอันห่มนานั่นเปียดเสียเย้าซ้ำขึ้นนุงโคนุงเมมุกเมไม้เสียยุตาเอาปีอ่อนอาปันกันเนอมือก็เสียมันโกนอัดดูลำอันให้ไล่กว่าทุดเอาอุกจาอันมันป่องไว้อันป่องอันงามไว้ที่มียิงก็นั่นสิก็ก้นอัดดูลำนั่นอำทบอาหารมีหมอกยานั่นแหละมันถามก้นกะดีนั่นเลยว่ามีหมอกยาอันยามนางกะดีหิมตังเวงเอ็นเนมนั่นมีกะเหลอเมื่อวันในจึงมันก็ขึ้นละว่ากะดีในอัมมีเมหมอกยากุ้ยว่าหนังในและมันก็ขึ้นมือกว่ากะดียุตะสิเลลาดว่าเขาคาหามันก็อับทบหันโกนกะดีนั่นว่ากะดีในอัมมีเมหมอกยาว่าหนังในเย้าว่าหนังในยุตะก็ลาดเลยว่านังคือเฮาตักอำไรมีตักอำมีอำไรมีตั้งอันอกอันอายจึงอย่ามันตะให้มันเอาตะเอาเขาเอาเป้อ่อนให้ปันกว่าก็มันไม่หาอำทบอำหันมันนั่นลงปีว่าหนังในไว้นั่นเปื้ออันป้น3เรือนย้อนนั่นจึงเปิ้นหมอกลาดียุตาเลยว่าลูกเปิ้เมื่อตามมาอันไรฮิตเมหมอกยาเลยป้าปฏิสันติก็เปื้ออันมันฮิตเมทงอันอัมตรานนั่นเย้าวานหนังในเลยยุตาก็จีอย่างเลยว่าเอามันออกสิจุดไฟเปียดตะวานหนังในเมื่อเอามืออันเอามันออกกว่านั่นมันเอาอุกจาอันมีตีมันนั่นปันกว่ากะดีปอเจ้ามันแลลาดว่าเขาป้าปฏิสันติก็ปือก็อันเปิงอุกจาเจอในก็ปฏิสันติปือก็ปือก็อันเปิงอุกจาเจอในขายาวเขียนดอดด้วยอุกจาเจอในเป็นอุกจาผู้เลออันวานั่นสิกรรมวาอย่างไรยุตาหันอุกจาเจอนั่นสีเลลาดว่ามันเปลี่ยนก็อันสีโตนาสีเกาลองมันจำเขายังเอาลูกใจเกาสีละนั่นปันดีมันแหล่ไรพิษแมนกุมาเย้าว่าหนังในเรื่องนั้นมันยังเขาจู้ดีมันแหล่อยู่ไว้นั่นเมื่ออันฮอดถึงขิงอันเกิดเร่งลูกนั่นจึงกันในต้องมันนั่นมีลูกพาเพในมืออันยังตึกเกิดเล่งลูกอยู่นั่นจึงก็หนึ่งเอามือยืนออกแลมีเก็บเกาะยิบกำมือมันเสียเย้าเอาไม้เหลียงมัดเลยว่าก็ในจักเกิดเล่งอ่อนตั้งวานหนังในกุยกาก็อันซ้ำขึ้นโคดเอามือมันแหลปีไอมันเกิดเล่งมาอ่อนตั้งมีเก็บลาเลยว่าฮิตสังแลมือมุ่นออกดีออกมาให้ลองตั้งอันมุ่นออกดีออกง่ายจับดีมือตะวานหนังในแหลห้องหิกจือมันว่าเพเรเรื่องนั้นน้องใจมันอันเอาน้องใจมันอันเอาไม้เลี้ยงมัดกระดีมือไว้นั่น
กิดเล่งมาแลเขาห้องฮิจือมันว่าจาระออยามเงากำผากระนานลง39หูเคาะโยเซฟดังเมโปติผากระนานอ่อน1-23โยเซฟอันไรคำตั้งอันเอาลงกว่าฮอดถึงกะดีเมืองอีเก็บตุกเลโปติผาโกยานโตมูก็หนึ่งอันเปลี่ยนอมัดคุณลงอมัดคุณหอคำผารอกุนอีเก็บตุนั่นซื้อเอามันกันเอามือกลอิสมีละเจนั่นทาวราพรามีอยู่เลยกันตั้งโยเซฟเลยมันจำปวงเจ้าหนังคือก็จางเปลี่ยนมันเลยอยู่กันเอาเฮินเจ้ามันกลอีเก็บตุนั่นเจ้ามันก็หู้หันลองอันถาวราพรามีอยู่เลยกันตั้งมันเลยมันตั้งแก้มตั้งปวงมันจังเตรียมไว้เปลี่ยนมากันเอากาอันมันเฮ็ดกูเจอกูเปิงนั่นเปิ้นในแลโยเซฟทุกกิสุสินาไตตาเจ้ามันแลขามตั้งใจดังสวยปลายตีนปลายมือเจ้ามันอยู่เจ้ามันก็คานมันไว้กันเอาอะราก็อันอุบเฮินแลเอาอุบจากกามีตั้งสิ่งตั้งลงอับปันกันเอามือมันจ้าเจมขิงกาล่ามืออันเจ้ามันให้มันอุบเฮินอีกตั้งอุบจากกามีตั้งสิ่งตั้งลงจื้อนั่นแหละถาวราพระปันตั้งลีดีเฮินคนเอกเก็บตุนั่นก็ปือโยเซฟนั่นตั้งลีมังกลาถาวราพระฮอดถึงกันเนออุบจากกาอันเจ้ามันมีกันเอาเฮินอีกตั้งกันเอาตรงหน้าเจ้ามันเอาอุกจากกามีจังสิ่งตั้งลงอับปันกันเอามือโยเซฟสิแลนอกสิตั้งกินตั้งครบอันโตมันกินครบนั่นมันยังอ่ำไม่เจอเนียงเจอกาสังตั้มเจอและตั้มเจอเตโยเซฟนั่นมีห่างพังเย็นแลเนื้อหนัง ก็ห่างหลีไว้นั่นเมเจ้ามันมีดังอันถูกตาเนื้อโยเซฟเลยลาดว่านอนลุยกันตั้งเก่าสิกรรมวานังในมันก็ทิ้งเปลี่ยนเลยลาดีเมเจ้ามันนั่นว่าด้วยขารู้เจ้าเก่าขายังอ่ำไว้กึดอุกจากกาสังอันมีกันเอาเฮินในแลเอาอุกจากกาอันมีดีมันเจ้าตั้งหมดอับปันกันเอามือเก่าขาเย้ากันเอาเฮินในก็อันเหยาสีเก่าคาอัมมีเยาหรือสีเจ้านางอันเป็นมีเจ้าในมันเจ้าอัมเฮมเขียนกาสังที่เก่าคาเพราะเป็นเจ้าหนังในจึงเก่าคาตักเฮ็ดอมูอเปียดอันเหยาในแลเฮ็ดเบิงพิดเบิงถาวรพระไลเจ้าหนังคือคาวานังในพิกซัมมันนั่นตึกยุงจูเอาโยเซฟเจ้าหนังนั้นกูวันสิโกโยเซฟถ่อมเอาความมันนั่นแหละวิเป็ดอมูตั้งอันอยู่เลยนอนเลยกันตั้งเมเจ้ามันนั่นวันหนึ่งมันเจ้ามันเข้ามาในเฮือนให้เลยอยู่ด้วยการงานมันเลยเมื่ออันกวนใจกะดีเฮือนนั่นมีสีโกนนั่นจึงมีเจ้ามันนั่นตึดจันเอาโคนุงมันเลยลาดว่านอนเลยกันตั้งเก่าสิกรรมว่าหนังในแลมันเลียนไปออกกว่ากันออกโคนุงมันจำยึดไว้ในเฮือนมีเจ้ามันนั่นมีเจ้ามันเมื่ออันหันโคโยเซฟมีในเฮือนมันนั่นจึงมันห้องเอาคนใจกันนะเฮือนมันจึงนั่นเลยลาดว่าด้วยรู้เจ้าอันเอาก้นหีบเยเจ้านั่นเอาก้นหีบเยก้นไหนสร้างไว้นะเฮือนให้มันได้เฮ็ดอำคานที่เก่าเย้าลงปีมันเข้ามาให้เลยเฮ็ดตั้งอันนอนเลยกันตั้งเก่าเลยเฮ็ดตั้งเสียงอันใหญ่หน้าห้องเสียนมือ
อันมันยินเก่าเฮ็ดตั้งเสียงอันใหญ่หน้าห้องแสนนั้นมันหลอนเปียดโคหนูมันไว้กะตีหิมเก่าในเลียนไปออกกว่ากันนอกเย้าวันในมันเอาโคหนูโยเซฟนั่นซิมไว้ตีตูเจ้าเก่าโดดทิ้งฮอดเจ้ามันขึ้นฮอดถึงมากะตีเฮือนมันสมอกลัดความซึ่งนั้นเลยว่าข้ามันเปลี่ยนก้นหีบเย่อันจะเฮาเอาสร้างไว้กันนะเฮือนนั่นเข้ามาให้ได้เฮ็ดนับคานตีเก่าคาเมื่ออันเก่าคาเฮ็ดดังเสียงอันยาวหนาห้องแสนนั่นมันเรียนมันลวนเปียดโคนุงเลยเรียนไป ออกกว่ากันนอกคาว่านังในเมื่ออันเจ้ามันยินความอันเมมันลาดว่าข้าเจ้าเฮานั่นเป็นข้าเจ้าเฮานั่นเฮ็ดดีเก่าข้าเจ้าหนังในข้าเย้าว่านังในจึงมันใจไม่เคยจ้าแลเอาโยเซฟกว่าขังไว้กันในท้องที่อันโกนอันไหลคำตั้งอันคนหัวคำชุบไว้เจอนั่นอยู่นั่นก้อยกาเท่าละพระมีอยู่เลยกันตั้งโยเซฟแลเอลูเฮ็ดเกซูตีมันให้มันไหลนาไหลตากะตีท้องมูเปื้อนในแลท้องมูนั่นเอาเขาเจออันไหลคำตั้งอันชุบไว้กันในท้องนั่นตั้งสิ่งตั้งลงอับปันกันในมือโยเซฟแลให้มันเป็นก็อันไหลจีอย่างลองตั้งกาอันเขาเฮ็ดกันในท้องตั้งสิ่งตั้งลงลื่นนั่นท้องมูขึ้นไหวรู้ไหวด้วยลองตั้งอันอับไว้กันในมือมันนั่นเรามาจำถาวรพระมีอยู่ดีกันดังมันแหละให้มันให้กาอันมันจำปองสร้างเฮ็ดนั่นเตรียมไว้เปลี่ยนมาแก้มเงากำผากันนั่นลง40โหคอวนสักกวักกินตั้งวนสักตั้งกินกันนั่นอ่อน1ต่อถึง22ไว้นั่นวนสักกวักกินตั้งวนสักตั้งกินคนหอคำอีกเก็บตุมีตั้งอันพิษเบิงกะดีคนหอคำนั่นคนหอคำผ่ารอเจอไม่ใครจ้าดีวนมัน2ก้อนั่นแลเอา2ขาเชือกไว้ในท้องโกยานต่อมูที่อันโยเซฟไหลคำตั้งอันเชือกไว้นั่นโกยานต่อมูนั่นเอา2ขาอับปันที่โยเซฟไหลลูไหลด้วย2ขา2ขานั่นก็ไหลคำตั้งอันเชือกไว้ขิงกาล่าหึงหน้าวนสักก็กินตั้งวนสักตั้งกินคุณหอคำเมืองเอเก็บตุอันไหลคำตั้งอันเชือกไว้กันในท้อง2ก้อนนั่นนอนพันตั้งอันมีอจิกเปอันจับแสงกันตั้งตัวเจ้าเก่าหางเผ่าหางมันนั่นถึงฮอดขิงกลางในโยเซฟเข้ากว่าจูกะดีเขาแลเลยหันหน้าเขาหิวจอบหิวแลมันถามเขาเลยว่าเมื่อไหร่เฮ็ดสังแลนาสูหิวจอบอยู่ว่านังไหนเขาก็รัดเลยว่าเฮาเลยนอนพันหันเย้าก็อันตักผุยออกนี่ปยาอติเปนอนพันเฮามีมืออันว่านังไหนจึงโยเซฟโกลาติเขาเลยว่าอันนางอติเปมันตั้งหลายจับแสงกันตั้งพระเป็นเจ้าใจฮื้อเปิ้นในแลแค่นโตหมอกลาดลองมันปันดีเก่าขาสิกรรมว่านังไหนมือนั่นวนสักก็หมอกลาดตั้งอันนอนพันมันนอนพันนั่นตีโยเซฟเลยว่าในตั้งอันเก่าพันหันนั่นกะดีภายหน้าเก่ามีคือหมักสปีดกะดีคือหมักสปีดนั่นมีกิ่ง3กิ่งกะดีกิ่งเจ้านั่นเป็นเหมือนเจ้าหนังกูหมอกไว้อันกี่อยู่ก็ปุกหมักมันตั้งหลายก็เป็นหมักสปีดอันสุกเกายิบกำเอาก็คนหอคำผ่ารอเสร็จแล้วเอาหมักสปีดนั่นมีบใส่กันในกอกนั่นเจ้ากอกมันเจ้าเสียเย้าเลยสักปันกันในมือคนหอกคำผ่ารอคาหวานในโยเซฟก็ลาตี
มันเลยว่าอันนั้นอติเปมันจำกิ่ง3กิ่งนั่นเป็น3วันออกโปเลย3วันเยี่ยวจึงคุณหอคำผารอตักขึ้นยุกยองโหมาเลยขึ้นปันอาราเจ้าวุ่นเจ้าหนังปักเก่าปึงเก่านั่นออกเจ้าซ้ำขึ้นตักเลยขึ้นสักก็คุณหอคำผารอกันเนอมือวันมือกันเนอมือมันเจ้านั่นเหมือนเจ้าหนังปักเก่าปึงเก่ามืออันเจ้าเลยเปลี่ยนวนสักก็กินเจ้ามืออ่อนในนั่นมืออันเจ้าเลยกัดเย็นช้ำสานั่นเจ๋งแค่ดอกคุกเจ้าเลยใครใจทบเก่าขาเลยเฮ็ดเกซูที่เก่าขาเสกำขาเราลัดลองเก่าขาที่คุณหัวข้ามผาโรแลนุกเอาเก่าขาออกเสกดีท้องในเสกำขาเขาลักเอาเก่าคาออกเสกันเนอเมืองหีบเย่มาอำมันคันเป็นออกกันเนอเมืองในก่อเก่าคายังมีอเปียกาสังแลเขาเอาเก่าคาขังไว้กันเนอท้องในขายาวานในวนสักตั้งกินคุณหัวค่ำนั่นก็มืออันผู้หันอติกเป็นนอนพันหันนั่นเป็นอันลีแหลมันก็ลัดดีโยเซฟเลยว่าเขาก็นอนพันหันตัวเจ้าเก่าเลยเอาเป็ดเผือก3ลูกต่างกันเนอโคมาคาอเนื้อเป็ดลูกหนึ่งสุดเปิ้นนั่นมีทั้งกินทั้งครบอันเรืองนั่นกูเจอกูเปิงปุ่นคนหอคำผารอจักกินนั่นมือนั่นนกตั้งหลายอันกันกินเป็ดตั้งกินนั่นตั้งกินอันต่างเนโฮเก่าคานั่นคาอวานในโยเซฟขึ้นละได้ว่าอันนี้อันนักอติกเปมันจำเปียดเผือก3ลูกนั่นเปลี่ยน3วันพวกเลย3วันเยี่ยวจึงคุณหอคำผารอดตักยองเอาโหมาสิเลเอาหอยไว้กะดีตนไม่นกตั้งหลายตักอ่อนกันมาสักกินเนื้อมาว่าหนังในเลื่อนนั่นไหล3วันเนื้อขิงวันอันขุนหอคำผารอกเกิดเล่งนั่นมันเจ้าขำป้อยอาเจียนปุนขาปุนก้นมันเจ้าตั้งเสียงตั้งลงสิเลยุกยองโหวุ่นสักก็กินอีกตั้งวุ่นสักตั้งกินคนเจ้านั่นกันเนอขาก้นมันเจ้าเลเอาวุ่นสักก็กินขึ้นขั้นไว้อาราดเก่ามันเหมือนเจ้าหนังตั้งเหมือนเจ้าหนังอ่อนตั้งนั่นแหละมันก็เลยสักก็กันในมือขุนหอคำผารอเหมือนเจ้าหนังปักเก่าปืนเก่านั่นวนสักตั้งกินตั้งครบคนนั่นเลยขำหอยไว้แม่นจอมการหนังอันโยเซฟผุยออกนี้ยะอันนั้นติกเปดีมันนั่นด้วยกาวนสักก็กินคนนั่นยังอ่ำคุกเจอไล่ใครเจอทุบโยเซฟเลยลงลืมมันไว้แก้มเงากำผากันนั่นลง41หัวข้อตั้งนอนพันคนหอคำผารอกันนั่น1ต่อถึง38ลื่นนั่นมืออันป้นเส2ปีเย้าจึงคุณหอคำผารอนอนพันหันจ้ำโตมันเจ้าจุกอยู่กะดีหิมน้ำหนองมือนั่นโวอันหังลีแลปีลีมันลี7โตออกเสกันเนินน้ำห้องมาแลกินยืออยู่ลื่นเสโวจึนั่นโวอันหังจ้าแลยอมหิว7โตซ้ำออกมากันเนินน้ำห้องมาแลจุกอยู่กะดีหิมโวอ่อนตังจึนั่นกันเนอผังน้ำห้องนั่นวัวอันหางจ้านั่นวัวอันหางจ้าเลยยอมหิวเจ้านั่นคบกินวัวอันหางลีเลยปีลีมันลี7ตัวเจ้านั่นเปียดคนหอคำผารอก็ตื่นมากำนั้นซ้ำขึ้นนอนรับแลซ้ำขึ้นพันหันแทงจ้ำโฮงเข้าอันมีเม็ดมากลีนา7 หงออกเป็นมากกะดี
โดนเหลียวกวยหรือนั่นห้องเขาอันมีเม็ดลิบแลลูกก็เปิดลมตะวันออกนั่นเจ็ดห้องออกมาห้องเขาอันมีเม็ดลิบเจอนั่นกินห้องเขาอันมีเม็ดมากแลลีหนาเจอนั่นเปียดคนเฮาคำพาโรก็ตื่นมาแลผู้ลองอันว่าเป็นดังอันนั้นผ่านหันนั่นมืออันถึงขิงกลางเนาจึงมันเจ้าหยับเจอยุงเจอแลห้องเอาก้นหมอปีดังแล้วก้นหมออัตปิญญาแล้วกาอันมีในเมืองเอเก็บตุนั่นสิแลหมอกลาดลองตั้งมันตีเขาพิกซ้ำคนหอค่ำหมอกลาดลองตั้งอันมันเจ้านอนผ่านหันนั่นตีเขาเสก็อันพุยออกนี้อันนี้อนาคติเปมันกาตีคนหอค่ำผ่ารอไรนั่นมีสิกนมือนั่นวนซักก็กินเจ้าเราลาดีคนหอค่ำผ่ารอเลยว่ามือในข้าเจ้าคุกเจอไรใครเจ้าทบอเปียดข้าเจ้าเย้ามืออันคนหอค่ำผ่ารอไม่ใจใครจะข้าเจ้าอีกดังวนสักตั้งกินแลเอาฉุกไว้กันเนอท่องกูยันโตมูนั่นเฮาคาสองก็เนอขึ้นเหลียวกวยนอนผันหันอันมีอติกเปหังเผอหังมันคากะตีนั่นมีกุนหีบแย่อ่อนก้อนหนึ่งเลยเป็นคาโกยันโตมูนั่นคาคาเจ้าเขาอันกันบอกลาตั้งนอนหันตีก้อนนั่นแหลมันนั่นก็พยออกนี้ยาอันนั้นอติกเปตั้งลายเนี่ยที่เปตั้งนอนหันนั่นที่เฮาคาอันมันผุยออกนี้ยาที่คาเจ้าเขานั่นก็เป็นอันเมียนที่คาเจ้าขึ้นไรข้าเจ้าขึ้นไรอารามุนจะหนังปักเก่าเปิงเก่านั่นก้อนแหล่ก้อนหนึ่งจำเลยขับตั้งอันหอยไว้ที่คาว่าหนังในเมื่อนั้นคุณว่าคำผ่ารอปล่อยเจ้าก้นกว่าให้ไรห้องเอาโยเซฟมามันเขาเอามันออกสีกันเนื้อทองขันพระเพ้าเลยมันก็ทานหนุดไล่โคลิงเสียเย้าเขาจู้ก็ดีคุณหอคำผ่ารอคุณหอคำผ่ารอลาดีโยเซฟเลยว่าเกาเลยนอนผ่านหันเย้าผู้เลยก็อำพุยออกนี้ยาอันนัดอติกเปมันนาติกเปมันปันเกาเลยยินว่ามาจังมอผุยออกนี้ปันอันนาติกเปตั้งอันนอนผ่านหันนั่นเย้าว่าหนังในโยเซฟขึ้นเราลาดีคุณหอคำพาโรเลยว่าที่ตัวข้าเจ้าในอำเป็นเจ้าหนังนั้นข้าให้พระเป็นเจ้าขึ้นเกลิดความมังกลาปันตีคุณหอคำพาโรสิกรรมดีข้าว่าหนังในคุณหอคำพาโรก็ลาดีโยเซฟเลยว่าในตั้งอันเก่านอนผ่านหันนั่นจำเก่าจุกอยู่กันเนอผังน้ำหองว่วนหังลีแลปีลีนั่นปีลีมันลีเจ็ดตัวออกเสกันเนอน้ำหองมาเลยกินเยอะอยู่ไว้เสวจะนั้นเย้าวัวอันมีเนื้อมีหนังอันหางจ้ายอมหิวนานั่นเจ็ดตัวออกมาวัวอันหางจ้าฐานนั่นกันในเมืองอีกเก็บตู้ในที่ไรก็เก่าไปยามต้นหันสีบอกวัวอันหางจ้าแลยอมหิวจะนั่นคบกินวัวอันปีหลีมันลีเจ็ดตัวจะนั่นลื่นเสนั่นเขากินเย้าผู้เลิมผู้ว่ารออันเขากินกว่านั่นเขายังหางจ้าอยู่ยอมหิวอยู่มันเจ้าหนังวันตั้งนั่นอยู่ด้วยเขาก็ตื่นมาสิกำนั่นเขาซ้ำหันเลยตั้งอันนอนหันเทียงแหล่ห้องเขาอันมีเม็ด
มากแลลีนาเจ็ดห้องออกเป็นมากกะตีตนเหลียวก้วยอ่อหรือนั่นห้องเขาอันหิวแห้งเม็ดรีบแลลูกก็เปิดลมวันออกนั่นเจ็ดห้องออกมาอ่อลองห้องเขาอันเม็ดรีบเจอนั่นเห็นเป็ดห้องเขาอันลีนาเจ็ดห้องเจ้านั้นเกาหมอกลัดรอมันทีก้นหมอปีต่างตั้งหลายผู้เลอำพุยออกนี้ปันอนาติกเปมันไรว่าหนังไหนโยเซฟก็เราลัดที่คุณเอาคำผ่ารอเลยว่าตั้งอันคุณเอาคำนอนผ่านหันในจำเปลี่ยนอันหลีกวยพระเป็นเจ้านี้พยาลองตั้งอันมันเจ้าตะเฮ็ดนั่นที่เจ้าเฮาที่คาโวอันหังลีเจ็ดตัวเจ้านั้นเป็น7 ปีคาห้องเขาอันมากลี7ห้องเจ้านั้นก็เป็นที่ก็เจ้านั้นก็เป็น7 ปีคาตั้งอันนอนพันหันจำเป็นอันเลียวกุยคาผู้อันยอมหิวแลหังจ้า7ตัวอันออกมาเลื่อนเขาเจ้านั้นเป็น7 ปีคาห้องเขาลิบอันลูกก็เปิดลมตั้งวันออก7ห้องนั้นก็เป็น7 ปีอันเขาตักกะหมักตักแป้งนั่นลองตั้งอันข้าเจ้าไลเราลาติคุณฮอกคำผ่ารอเลยว่าในจำเป็นพระเป็นเจ้านิพยาลองตั้งอันมันเจ้าตักเฮ็ดนั่นดีคุณฮอกคำผ่ารอดีค่ะกันนาเมื่อเก็บดูกูดีกูเรียนในตักมี7 ปีอันเขาน้ำตั้งกินเหลืองน้ำหนานั่นดีค่ะเรื่องนั้น7 ปีอันเขากาหมักแป้งนั่นตักเปลี่ยนมากันนาเมื่อเก็บดูแลตั้งอันแต่ตักเปลี่ยนมากันเมื่อเอกจุเลตั้งอันเขาน้ำตั้งกินเหลืองนำหนาตั้งเสียงตั้งหลงนั่นตักป่วนแหล่ตั้งหวานตั้งเมืองตักลูกตักเหลวก็ปือตั้งอันเขากาหมักแป้งนั่นที่เขาก็ปือตั้งอันเขากาหมักแป้งนั่นเหี่ยวแห้งหนาแลและขนาดตั้งอันเขาน้ำตั้งกินเหลืองหนามืออ่อนตั้งนั่นตักอำไรทางซ้าลองอันตั้งอันนั้นพันหันทับแทงแลเป็น2 ปอก2 ตีคุณเขาคำผ่ารอนั้นจำพระเป็นเจ้าให้ลองตั้งในมันเขิงเลยพระเป็นเจ้าตักเฮ็ดที่คาเปิ้นในแลมันเจ้าเปิ้นในแลมันเจ้าเฮาคุณฮอกคำผ่ารอดีค่ะแค่นดอเหลือเก็บเอาก็อันมีสติแลเตรียมไว้ดังญาณปิญญานั่นสิแลให้มันอุบทิ้งกันเนอเมืองเอกเก็บดูในสิกรรมขาเจ้าเฮาคุณฮอกคำผ่ารอดีค่ะแค่นดอเฮ็ดเจ้านั้นแลให้ก็นั่นค้านไว้เขาเจออันเฮ็ดเก๋เฮ็ดโหตั้งหลายให้เขาเก็บเอา5 ปุ่นหนึ่งกะดีเมืองเอกเก็บดูไว้ในต้อง7 ปีอันเขาน้ำตั้งกินเหลืองน้ำหนานั่นแหละนั่นเสกำดีขาแค่รอให้เขาจู้ซิมเอาตั้งกินตั้งครบตั้งสิ่งตั้งลงในปีอันลีอันงามอันตักเป็นมาจะในแหละเอาเข้าจงซิมไว้กันในเมืองจะเฮากันในเวงตั้งหลายสิแลให้อ่อนกันเปิ้ลทิ้งไว้สิกรรมดีขามืออัน7 ปีอันเขาตักกาหมักตักแป้งนั่นหอดมากะดีเมืองเอกเก็บดูในนั่นจึงตั้งกินตั้งครบอันตักเปลี่ยนตั้งอันซิมแป้งมีไว้ปุ่นจึงวันเมืองเจ้าแลจึงวันเมืองเจ้าตักอำไลกูตักอำไลลู่เลยเหลียวก็เปื้อ
ตั้งอันเข้ากาหมักแป้งนั่นคาออว่าหนังในอลองดังนั้นถูกเจอเก็บเจอจ้าเจมคุณหอคำผาโรแลขามันกวนมันตั้งสิ่งตั้งหลงแลคุณหอคำผาโรโกลัดดีขามันกวนมันจนนั่นเลยว่าก็จนหนังในอันวิ่งเห็นพระเป็นเจ้าเก่งว่าอยู่กันในมันในนั่นหาแลตักทบเลยลูกก่อนฮือว่าหนังในหัวข้อโยเซฟเลยอุบกันเนื้อหอคำกันนั่นอ่อน39ต่อถึง57กำนั้นคุณหอคำผาโรลาดีโยเซฟเลยว่ากว่าปืออันพระเป็นเจ้าเนปยาลองตั้งสิ่งตั้งหลวงในตีเมื่อแลก็อันมีสติเตรียมไว้ตั้งยามปิญญาเหมือนจะหนังมากในอัมมีเย้ามาจากไรอุบกันเนื้อคุณกันเนื้อหอคำเก่าในกุนวันกุนเมืองเก่าตั้งสิ่งตั้งหลวงตักไรเฮ็ดจอมชุบมือความมือเก่ากุ้ยจักเปลี่ยนก็อันใหญ่เมียดนาเสกันนะที่ยาจ้าปลังนั่นอยู่ว่าหนังในกำนั้นคนเอาคำสำลาดิโยเซฟแทงเลยว่าด้วยรู้เก่าคันมาไว้กันในเมืองเอเก็บดูตั้งสิ่งตั้งหลวงเย้าว่าหนังในแลคนเอาคำผาโรนั่นถอดเอามงคุยดีมือมันเจ้าเสเลดื้อบันกะดีมือโยเซฟเขาเอาโคปิกชอนงปันมันแหลมหอยจะลอยคำกะดีคอมันให้มันขี่ยะทาตุติยาอันมีดีมันเจ้านั่นเขาอันกันห้องเปล่าห้องสอบกะดีภายหน้ามันเจ้าอันกันคุบหมบตะว่าหนังในนั้นแลมันเจ้าคันมันไว้กันเนื้อเมื่อเก็บดูทั้งสิ่งตั้งหลงคุณหอคำผาโรลาดีโยเซฟเลยว่าเขาเป็นคุณหอคำผาโรป้อไล่อักขวางมาจึงกวนกันเมื่อเก็บดูทั้งสิ่งตั้งหลงในเพอก็ตียุกดินยุกมือก้อยว่าหนังในคุณหอคำผาโรต่างไว้ต่างปันเสียงดีโยเซฟว่าจะพนาสภานะว่าหนังในเอาอาสนะอันเป็นลูกยิงปอที่เพระอันเป็นยิดบรหิกเวงหน้านั่นปันมันให้เฮ็ดมีมันโยเซฟก็ออกเสียและอุบทิ้งกันเนื้อเมืองอีเก็บดูมืออันโยเซฟเลยคำจุกกะดีภายหน้าคนหอคำผาโรเมืองอีเก็บดูนั่นสักมันเลย30 ปีโยเซฟจังออกเสียกะดีคนหอคำผาโรเสียเลยเล็บกันในเมืองอีเก็บดูกูดีกูเลียนใน7 ปีอันเขานำตั้งกินเหลืองนั่นหมักเลียนห้องเลียนออกมาทำโบเป็นกรรมไว้มันเอาตั้งกินตั้งครบกาอันมีกันในเมืองอีเก็บดูใน7 ปีนั้นสู้กันควันกันแลเสียมไว้กันในเวงตั้งหลายตั้งกินตั้งครบอันไล่กันในตรงหน้ากะดีหิมเวงกูเวงนั่นก็มันเจ้าเสียมไว้กันในเวงเหลือเวงนั่นเข้าจุงแล้วเข้าเกี่ยวจ้ำโยเซฟซิมไว้ปุ่นดาปอดันมิดหินมิดทรายนำสมุทรนั่นเลยน้ำหนาลงลางต่อถึงฮอดทำโบอำอันไรนั่นเลยยังอำอันเย้าจวนปีอันเข้ากาหมักแป้งไปฮอดถึงนั่นโยเซฟเลยมีลูกชาย2 ก็อันอาสนะอันเป็นลูกยิงโปติเพระอิบรอฮิก
ฮิตโปรฮิกเวงอ๋อนะเกิดเล่งมานั่นอ๋อโยเซฟห้องฮิกจือลูกโดนมันว่ามหามนาชีอ๋อแล้วมันจำมันว่าพระเป็นเจ้าให้ไรเก่าลงลืมตั้งหยาบตั้งผืดอันเก่าเลยคำตั้งอันอีกตั้งกวนเฮินกวนยีปอกเก่าตั้งเสียงตั้งลงจนนั่นเย้าวันหนังในอ๋อลูกใจอันไรกำลืนจำมันห้องฮิกจือว่าอีเฟรมอ๋อน้องมันจำมันว่าพระเป็นเจ้าเฮ็ดให้เก่าเหยียบเพนำขึ้นมากันเมืองอีเก็บดูอันใดกันเมืองอันเก่าไรคำตั้งอันอยากอันพันนั่นเย้าว่าหนังในอไว้นั่น7 ปีตั้งอันเขาน้ำตั้งกินเหลืองนำนาอันเป็นคดีเมืองอีเก็บดูนั่นป่นกว่าปีอันเข้ากาหมักแป้งนั่นจ้าฮอดมาแม่นจอมกันหนังอันโยเซฟฮอลลัดไว้นั่นมือนั่นปิกซ้ำกันในเมืองกันตั้งเสียงตั้งลงปีนตั้งอันเข้ากาหมักแป้งนั่นเสก็อยากกะทิเมื่ออีกเก็บตัวยังมีข้าวปุ้นยังมีข้าวมุนอยู่กูดีไว้นั่นเมื่ออันซึ่งจึงวันเมืองอีกเก็บตัวจังเสียงจังลงหยับตั้งกินตั้งครบหนาลงหลังนั่นคนเมืองตั้งไหลอ่อนกันห้องเสียนที่คนข้ามพารอให้ไหลขมวนออกคนข้ามพารอก่อนเราละตีคนเมืองเลวว่าเมืองเอเก็บตูตั้งเสียงตั้งลงที่นั่นเลยว่ากว่าจูดีโยเซฟต้าอ่อนกันเฮ็ดต้อมกันอันมันที่อย่างนั่นต้าวันหลังในมืออันเข้ากาหมักแป้งกันเพียนลินตั้งเสียงตั้งลงนั่นโยเซฟผุยเย่เขาก็มีตั้งเสียงตั้งลงไหลขายดอกก้นเอเก็บตูตั้งหลายมือนั่นกันในเมืองเอเก็บตูนั่นเขายังตึกกะหมักยังตึกเปียงหนาลงลางกันเนลินเมืองตั้งสิ่งตั้งลงก็เปื้อนเข้ากะหมักแป้งหนาลงลางนั่นแหละก้นกูวันกูเมืองอ่อนกันฮอดเพียวมาจูกะดีโยเซฟกันเนเมืองอีกเก็บดูให้ไหลซื้อเอาตั้งกินตั้งครบแก้มเงากำผากกันนานหลง42โหเคาะปีไอโยเซฟตั้งหลายกว่าเมืองเอเก็บตุกันนานอ่อน1:38ยากุบผู้ยินลองอันเข้าจงมีกะดีเมืองเอเก็บตุนั่นแหละลาตีลูกใจมันตั้งหลายเลยว่าเฮ็ดสังแลสู่ก้อนหนึ่งและก้อนหนึ่งด้วยกันอยู่จังไหนเขาเลยยินลองอันเข้าจงมีกะดีเมืองอีกเก็บตุปุ่นลองหนังหือเฮาตักอึบตายแลอสักลิบอยู่จึงอันกันลงกว่าจุกะดีเมืองนั่นเสแลซื้อเอาเข้าจงกะดีนั่นมาปุ่นเฮาตักว่าหนังไหนแลปีไอโยเซฟจึงนั่น10ก็อ่อนกันลงกว่าให้เลยซื้อเอาเข้าจงกะดีเมืองอีกเก็บตุเป็นยามินอันเป็นน้องใจโยเซฟนั้นจำยาคูบให้กว่าเลยกันตั้งปีไอมันเจอนั่นลองมันจำมันกูพีตะขอดถึงกันมันนั่นมือนั่นเปืออันกะดีเมืองขานานนั่นเขากะหมากแป้งในเขาเจออันฮอดถึงมาเจอนั่นลูกใจอิสราเอลเจอนั่นก็ฮอดมาให้เลยซื้อเอาตั้งกินตั้งครบโยเซฟเปลี่ยนก็อันอยู่กันเมืองนั่นแหละจียังลองตั้งอันขายดอกก้นหวานก้นเมืองตั้งเสียงตั้งลงปีไอโยเซฟเจนั่นอ่อนกันมาแลคุบหมบกอมหูเขาเกเนลินกะดีภายนามันโยเซฟหันปีไอมันเจนั่นสิแลฮู้จักเขาอยู่ก้อยกะมันเป็นเจ้าหนังห่างฮู้จักเขาแล
เฮ็ดตั้งเสียงอันย้ำหน้าลงหลังเลยลัดดอกเขาเลยว่าสู่ลูกเสกดีเหลามาว่าหนังในอเขาก็เล่าลัดเลยว่าลูกเสกดีเมืองขานนั้นมาให้เลยซื้อเอาตั้งกินตั้งคบคาอว่าหนังในอปิกซัมโยเซฟฮู้จักปีอายมันจื้อนั่นสิก็เขาฮู้จักมันโยเซฟคุกใจไล่ใครใจทบตั้งอันพันหันอันมันผ่านหันลองเขาจื้อนั่นเลยว่าสู่เป็นก้นเขียวหลอดไผ่ในสู่มาให้เลยรู้ด้วยที่อันหลงหลอดกะดีเมืองเจ้าในเย้าว่าหนังไหนแลเขาก็เล่าลาดเลยว่าใจข้าเจ้าเฮามาให้เลยซื้อเอาตั้งกินตั้งคบกวยข้าเขาข้าเป็นลูกบ่เหลวกวยข้าเป็นก็อันสีต่อข้าข้าเจ้าเขาจะในใจก้นเขียวหลอดไผ่ในข้าวานในมันก็ขึ้นลาดีเขาเลยว่าใจกวยสูมาให้เลยรู้ด้วยที่อันหลงหลอดก็ดีเมืองเจ้าในเย้าวานในเขาก็ขึ้นเราลาดเลยว่าข้าเจ้าเขาจะในเป็นพี่น้องกัน12ก็ดีข้าเป็นลูกใจปอก็เหลวกวยดีข้าก็อันเล็กเสเปิ้นนั่นกึดเศร้าอยู่เลยปอกะดีเฮิรนข้าก็หนึ่งซ้ำมีที่ข้าเย้าวานในโยเซฟก็ลาดีเขาเลยว่าในลองอันเก่าว่าสู่เป็นก้นเขียวหลอดไผ่ในอันวานั้นป้อมใจจึงสุดักไลปันศักดิ์สิเจ้าหนังหือว่าในจำปอน้องใจสู่ก็เล็กเสเปื้อนนั้นมากะดีในจึงการหนังอันคุณหอกคำผารอสักลิบอยู่นั้นสู่ไลออกเสกะดีในกว่าเสก็สู่ป่วยเจอก็หนึ่งกว่าให้มันกว่าห้องเอาน้องใจสู่นั้นมาตะสู่จำตักไลขามตั้งอันเอาขังไว้กันในท้องป้อมนั้นการหนังอันคุณหอกคำผารอสักลิบอยู่นั้นสู่ในเปลี่ยนก้นเขียวหลอดไผ่ในมานคันเปลี่ยนเย้าว่าหนังในเสียเย้าฉุกเขาไว้กันในท้อง3 วันในวันอันทวนถึง3 วันนั้นโยเซฟลาตีเขาเลยว่าเกาในเป็นก็อันอยู่เสกกูยำพระเป็นเจ้าเปื้อนในแลลองหนังหรือสักสู่ตักไลกัดเย็นช้ำสาจำให้สีก็ในสู่พี่น้องขามตกในท้องในโตฮอดน้องใจอ่อนสู่พอฮอดถึงมานันตะเปื้ออันกวนเฮินกวนเยซูอึบตั้งกินตั้งคบแลสู่เอาเข้าจงเลยมือกว่าตะป้าเอาน้องใจสู่ก็อันเล็กเสเปื้อนนั้นแลขึ้นมาที่เก่าตะป้อเฮ็ดจังนั้นจึงความสู่ตักเป็นอันจืออันใจสักสู่ก็ตักกัดเย็นช้ำสาว่าหนังในแลเขาก็อันกันเฮ็ดจอมการหนังอันโยเซฟว่านั้นมือนั่นเขาหนังกันลัดกันเลยว่าเฮาในเป็นก็อันเปียดอย่างหนาก็ปือมุอันเฮาเฮ็ดดีน้องใจเฮานั่นมืออันมันต้องปั่นเฮานั่นปิกซ้ำเฮาหันตั้งอันโหเจอมันมีจังอันหยาบเจอยุงเจอนั่นอยู่เสก็เฮายังทอมเปื้อในแลมู่ในฮอดถึงมากันนี่เฮาตัวเหลียวในเย้าว่าหนังในรูปปินก็ขึ้นลาติเขาเลยว่าเกาลาติสือว่าอย่าไปพิดเบิงก็อ่อนนั่นว่าหนังในเย้าใจหือเปื้ออันสู่ถอมแลไล่ขับตั้งอันเจ็ดถามก็ปือเลือดมันนั่นเย้าว่าหนังในเขาหู้ลองอันว่าโยเซฟผู้ความอันเขาลาดนั่นเรามันจำโยเซฟเอาก้นอันเปลี่ยนความนั่นเลยลัดดอกเขามือนั่นมันผัดเขากว่าเสียเย้าน้ำตาตกกำนั่นมันสัมมาเลยลัดดอกเขาเสียเย้านกเอาซี่หมุนออกสีกันในเขาเลยมัดผูกมันสีนาไตตาเขาลื่นนั่นโยเซฟให้ใส่เข้าจุงเตรียมทงเขาเลยเงิน
เงินเขาก็ให้ขึ้นเสยปันกันในทวงเขาห้างเผอห้างมันแหลปันจริกตั้งกินปุ่นกลางตั้งตีเขานั่นเขานั่นก็อันกันเอาเข้าจงต่างใส่กันเนื้อมาลีเขาตั้งลายสีใดออกกว่าเมื่อฮอดถึงกะดีปางลือนั่นจึงก็หนึ่งผุยทงด้วยให้เลยเอาตั้งกินอ่อยมาลีมันนั่นจึงมันหันเงินมันก็เนื้อทงมีอยู่กะดีปากทงนั่นมันนั่นมันบอกลาดีพี่น้องมันจึงนั่นเลยว่าโดยรู้เงินเก่าคาก็ขึ้นใส่ไว้ในทงเย้ามีอยู่กันในทงเก่าคาในเมื่อวันไหนจึงเขามีเจออันโอนหนาเสียวโกเฮสันไว้อยู่สิแลก็หนึ่งลัดกันเลยว่าอมูอันพระเป็นเจ้าเฮ็ดที่เฮาในจำเป็นอมูเจ้าหนังอยู่นอวันไหนเขานั่นขึ้นมือกว่าจูปอเขาอยากกุบดีเมืองขานั้นนั่นเลยอันกันหมอกลัดกาอันเปลี่ยนมากะดีเขาตั้งสิ่งตั้งดงนั่นเลยว่าก็อันเป็นเจ้าอันอุบกันในเมืองนั่นลัดความอันจ้ำหนาที่เฮาคาว่าเฮาคาเป็นก้นเฮ็ดเขียวดอดไผในกะดีเมืองนั่นเฮาคาก็ลัดที่มันเลยว่าคาเจ้าเฮาคาเจ้าไหนเป็นก็อันซื้อโตข้าอ่ำใจก้นเขียวรอดไผในข้าเจ้าเฮาเขาจะไหนเป็นพี่น้องกัน12ก็ข้าเป็นลูกใจปอก็เหลียวกวยข้าก็หนึ่งจำมีข้าเย้าก็เลขสี่เปิ้นจำตัวเหลียวในมีอยู่เลยกันตั้งปอข้าเจ้าเฮาเขากะดีเมืองขานั้นปุ่นที่ข้ามืออันว่านั้นนะจึงก็อันเป็นเจ้าอันอุบกันเหนือเมืองนั้นละดีเฮาเลยข้าเลยว่านังฮือเกาตักหูลองอันสู่เป็นกวนอันซื้อดอกอามันคันเป็นนั่นจึงกันในสู่พี่น้องจะไหนเอาเสก็ไว้กึดกะดีเก่าในตะเปืออันกวนเฮินกวนเยสู่อึบตั้งกินตั้งคบแลสู่เอาตั้งกินตั้งคบมือกว่าตะป้าเอาน้องใจสู่ก็อันเรียกเปิ้นนั่นแหละขึ้นมาคดีเก่าตะบ่สู่เฮ็ดจังนั้นจึงเก่าตักไล่ฮู้ลองอันว่าสู่อำใจก้นเขียวหลอดไผในแลเป็นก้นอันซื้อโตนั่นนั้นแลเก่าตักเอาพี่น้องสู่ขึ้นอับปันติสู่แลสู่ตักไล่กะไล่ขายคดีเมืองเจ้าในว่าในเมื่ออันเขาเอาเข้าจึงออกมาในโถงเขานั่นเขาหันพวกเงินเขามีไว้กันในถงเขาห้างเผื่อห้างมันเขาอีกตั้งพอเขาหันพวกเงินเขานั่นเสียอ่อนกันโกเฮสันไว้อยู่ปอเขาอยากกุบก็ลาติเขาเลยว่าสู้หิมเอาลูกใจเขาตั้งหลายเย้ายอเซฟก็มีเย้าซีมุนก็มีเย้าเบนจามินก็สุดักเอากว่าลงปีลองตั้งเจอไหนตั้งสิ่งตั้งลงเป็นอันคัดกันตั้งเก่าลงปีว่าลงในรูปินก็ลัดดีพอมันเลยว่าพอเก่าคาป้าเอาเป็นจำเมนขึ้นมากะดีพอเฮาจึงเอาลูกใจเก่าคา2ก้อนนั่นตาย80 กำเช่นดอเอามันอักปันกันในมือเก่าคา4 กำเก่าคาตักเอามันขึ้นมากะดีปอเฮาคาวานในปอเขาก็ลาดเลยว่าลูกใจเก่าตักไลลงกว่าเลยกันตั้งสู่ปีไอมันตายแล้วกึดยันไว้มันก็เหลียวก้อยปอพี่ฮอดถึงตีมันเนื้อเส้นตั้งอันสูงกว่านั่นจึงสู่ตักเอาตั้งอันยินผ่านถึงเจอนั่นให้คนโหหัวเก่าลงฮอดถึงกะดีเมืองมรณะปุ่นเย้าว่าหนังในแก้มเงากำผากกะนานลง43หัวข้อตั้งอันกว่าเมืองเอเก็บตุปอก2กะนานอ่อน1ต่อถึง34กะดีเมืองคานันนั่นเขากาหมากแป้งหน้าลงหลังแลมืออันเขากินเขาจงอันเขาเอากะดีเมืองเอเก็บตุมานั่นเสียงหมดเย้าจึงปอเขาก็ลาดีเขาเลยว่าซ้ำกว่าเลยซื้อเอาปูนอันเฮาตักกิน
นั่นมาแทนตะว่าหนังในยูตาก็ขึ้นลาตีมันเลยว่าก็อันหลอกเงินตีเฮาค่าหน้าลงหลังนั่นลาดไว้ว่าปอน้องใจสู่อำปาลุยกันตั้งสู่มาจึงสู่อำไรหันหน้าเก่ากล้วยว่าหนังในเย้าปอเฮาปล่อยเจ้อน้องใจเฮากว่าน้องใจเฮาค่ากว่าเลยกันตั้งเฮาค่าจึงเฮาค่าตักกว่าตักลงกว่าแลซื้อเอาปุ่นอันปอเฮาตักกินนั่นมาค่าปอเฮาอำปันมันกว่าจึงเฮาค่าอำลงกว่าค่ากุ้ยลองมันจำก้อนนั่นลาดว่าปอน้องใจสู่อำปาด้วยกันตั้งสู่มาจึงสู่อำไรหันหน้าเก่ากุ้ยว่าหนังในข้าเย้าว่าหนังในอิสราเอลก็ลาดเลยว่าเฮ็ดหือแลสู่ลาดลองอันสู่ยังมีน้องใจนั่นตีก้อนนั่นแลนิกจักยันเชเก่าจื้อไหนมืออันว่าหนังไหนจึงเขาก็ขึ้นลัดเลยว่าก็นั่นจะทำลองเฮาค่าอีกตั้งลองจื้อคือเฮาค่าหน้าลงลางแลปอสู่ยังอาศักยังรีบอยู่คือสู่มีน้องใจเทียงรู้ก่อนคือว่าหนังไหนแลเฮาค่าก็เลยขึ้นลัดนี้ตั้งเสียงค่าเฮาค่าอำฮู้อันมันตักว่าป้าเอาน้องใจสู่ลงมาตะว่าหนังในค่าว่าในยูตาก็สำลัดตีปอมันอิสราเอลนั่นเทียงเลยว่าปล่อยลูกอ่อนในกว่าเลยกันตั้งเกาคาเสกรรมปอเฮ็ดจังนั้นจังจ้าเจมปอเฮาแลเฮาคาอีกตั้งลูกอ่อนเฮาคาจะในตักอำไรตายแลอสักลิบคาเฮาคาตักอ่อนกันลูกแลกว่าแทงคาเกาคาตักเป็นก็อันเอาปุนพรปุ่นมันค่าปอเก่าค่าเอามันขึ้นมาแลเอามันขึ้นไว้กะดีภายหน้าปอเฮาจริงให้เก่าค่าเลยขำอเปียดดีปอเฮาอยู่ตาเสียมทัดสิกำเลยสังอำเฮ็ดเทิงสังอำเฮ็ดเทิงเฮ็ดนั้นอยู่ฐานในจริงเฮาค่ายังปอตักไหลขึ้นฮอดมาทวนถึง2ปอกยาวค่าเย้าว่าหนังในปอเขาอิสราเอลนั่นก็ลาดตีเขาเลยว่าปอเป็นเจ้าหน้าจึงเฮ็ดเจ้าหน้าไหนตะอ่อนกันเอาอันลีเซเปิลอันเป็นยางประจำอีกหนึ่งน้ำพึ่งอีกหนึ่งน้ำสายางมูรันแล้วมักโตอันปักตาปักบาดตำลากะตีเมืองขานั้นในเสเลเสือกันนาทงสู่เสียเอากว่าให้ละเฮ็ดหลัก2ตีก้อนนั้นตะกันนามือสู่ก็ป้าเอาเงิน2ปุ่นกว่าตะเงินอันป้ามาในถงนั้นก็ซ้ำขึ้นป้าเอากว่ากันนามือสู่แลว่าลองตั้งในจังเคไลเป็นมากบเปืออมีสตินั้นกุยว่าในตะป้าเอาตั้งน้องใจสู่เลอ่อนกันลงกว่าตีโกนั่นตะลองหนังหีโกนั่นตักป่วยปีไอ สู่อีกตั้งปิญญาเมนจึงเขียนดอให้พระเป็นเจ้าอนันตาตันคูนั่นอีลูปันอขว้างให้สู่ไลทบกีจูสื่อนาเตอตาโกนั่นสิกำลุยโปเกาตักไลคำไม่เจอปุ่นลูกใจเก่าตั้งหลายจึงเก่ายังโปไลคำไว้เย้าว่าหนังในเขาก็อันกันเอาหลัก2อีกตั้งเงิน2ปุ่นตั้งเป็นยาเมนเสียลงกว่ากะดีเมืองอีเก็บตุเลจุกอยู่กะดีภายหน้าโยเซฟเมื่ออันโยเซฟหันเป็นยาเมนป้ามาเลยกันตั้งเขานั่นจึงมันห้องเอาคนอุบคนทิ้งเจอนั่นเลยลาดว่าห้องเอาคนเจอในกว่ากะดีเฮินตะเอาตูสัตตายเลยมีเฮียนปุ่นอันเขาตักกินตะมือขิงกลางวันเต็งคนจะไหนตักเลยกินเลยกันตั้งเก่าว่าหนังในแลก็นั่นก็ห้องเอาคนจะนั่นกว่ากะดีเฮินโยเซฟคนจะนั่นก็ปืนเลยขามห้องกว่ากะดีเฮินโยเซฟนั่นแหละเขาโกเฮนาเลว่าก็ปืนเงินอันขึ้นป้ากว่ากันในถงเฮาปอกอ่อนตั้งนั่นแหละเฮาตักเลยขามตั้งอันห้องเอาไว้ให้มันเลยให้มันไล่โลพังใส่เฮาแลอย่ายุกเฮาให้เฮาเลยขำเฮ็ดขามันแล
ซิมเอามาลีเฮาจืดในเย้าว่าหนังในเขานั่นอันกันสุดจับสุดจูกะดีกวนอุบกวนทิ้งจึเฮินโยเซฟนั่นแหละจักลาดมันก็ดีหิมพักดูเฮินนั่นเลยว่าเจ้าเฮากำอ่อนตังนั่นเฮาขาลงมาให้เลยสิเอาตังกินตังครบอำมันคันเปลี่ยนคาเมื่ออันเฮาขาขึ้นมือกว่าฮอดถึงก็ดีบางลือแลผุยโถเฮาขานั่นเงินอันจับแสงกันตังเฮาขาหางเผื่อหางมันนั่นยังอ่ำยอมเสียอิดแลมีอยู่ก็ดีปากถงไว้คาเงินจื้อนั่นเฮาขาซ้ำเอาขึ้นมาขาเย้าเฮาขาซ้ำยังปางเงินอันตักไหลมาซื้อเอาตั้งกินตั้งครบนั่นคาเฮาขาอ่ำหู้ลองอันผู้เลยเอาเงินนั่นขึ้นเสาไว้กันในถงเฮาขานั่นขามืออันว่าหนึ่งในจึงก็นั่นก็ลาเลยว่าให้มีตั้งนิมสิกำเลยอย่าไปไม่เจอขี้เจอเงินสูนั่นจึงเกาเลยคำเอาเย้าว่าหนึ่งในเสียเย้าเอา40,000ออกเสียอัปปันที่เขาก็นั่นเอาเขาซ่องไว้กันนะเฮือนโยเซฟเสียเย้าปันน้ำที่เขาแลเขาก็สุกดินเขาดีมากลีเขาตั้งหลายกองปันตั้งกินตั้งครบเข่งกลางวันเต็งโยเซฟตักมาว่าหนังไหนแลเขาอันกันมีเห็นหลักสองไว้ทาลองมันจำเขาเลยยินลองอันว่าเขาตักเลยกินตั้งครบกะดีเฮิรนมันนั่นมืออันโยเซฟฮอดมากะดีเฮิรนนั่นจริงเขาอันกันเอาหลักสองอันเขาป้ามากันในมือเขานั่นแหละเขากันในเฮิรนจูกะดีอันมันแหละคุบหมบกลมความโหเขากันเนือเลียนกะดีภายนามันมันก็ตักลัดเขาเสียเย้าถามว่าโปสูกุนเท่าอันอาศักเยอะอันสุรัดมือกำอ่อนตังนั่นจองอยู่ลีกินหวานอยู่คืออาศักยังรีบอยู่คือมืออันว่านั่นไหนจึงเขาก็ลัดเลยว่าข้าเจ้าเฮาอันเป็นปอข้าเจ้าเฮาเขานั่นอยู่ลีกินหวานอยู่ที่ข้าอาศักยังรีบอยู่ที่ข้าว่านั่นไหนแลคุบหมบกลมโหอยู่กำนั้นมันมุงด้วยแลหันเป็นยาเหม็นน้องใจออกมันลูกใจเมมันนั่นเสียถามว่าก็ในเป็นน้องใจสู่ก็เร็วก็เล็กเสียบนอันสู่ลัดมือกำอ่อนดังนั่นหือว่าหนังในเสียซ้ำลัดว่าลูกใจก็เวให้พระเป็นเจ้าอีหลูเฮ็ดกิจุติเมาสิกรรมว่าหนังในเสียก็เปื่ออันเลยหันน้องใจออกมันแหละมันมีเจออันฮักเนียนเขียนขอดจับเป็นหน้าลงลังแลโยเซฟลูกกว่าคันพะสีมันหาที่อันตักไหลน้ำตาตกนั่นมันเข้ากว่ากันนะลูกที่อันนอนนั่นเสียเย้าน้ำตาตกมันสุกนามันเสียเย้าซ้ำขึ้นออกมากันนอกเอาเองจรีสีแลมีอมิ่งว่าเฮียนตำปันตั้งกินตั้งครบตะว่าหนังในเขาก็เฮียนตำปันปุ่นมันตีหนึ่งปุ่นปีน้องมันตั้งหลายนั่นตีหนึ่งปุ่นกุนเอเก็บตุอันตักกินเลยกันตั้งมันซื้อนั่นตีหนึ่งหางเผื่อหางมันลองมันจำกุนเอเก็บตุเขากินเลยกันตั้งกุนหีบเยลองตั้งอันกินเลยกันเขานั่นเป็นที่อันลีหางเอ็ดเสร็จปุ่นกุนเอเก็บตุเขาเขาซื้อนั่นก็จอมเลยอาศักเขาจ้าเต็มก็อย่าอันไรอาราลูกต้นตัวถึงฮอดก็เล็กเขานั่งเจียนตั้มกันห้างเผื่อห้างมันกะดีภายนาโยเซฟเขาก็หนึ่งในก็หนึ่งด้วยกันอยู่เสเลมีทั้งอันอ้ามหน้าลงลางมันก็เอาตั้งกินอันมีกะดีภายนามันเลปันกว่าปุนอันเขาตักกินห้างเผื่อห้างมันปุนอันเป็นยาเมนตักกินนั่นจ้ำนำ CPI มันตั้งหลาย5ปุนเขาอันกันกินแลฮอดถึงตั้งอันมวนเปียวด้วยกันตั้งมันแก้มเงากำผากระนานลง44หัวเคาะกอกเงินในถงกระนานอ่อน1ต่อถึง34มันสั่งลาดีกวนอุบกวนทิ้งเฮินมันนั่นเลยว่าเอาตั้งกินการเขาปลาไหลนั่นใส่ปันกันในถงเขาเต็มตะเอาเงินอันจับแสงกันตั้งเขาห้างเผื่อห้างมันนั่นใส่ไว้กันในปากถงเขาตะเอากอกเงินเขาอีกจังเงิน
กากเข้าจงมันนั่นใส่ไว้กันในปากทงก็อันอสักเรียกสีปืนนั่นตะวาหนังไหนแลก็นั่นเฮ็ดจอมการหนังอันโยเซฟวานั่นเขียงกลางเนเมื่ออันเมืองเลี้ยงมาจึงเขาไล่ขำตั้งอันป่วยมือกว่าอีกเลยกันตั้งมาลีเขาตั้งหลายมืออันเขาฮอดถึงการนอกเวงจูอันไปไกลนั่นจึงโยเซฟสังลาตีกวนกวนทิ้งเคินมันเลยว่าลูกเลลิบจอมเขากว่าตะบ่คิดเขาจึงลาตีเขาว่าเฮ็ดสังแลสู่เอาลองตั้งอันลีงามแลดอบแตนลองตั้งอันลีอันงามในเปลี่ยนกอกอันเจ้าเก่ากินนั่นใจฮื้อเปลี่ยนกอกอันมันจางเฮ็ดอัตราอันหลักละลายกันในมันนั่นใจฮื้อสู่เฮ็ดลีงามเนื้อลองตั้งอันสู่เฮ็ดเจอหนังในนั่นเย่าลงไปว่าหนังไหนตะว่าหนังไหนแลก็นั่นก็ลิบจอมขึ้นเขาแลลาดการหนังอันสังลาดไว้นั่นเขาก็ขึ้นลาดเลยว่าเฮ็ดสังแลเจ้าเฮาลาดความจึกหนังในค่ะให้อามุเจอหนังนั้นนั่นไกลกันตั้งเฮาค่ะเจ้าเฮาเจอในสิกำเลยโดยคาลูโตกาเงินอันคาเจ้าเฮาเขาไล่ทบหันกันในปากถงเจอนั่นคาเจ้าเฮาเขาซ้ำยังขึ้นเอามากะดีเจ้าเฮาเจมกะดีเมืองขานานปุ้นขายาโปเป็นเจ้าหนังไหนจึงกว่าปืนเจ้าหนังหือแลคาเจ้าเฮาจะไหนตักไหลลักเอาเงินคำกันในเฮือนเจ้าเฮานั่นขากันในคาเจ้าเขาจะไหนก็ทบหันดีผู้เลก็ให้ก็นั่นตายสิกำเลยคาเจ้าเฮาจะไหนก็ตักอ่อนกันขำเฮ็ดคากะติเจ้าเฮาคาว่าหนังในก็นั่นก็ขึ้นดัดเลยว่าให้เป็นการหนังความสูในตะด้วยการทบหันตีผู้เลเสียมว่าก็นั่นตักเลยเป็นข้าเก่าสู่จำตักเลยกลางหล่นอเปียดว่าหนังในเสียเขานั่นอ่อนกันหีบเน็ตชาถงเขาห้างเผื่อห้างมันลงกันเนกันเนลินเสแลผุยก็นั่นก็สอกหาจ้าจิมก็เยอะโดฮอดถึงก็เล็กเลยทบหันกวักนั่นกันเนถงเป็นยามินมือนั่นเขาอ่อนกันตึดสิทธิ์โคนุ่งเขาเปียดเสียวกูก็กวนซ้ำขึ้นเอาโคเขาตั้งหลายกันเนือมาลีตั้งหลายสิเลขึ้นเมื่อกว่าจุกะดีเวงยูตาอีกตั้งปีน้องมันจะนั่นขึ้นฮอดถึงกะดีเฮินโยเซฟเสียวอันกันคุบหมบกันเนือลินกะดีภายหน้าโยเซฟโยเซฟก็ลาดีเขาเลยว่าลองตั้งอันสู่เฮ็ดในเป็นเจ้าหนังหือสู่หูลองอันกวนใจเจ้าหนังเก่าในจังเฮ็ดอัตราอันหลากหลายนั่นหือว่าหนังไหนยูตาก็เราลาดเลยว่าข้าเจ้าเฮาเขาเจ้าไหนตักขึ้นลาดีเจ้าเฮาไล่เจ้าหนังหือข้าตักว่าไล่เจ้าหนังหือข้าตักให้ตัวเจ้าเก่าเราตั้งอามุในไล่จึงเจ้าหนังหือข้าพระเป็นเจ้าทบหันอเปียดข้าเจ้าเฮาเจ้าในเย้าที่ข้าเย้าข้าเจ้าเฮาเขาตั้งหลายเจ้าเจียมก็อันไรขามตั้งอันทบหันกวักกันเอามือมันนั่นเปลี่ยนข้าเจ้าที่ข้าเย้ามืออันว่าหนังไหนจึงมันขึ้นลัดเขาเลยว่าให้ลองตั้งอันตักเฮ็ดเจ้าหนังในนั่นไกลกันตั้งเก่าสิกรรมก็อันไรขามตั้งอันทบหันกวักกันเอามือมันนั่นตักเลยเปลี่ยนข้าเก่าสู่จ้ำอ่อนกันมือขึ้นมือกว่าจุกะดีปอสู่นั่นนิมดีตะว่าหนังในมือนั่นยุตะสุดจับสุดจุกะดีหิมมันเลยเราลาดว่าเจ้าเฮาให้ข้าเจ้าไลเอาตั้งความกำหนึ่งเราลาดดีหูเจ้าสิกำขาอย่าไปเจอไม่ใครจ้าดีข้าเจ้าเฮาสิกำดีข้าเฮาเป็นเหมือนหนังคุณเฮาคำผารอดีข้าเจ้าเฮาเป็นเหมือนหนังคุณหอคำผารอดีข้ามืออันเจ้าเฮาถามดีข้าเจ้าเฮาเขาเลยว่าสุมีปอหือสุมีน้องใจหือว่าหนังไหนนั่นข้าเจ้าเฮาเขาจะไหนก็ขึ้นเราลาดีเจ้าเฮาเลยว่าข้าเจ้าเฮาจะไหนมีปออันอาศักยาวหนาอีกจังลูกใจก็เล็กก็หนึ่งอันมันไหลมืออันอาศักมันปอทนกี่นั่นปีไอมันตายเย้าปีขาในลูกใจอันมี
มีมันเกิดเล่งมาจนนั่นกึดยันไว้มันก็เหลียวกวยแลโปมันหักมันหนาคาออมืออันวานังในจึงเจ้าเขาก็ขึ้นลาดีคาเจ้าจื้อในเลว่าอ่อนกันเอามันลงมากะทีเก่าให้ตาเก่าไล่หันมันตะวานังในแลคาเจ้าเขาจื้อในก็เราลาดีเจ้าเขาเลยว่าก็เล็กนั่นอำผาดอำยันกันตั้งโปมันไรคาโปมันผาดยันกันตั้งโปมันจึงโปมันตักตายที่ขาเย้าวานังในก็อย่าเจ้าลาดีข้าเจ้าเฮาเขาจื้อในเลยว่าปอน้องใจสู่ก็เล็กเสียปืนนั่นอำป้าเลยกันตั้งสู่ลงมาจึงกำลืนสู่ตักอำไลหันหน้าเก่าแทงกุ้ยว่าหนังในแลข้าเจ้าเฮาจื้อในมืออันขึ้นมือหอดถึงกะดีปอข้าเจ้าเฮาเขานั่นเฮาข่าวอันกันเอาความเจ้าเฮาขึ้นลัดบันตีปอเฮาข้าเจ้าเฮาเขานั่นขย้าปอข้าเจ้าเฮาปอข้าเจ้าเฮาเขานั่นก็ลาดว่าซ้ำกว่าเลยซื้อเอาเทียงอีกหนึ่งปุ่นอันเฮาตักกินตะว่าหนึ่งในแรกค่ะเจ้าเฮาจื้อในก็ขึ้นลาดเลยว่าเฮาค่ะอำลงกว่าเลยค่ะปอเฮาค่ะเลยป้าเอาน้องใจก็เล็กกว่าจึงตักกว่าอปออำเลยป้าน้องใจก็เล็กกว่าจึงอำเลยหันหน้าเจ้านั่นค่ะก้วยว่าหนึ่งในแรกปอข้าเจ้าเขานั่นก็ขึ้นลาดดีข้าเจ้าเขาเลยว่าการนังอันสู่หู้อยู่นั่นเมเก่าเกิดเร่งลูกใจมาสองก็ตีเก่าก็หนึ่งจำออกเสียก็ตีเก่ากว่าเย้าเก่าเลยว่ามันเลยคำทั้งอันคบยอกคบย่อยแปดเย้าเจ้าเจมขิงกาล่านั่นเก่าอำไรหันมันก็เล็กในก็โปสู่เอาผ่านสีก็ตีเก่ากว่าแลพอเพฮอดถึงก็ดีมันจึงสู่ตักเอาตั้งอันยินผ่านเจอนั่นฮอดถึงฮอดให้คนหูหอกเก่าในลงฮอดก็ดีเมืองมรณะปุ่นกวยเย้าว่าหนังในคาปืนในแลพอข้าเจ้าเขาจะในยังอ่ำขึ้นป้าเอาน้องก็เล็กนั่นแหละขึ้นมือกว่าดีปอข้าเจ้าเขานั่นจึงก็เปือสักมันกวยอีกจังก็เล็กในนั่นอยู่แลโปมันหันลองอันเฮาข้าอำปะก็เล็กนั่นจริงมันตักตายข้าตักเป็นตั้งอันข้าเจ้าเขาเอาตั้งอันยินผ่านถึงเจ้านั่นเฮ็ดให้คนหูหอกปอข้าเจ้าเขานั่นลงฮอดถึงกะดีเมืองมรณะปุ่นข้าเย้าข้าเจ้าเป็นก็อันใดฮับตุงเอาก็เล็กในกะดีปอข้าเจ้าเลยว่าปอเก่าข้าอำเอามันขึ้นมาจุกะดีปอจึงให้เก่าข้าไล่คำอเปียดีปอข้าอยู่ตาเสียมทัดสิกำเลยว่าหนังในเย้าที่ข้าปืนในแลให้ข้าเจ้าไล่เป็นต่างตัวก็เล็กในเสเลกึดเศร้าไว้อยู่เสียเย้าให้เป็นก็อันคำเฮ็ดคาดีเจ้าสิกำขาก็เล็กในจำให้มันไล่กว่าเลกันดังปีไอมันดังหลายนั่นสิกำดีค่ะปอข้าเจ้าอำปาก็เล็กในกว่าจึงตักขึ้นมือกว่าจุกะดีปอข้าเจ้านั่นไล่จึงหนึ่งอยู่ที่ข้าเจ้าตักไล่หันพี่อันฮอดถึงกะดีปอข้าเจ้าเขานั่นข้าเย้าว่าหนังในแก้มเงากำผากนานลง45หูข้อโยเซฟลัดเนลองโตเจ้าเก่ากนานอ่อน1ต่อถึง28มือนั่นโยเซฟชุบทิ้งสลีอิงสลีกะดีอินเตรีกะดีภายนาก้นอันมีดีมันจื้อนั่นไลเลมันห้องเสียนเลยว่าให้ก้นตั้งเสียงตั้งลงอ่อนกันออกเสกะดีเก่าในกว่าสิกำตะว่าหนังในมืออันมันหมอกเนจาที่มันดีปีไอมันจื้อนั่นจึงมันก้นตั้งที่สีเหลียนมีกะดีนั่นสิก้นมันก็ขึ้นเฮ็ดตั้งเสียงอันใหญ่หนาห้องให้ก้นอีกเก็บตู้ตั้งหลายอีกตั้งก้นเฮือนก้นยีขุนหอกคำผารอจื้อนั่นไหลเงิน
โยเซฟละดีปีไอมันจื้อนั่นเลยว่าเกาคาเป็นโยเซฟคาออโปเกาคานั่นอสักรีบอยู่หือว่าหนังไหนออปีไอมันจื้อนั่นกวางเจอยงเจอตัวถึงฮอดทัมโปขึ้นลัดความต่อมันไลออโยเซฟโกลาดีปีไอมันจื้อนั่นเลยว่าสุดมาจำกะดีเกาคาตะมืออันว่าหนังไหนจึงเขาก็อันกันสุดจูจำออมันก็ลาดเลยว่าเขาคาเป็นโยเซฟนอกใจสู่อันสู่ไล่คายกว่ากะดีเมืองอีเก็บตุนั่นออโตเร็วในอย่าไปมีเจออันเล็กอันโอนแลเจอไม่ใครจ้าดีตัวเจ้าเก่าก็เพื่ออันสู่ไล่คายแม่นเก่าคามากะดีในสิกรรมลองมันจำพระเป็นเจ้าปวดไล่ป่วยใจเก่าคามากะดีในอ่อนตั้งสู่ให้ไล่จอยแถมอสักโกนออตั้งอันเป็นเข้ากาหมักแป้งกันในลิ้นเมืองในไล่2 ปีเย้าปีอันไล่เฮ็ดหน้าได้ปัดเขานั่นยังมีอยู่5 ปีลูกก่อนออพระเป็นเจ้าป่วยเจ้าเก่าคามาอ่อนตั้งสู่ให้สู่เลยกึดยันกันในลิ้นเมืองในอีกตั้งให้ไล่เอาตั้งอันเกตช็อตอันยาวหนาให้อสักสู่กัดยินช้ำสาออเปื้อในแลสู่ปล่อยเจ้าเก่าคามากะดีในเจอพระเป็นเจ้าปล่อยเจ้าเก่าคามาออมันเจ้าค้านเก่าไว้กันในอาราปอดีคุณหอคำผาร้อในอาราก็อันอุบเปิงกันเนือหอคำในอาราเจ้าอันอุปเปิงเมืองเอเก็บตุกามีจังสิ่งจังลงในเย้าอ่อนกันฮิตขันพระเลยขึ้นมือกว่ากะดีปอเฮานั่นเลยลาดีมันเลยว่าลูกใจปอเฮาโยเซฟนั่นลาดว่าพระเป็นเจ้าให้เกาคาเป็นเจ้าเมืองเอเก็บตุกามีจังสิ่งจังลงขาเย้าลงมากะดีเกาคาในสิกรรมอย่าไปเฮ็ดก้อยเฮ็ดเทิงอยู่ปอเฮาตักเลยอยู่กะดีเมืองก่อเสียงอ้อจ้าเจมปอเฮาเลตั้งหลายอีกตั้งการมีดีปอเฮาตั้งสิ่งตั้งลงนั่นตักเลยมีกะดีอันจำเกาคาอ้อเกาคาตักเลยเล่งดูปอเฮากะดีนั่นอ้อลองมันจำตั้งอันเขาตักตั้งอันเขาตักกาหมักตักเปียงนั่นยังกึดแก่นอยู่5 ปีก่อนอ้อกูจ้าเจมปอเฮาแลกวนเฮือนกวนเยอีกตั้งการมีที่ปอเฮาตั้งสิ่งตั้งลงฮอดตั้งฮอดถึงตั้งอันอยากอันผ่านอวาหนังในตะด้วยรู้มักดาสู่อีกตั้งมักดานอกใจเก่าคาเป็นยาเมนไลหันลองอันเก่าคาเอาซุปเก่าคาลัดต่อสู่นั่นอยู่อสุตักหมอกลัดลองจ้าเจมมุนเจจิมอันเก่าคาไลกาดีเมืองเอเก็บตุกาอันสุไลหันตั้งสิ่งตั้งลงนั่นกาดีปอเฮาอสุจักไลเฮ็ดขันฟ้าเลยป้าเอาปอเฮาลงมากาดีเมืองในว่าหนังในเสียามันกดคอน้องใจมันเป็นยาเมนแลห้องไฮเป็นยาเมนก็กดคอมันแลห้องไฮลิ้นเสนมปีไอมันตั้งสิ่งตั้งลงเลยห้องไฮต่อกันตั้งเขาเย้านั่นปีไอมันจะนั่นอ่อนกันลาดความต่อกันตั้งมันกะดีหอคำยินสตางเสียงข่าวลองอันปีไอโยเซฟจะนั่นหอดมาเย้านั่นแลจ้าเจมคุณเฮากำผาโรแลคามันกนมันตั้งหลายถูกเจอจึกเจอหนาคุณเฮาคำผาโรก็มีอามิงลาตีโยเซฟเลยว่ามาจากไรลาตีปีไอมาจะไหนจะหนังคือวานในจำสูเฮ็ดจะหนังในตาอ่อนกันเอาโคเอาเล้งต่างกันเนื้อจะเรียกสันสู่ตั้งหลายเลยขึ้นมือกว่ากะดีเมืองคานันปุ่นดูก่อนตาเอาปอสู่อีกตั้งก้นหืนก้นเยสู่ตั้งหลายเลยมากะดีเก่าตักเอาเจจิมเมืองอีกเก็บตุปันแดงสู่ก็ตักเลยกินขวัญน้ำมันเหรียญเปออันอามิ่งเจ้ามีแลอ่อนกันเฮ็ดเจ้าหนังในตะปุ่นเมยิ่งสู่อีกตั้งลุกอ่อนสู่ตั้งหลายจึงเอาโลยทากันในเมืองเอเก็บตุในกว่าเสียเย้า
ป้าเอาปอสุเลมาตะอย่าไปเสียหลายอุกจากโคเลงสูจ้าเจมเมืองเอเกปตุกามีจังเสียงจังลงเปลี่ยนอุกจากสุเย้าวานในเสียเย้าลูกใจอิสราเอลเจ้านั้นก็อ่อนกันเฮ็ดเจ้านั้นแลโยเซฟก็เอาโลยาทาเลยอีกตั้งจะเล็กตั้งกินปุ่นอันเขาตักกินกาตั้งเหล่านั้นปันทีเขาการอันคนหอคำผารอมีอามิงนั่นอที่เขาตั้งเสียงตั้งลงนั่นก็มันเอาโคนนุงปุ่นอันตักปุดตั้งหลายนั่นปันที่เป็นจาเมนก็มันทับแทงแลปันเงิน3 ปักจับตั้งโคนนุงอันตักปุดตั้งหลายหาจุ่มที่ปอมันก็มันเอามาลีอันต่างเครื่องเปิงอันเลียนงามเมืองเอเกปตุนั่น1มาลีเมอันต่างเข้าจุ่มเขานั่นตั้งกินตั้งคบปุนอันปอมันตักกินกาตังนั่น11แลปันกว่ามันสั่งลาดีเขาเลยว่าสุยาปีพิษกันกาตังว่าหนังในสีเย้าปล่อยปีไอมันจึนั่นขึ้นมือกว่าหนังนั้นแลเขาออกเสียกันเนเมืองอีเก็บตุว่าแลฮอดถึงกะดีพวกเขาอยากกูบกันเนเมืองขานนั้นนั่นเสียเย้าอันกันหมอกลาดีมันเลยว่าโยเซฟอาศักลิบอยู่มันเป็นก้อนอุบกันเนเมืองอีเก็บตุดังเสียดังหลงนั่นมืออันว่าหนังในจึงยากุบนั่นโหเจอกัดกว่ามวยกว่าแลมันยุ่มความเขานั่นไรเขาก็อันกันขึ้นหมกลาดความอันโยเซฟสั่งลาดตั้งเสียงตั้งลงจึงนั่นพวกเขายากุบนั่นมืออันในหันโลยทาอันโยเซฟปันมาปูนอันมันตักขี่เจอนั่นจึงหัวใจมันซ้ำขึ้นอุ่นขึ้นหลีมาอิสราเอลก็ลาดเลยว่าโบลูก่อนตาโยเซฟลูกใจเก่านั่นอาศักยังรีบอยู่จูอันก็ไปตายในจึงก็ตักกว่าเลยด้วยมันลูก่อนว่าหนังในแก้มเงากำผากันนั่นลง46หูเคาะยากุบกว่าเมืองเอเกปตุกันนั่น1:34มือนั่นอิสราเอลป้าเอากาอันมันมีตั้งสิ่งตั้งลงเสียเย้าจอมตั้งกว่าแลฮอดถึงกะดีเประสีฟ้าเย้าเฮ็ดตั้งอันปุกจ่อยิดที่พระเป็นเจ้าปอมันอีจับนั่นเขียงการขึ้นพระเป็นเจ้าเอาตั้งเปียติกเจ้าแลห้องอิสราเอลเลยว่ายาคูบว่าหนังในแลมันก็เลยว่าข้าเจ้ามีอยู่ที่ข้าว่าหนังในมันเจ้าก็มีอามิ่งเลยว่าเขาเป็นพระเป็นเจ้าปอมานั่นอย่าไปกูลองอันตักเลยลงกว่ากะดีเมืองเอเกปตุปุ่นนั่นเขาตักให้มาเปลี่ยนกวนมิวอันใหญ่หนากะดีนั่นเขาตักลงกว่าเลยกันตั้งมากะดีเมืองเอเกปตุปุ่นกำลืนเขาซ้ำตักเอามาขึ้นมาดูก่อนโยเซฟตักเลยเอามือมันต่างใส่กันหมักตามาว่าหนังในแลกำนั้นยากุบซ้ำลูกออกเสกดีเปราเสฟ้าแลลูกใจอิสราเอลจื้อนั่นอ่อนกันเอาจ้าเจมปอกเขายากุบแลลูกอ่อนเลยตั้งผู้ยิ่งเลยต่างใส่กันโลยทาอันคนหอคำผ่ารอปันมาปุนอันมันตักขี่นั่นกว่าแลยากุบอีกตั้งจื้อคือมันตั้งเสียงตั้งลงเอาตริกสันเอาเขาอีกตั้งปุ๊บจากโคเลงเขาอันเขาไล่กะดีเมืองขานันนั่นสิเลป้ากว่ากะดีเมืองเอเกปตุมันก็จ้าเจมโตมันป้าเอาลูกใจมันเหลอหลานใจมันเหลอลูกยิงมันเหลอหลานยิงมันเหลออันเปลี่ยนจื้อคือมันตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นสิเย้ากว่ากะดีเมืองเอเกปตุชื่อเสียงอิสราเอลอันฮอดถึงกะดีเมืองเอเกปตุฉะนั้นจำเป็นยากุบอีกตั้งลูกล่างมันตั้งหลายลูกใจโดนมันรูปเป็นลูกใจรูปเป็นหานุดพาลูกเฮจรุนดังกามิลูกใจซิมุนเยมุยละยามินหัดยาเข็นโจหาอีกตั้งโซละลูก
ใจมียิ่งเจอคือคนขานันลูกใจลีวิกีราสุนอหัดเมรารีลูกใจยุตะเอราออนันและเซลเพริจาระในเขาเจอนั่นเอระตั้งออนันตายกว่ากันในเมืองขานันนั่นลูกใจเพริตเฮสรุนตั้งหามูละลูกใจอิสคาดอละผู้ว่าโยพะสิมหุนลูกใจจีปุลุนสริเกลุนยาลีละเขาจะในจำเป็นลูกใจอันลีอาเกิดเล่งอีกเลยกันตั้งลูกยิงมันที่หน้านั่นกดียาคุบกันในเมืองป่าตันอารามลูกใจมันตั้งลูกยิงมันตั้งสิ่งตั้งลงตั้งลงป้องกันมี30ใบ3ก็ลูกใจกัดจีพิวพักกิสุนีจปุนริอารอลิลูกใจอาสายิมนาอีสวาอีสวีเปริยาอีกตั้งเจระอันเป็นลูกยิงเขานั่นลูกใจเปริยาเฮมาตั้งปาลชิละเขาจะในจำเป็นลูกใจอันจิปละอันลาปันดีลูกยิงมันลีอาเกิดเล่งมากดียาโกบเขานั่นมี16ก็ลูกใจราคิละมียาโกบเกิดนั่นเป็นโยเซฟตั้งเป็นจามินลูกใจอันโยเซฟไลกันในเมืองอีเก็บตุดีอาสนัดลูกยิงโปติเพระอันเป็นยิดโปรหิกเวงอานะนั่นเป็นมนาเสดังเอฟเรมลูกใจเป็นยามินเป็นเปละเบคาอาสเปละเกระเนมันเอฮิโรซามูปิมรูปิมอารัตะเขาจะได้จำเป็นลูกใจอันราเคลาเกิดเล่งมาดียากุบเขามี14ก็ลูกใจตันเป็นรูซิมลูกใจนับทลีเป็นยาเซละกูนี่เยจาซีลิมเขาจะได้จำเป็นลูกใจอันปีละหาอันลาปันดีลูกยิงมันราเคละนั่นเกิดเล่งมาดียากุบเขามี7ก็ลูกใจลูกเปิ้ลยากุบอำไรว่าอำไปว่าไปป้าเขาเจอนั่นเขาเจออัน10ออกมากดียากุบแลกว่าเลยกันตั้งมันกดีเมืองเอเก็บตุนั่นมี60ปลาย6ก็ลูกใจอันโยเซฟไลกันในเมืองเอเก็บตุไว้นั่นมี2ก็เปิ้นในแลก้นจื้อคือยากุบอันฮอดถึงกดีเมืองเอเก็บตุตั้งเสียงดังหลงนั่นซ้ำมี70ก็เต็มมันป่วยเจอยุตะกว่าอ่อนตั้งมันกดีโยเซฟไฮไลอ่อนเอามันกว่าส่งกดีเมืองกอสินเสียเขานั่นอันกันฮอดถึงกดีเมืองกอสินโยเซฟก็หางโลยท่าสิเลกว่าจื้อกดีเมืองกอสินไฮไลฮับเอาตั้งปอมันอิสราเอลแลฮอดถึงกดีมันนั่นเสียกอดคอมันเสียแลห้องให้อยู่กันในคอมมันนั่นพึงหน้าลงลางอิสราเอลลาตีโยเซฟเลยว่ากำในจึงเกาตายก็อย่าตะก็เลยหันหน้ามาเย้ามาในอสับยังรีบอยู่วันไหนโยเซฟก็ลาตีปีไอมันตั้งหลายอีกตั้งคนหืนคนเย่ปอมันจะนั่นเลยว่าเขาขาดตัดกว่าจูกติคนเขาข้ามผาโรเลยเราลาตีมันเจ้าเลยว่าพีไอขาเจ้าตั้งหลายอีกตั้งคนหืนคนเย่
ปอข้าเจ้าอันอยู่กะดีเมืองขานั้นปุ่นจะนั่นฮอดมากะดีข้าเจ้าในเย้าที่ข้าเย้าเขานั่นเป็นคนอันเล่งโซทิ้งโซข้าออเป็นคนอันจังเล่งจะเรกสันติข้าออเขาเอาปามาจ้าเจมผงโซผงโวเลกาอันเขามีจังสิ่งดังหลงจะนั่นที่ข้าออวานังในออกำลืนโปหันคุณหอคำผารอห้องสู่เลถามว่าสู่จังสร้างเหตุการงานกาสังวานังในจึงสุดักเราลัดเลยว่าข้าเจ้าเฮาจะในอีกตั้งปูมันข้าเจ้าเฮาจะในเป็นคนอันเล่งตะเรกสันจ้าเจมมือเล็กต่อถึงฮอดถึงมือเหลียวในข้าออวานังในอปอเฮ็ดจะนั่นในจึงดักเลยอข้างอันอยู่กันในเมืองก่อเฉินในก้นอันเล่งโซทิ้งโซจำเป็นที่อันลีหังเอ็ดเศษปุ่นก้นอีกเก็บตุตั้งหลายจามเงากำผากันนานลง47กันนานอ่อน1ต่อถึง12มือนั่นโยเซฟเข้าจูกะดีคนหอคำผารอเลยเล่าลัดว่าปอข้าเจ้าอีกดังปีไอข้าเจ้าตั้งหลายป้าเอาผงโซผงโวอีกดังการมีจังสิ่งตั้งหลงนั่นสิเลยลูกสีกะดีเมืองขานันปุ่นฮอดมาเลยมีอยู่กะดีเมืองก่อฉินที่ข้าออวานังในเสียเย้าเลือกเก็บเอาหาก็กาในปีไอมันตั้งสิ่งตั้งหลงจะนั่นสิเลยซ่องเขากะดีภายหน้าคุณหอคำผารอคุณหอคำผารอก็ทำได้ปีน้องมันจะนั่นเลยว่าสุจังสร้างเหตุการณ์งานกาสังเมื่ออันว่าในจึงเขาก็เล่าลาดีคุณหอคำผารอเลยว่าข้าเจ้าเขาอีกตั้งปูมอนข้าเจ้าเขาเจอในนั่นเป็นคนอันเล่งโซทิ้งโซดีข้าวานังในเขาซ้ำเล่าลาดีคุณหอคำผารอแทงเลยว่าเปื่ออันกะดีเมืองขานันปุ่นเขากาหมักแป้งหนาลงลางเลยมีปุ่นอันผงโซผงโวตักกินนั่นแหละข้าเจ้าเจ้าในจังอ่อนกันมาให้ไล่ส่วนปึงกันในเมืองเจ้าในที่ข้าเย้าเปื่อในแหละแค่ดอปันอข้องให้ข้าเจ้าเขาเจ้าในไล่อยู่กันในเมืองก่อเฉินเสกำที่ข้าวานังในคนเขากำพารอก็ลาดีโยเซฟเลยว่าพวกมาอีกจังปีไอมาตั้งหลายขอดมากะดีมาปอมาตั้งปีไอมาตั้งหลายขอดมากะดีมาเย้าเมืองอีกเก็บตุมีอยู่กะดีภายหน้ามาให้ปอมาอีกตั้งปีไอมาจะนั่นเลือกเก็บเอาที่อันลินลีเสเปือนนั่นชาที่อยู่ปันกะดีเมืองก่อฉินปุ่นตาปอมาคู่ลองอันกะในเขานั่นมีก็อันจังหมอจากจังหมอลักเหลี่ยมกำพองจึงข้านเขาไว้ให้อาราก็อันอุปเปิงเนื้อผงตริกสันเกาตะวานังในโยเซฟเอาโปมันยากุบมันมาสร้างเขาเลยไว้กะดีภายหน้าคุณหอคำผารอเลยยากุบก็ปันตั้งลีดีคุณหอคำผารอคุณหอคำผารอทำดียากุบเลยว่ามือวันขบนี่ปีเมืองอสักมาตักเลยนำแล้วเย้ามืออันวานั่นจึงยากุบเล่าลาดดีคุณหอคำผารอเลยว่ามือวันอสักอันข้าเจ้าเลยเป็นแขกอาการตู้เลยป่วนมาเย้านั่นเลยปักปลาย30ปีเมืองตีขาเย้าเมื่อวันขบนี่ปีเมืองอันข้าเจ้าอสักรีบอยู่มาเย้านั่นเกนาแลให้เมืองตีขาคืดเมื่อวันปีเมืองอสักปูมอนข้าเจ้าอันว่าเมื่อวันอันเขาเป็นแขกอาการตู้นั่นตีขาวานังในสีเย้าอยากกุบปันดังลีดีคุณหอคำผารอแลออกสีกะดีคุณหอคำผารอนั่นกว่าสีโยเซฟเอาโปมันอีกทางปีน้องมันเจอนั่นคาดีอยู่แลปันเขาไล่เปิ่งกันในเมืองเอเก็บตุกะดีอันลีเซเปินอันว่ากันในลินรามสิตจอมการหนังอันคนหอคำผารอมีอมิงนั่นโยเซฟเอาตั้งกินตั้งคบเล่งหรือโปมันอีกตั้งปีน้องมันตั้งหลายตั้งคนเฮือนคนเยโปมันจะนั่นจอมการหนังอันเขามีลูกอ่อนนางอ่อน
นั่นหัวข้อยากุบตั้งอันเป็นเข้ากาหมักแป้งกันนั้นอ่อน13ต่อถึง31กันเนอเมืองนั่นกูตีโกแลนมีตั้งกินตั้งครบละลาลองมันจำเป็นตั้งอันเข้ากาหมักแป้งหนาลงหลังท่านปอเมืองเอเก็บตุอีกตั้งเมืองขานันเจอนั่นแห้งไหลโอนกว่าปือตั้งอันแห้งไหลโอนกว่าปือตั้งอันเปลี่ยนเข้ากาหมักแป้งนั่นโยเซฟซิมเอาเงินกาอันมีกติเมืองเอเก็บตุอีกตั้งเมืองขานังอันเป็นกาเข้าจงอันซีเอานั่นไว้แลสร้างเข้ากันในขอคำผารมืออันเงินกติเมืองเอเก็บตุอีกตั้งเมืองขานันนั่นเสียงกว่าเย้าจึงคนเอเก็บตุตั้งเสียงตั้งลงอ่อนกันมากติโยเซฟเลยเราลาดเลยว่าเข็นโตปันตั้งกินสิกรรมดีคาเจ้าเฮาเขาจะไหนปืออันเงินหมดกว่าเสียงกว่าเย้าตักไหลตายกติภายนาเจ้าเฮาเจ้าหนึ่งคือที่คามืออันว่านั่นไหนจึงโยเซฟโกลาดเลยว่าอ่อนกันเอาจริกสันสู่ปันตะพอเงินเสียงเย้าจึงก็จักปันตั้งกินตั้งคบปุนกาอันตริกสันสู่เจ้าในว่านั่นไหนแลเขานั่นเอาจริกสันเขามาที่โยเซฟเลยโยเซฟก็ปันตั้งกินตั้งคบปุนกาคันมาผงโซผงโวมาลีเขานั่นแหละปีนั่นเอาตั้งกินตั้งคบปุนกาคันจริกสันเขากามีตั้งเสียงตั้งลงนั่นเล่งดูเขาปีนั่นเสียงเสียเย้ามีปีตุเตียอ่านเขาอ่านกันมาที่มันแลเราลาดเลยว่าข้าเจ้าเขาจะได้ทิมแมบลองทิมแมบลองอันเงินข้าเจ้าเขาจะได้เสียงมดเสียงเย้ามดเย้าอีกตั้งลองอันเจ้าเขาไหลผงจะได้สันข้าเจ้าเขาจะได้เย้านั่นกะดีภายนาเจ้าเขาที่ข้าหรือเสโตตั้งกวักเหรียญข้าเจ้าเขาจะได้กึดจันกาสังไว้กะดีภายนาเจ้าเฮาที่ข้าเย้าก็เปิดจะหนึ่งหึงแลข้าเจ้าเฮาจะได้ตักเลยตายซื้อนาไตตาเจ้าเฮาแลกวักเหรียญข้าเจ้าเฮาจะได้ตักเลยลู่เหลียวตักเลยลู่เลยเหลียวจะหนึ่งคือข้าแค่นดอกปันตั้งกินตั้งครบแลซื้อเอาข้าเจ้าเฮาจะได้อีกตั้งกวักเหรียญข้าเจ้าเฮาจะได้สิกรรมดีข้าเจ้าเฮาจะได้อีกตั้งกวักเล่นข้าเจ้าเฮาจะได้ตักคำเฮ็ดข้าที่คนเฮาคำผารอที่ข้าลองหนังหือข้าเจ้าเฮาจะได้ตักไหลตายแล้วสักรีบอยู่อีกตั้งลองหนังหือเมืองเจ้าเฮาตักไหลเป็นตีอันเศษอันเย็นจึงแค่นดอปันปันพันสิกรรมดีข้าว่าหนังในเสียโยเซฟซื้อเอากวักเล่นกันในเมืองเอเก็บตุตั้งสิ่งตั้งลงนั่นปุนคนหัวคำผารก้นเมืองเอเก็บตุอ่อนกันขายกวักลิ้นอันเขาเบิ่งห้างเผื่อห้างมันก็เปิดตั้งอันเขากาหมักแป้งยาวหนาคึกหนาที่เขานั่นแลลิ้นเจ้านั่นเลยเป็นผ่านตาคนหัวคำผารคนตั้งหลายจำให้มันลูกเสกดีหิมลิ้นเมืองเอเก็บตุเจ้าเจมพาย1ต่อถึงฮอดถึงเมืองอันกันค่ายที่อยู่กะดีเนเวงตั้งหลายลิ้นอันยิดโปรหิกตั้งหลายปึงจำมันซื้อเอายิดโปรหิกเจ้านั่นอ่อนกันไล่ปุนไล่ตาดีคนหอคำผารอเลยกินปุนกินตาอันคนหอคำผารอปันที่เขาเพื่อในแลเขาไล่ขายกวักลิ้นเขานั่นโยเซฟโกลาดีคนเมืองตั้งหลายในว่าวันเมื่อไหร่เขาซื้อเอาตูสู่ตั้งลินสู่ปูนคนหอคำผารอเย้าเอาพันอันมีกะดีในแลเฮ็ดให้เฮ็ดนาตะมืออันไรซิมหมักซิมพวกนั้นจึงตักเลยเอาหาปูนหนึ่งสักตีคนหอคำผารอสี่ปูนจ้ำตักเลยเปลี่ยนตีอันสู่เปิงปูนอันสู่ตักเลยเฮ็ดตั้งอันหวานหวานพันกันเอาให้นาตั้งอันสู่กินสู่ครบอีกตั้งอันสู่เล่งหลู
กวนเฮือนกวนเยสู่ตั้งหลายลูกอ่อนล่างอ่อนสู่จื้อในว่าหนังในเขานั่นก็เราลาดเลยว่าเจ้าเฮาเกเสอาซักข้าเจ้าเฮาจื้อในที่ข้าเย้าแค้นดอให้ข้าเจ้าเฮาเขาจื้อในเลยทบเกจูสือนาไตตาเจ้าเฮาสิกรรมดีข้าเจ้าจื้อในตักเลยอ่อนกันเป็นข้าคุณเฮาพัมพารอที่ข้าว่าหนังในเปิ้นในแลลองหนังคือคุณเฮาค้ำพารอตักเลยเปิงหาปูนหนึ่งจึงยอเสพจีอย่างไว้ธรรมสัตว์อันเตอยู่กันในเมืองเอเก็บตุหันต่อวันมือในก้อยกากวักเลียนยิดบรอเฮกเจนั้นก้อยคุณเฮาค้ำพารออำไรเปิงคนอิสราเอลเจนั้นอยู่กันในเมืองเอเก็บตุกันในเมืองก่อเสียนนั่นแลอ่อนกันจังมักจังมีอกจากโคเล่งแลเกิดเล่งลูกเล่งล่างเหย่าเพนนำขึ้นมายากุบอยู่กติเมืองเอเก็บตุ17 ปีแลขบนี้ปีเมืองอาซายากุบมีปากปลาย7 ปีอิสราเอลนั่นมืออันขิงอันมันตักเลยตายนั่นจะมานั่นจึงมันห้องเอาโยเซฟลูกใจมันแลนาดว่าพวกเอาเลยทบเกจูสือนาไตตามือจึงเอามือมาไว้กระเตอขาเกาตะมีกรุณาดังเสจาสิเลเฮ็ดดีเกาตะอย่าบีสร้างเกี่ยวเกากะดีเมืองเอเก็บตูในเมื่ออันเกานอนลุยกันเกาดังปูมันเกาจื้อในจึงเมาจักไลเอาเกาออกสีกันในเมืองเอเก็บตูในกว่าแลสร้างเกี่ยวเกากันในป่าหิวเขานั่นว่าหนังในโยเซฟโกลาดเลยว่าเขาขาดตักเฮ็ดจอมกันหนังอันโปเฮาว่านั่นข้าว่าหนังในโปมันซ้ำขึ้นลาดเลยว่าเฮ็ดตั้งอันกินอันว่าดีเก่าตะมืออันว่านั่นในจึงมันก็เฮ็ดตั้งอันกินอันว่าอิสราเอลก็เฮ็ดตั้งอันกลมความโหกันเนือโหตีนอนมันแก้มเงากำผากระน้ำดง48หูเคาะมนาเสตั้งเอเฟรมกระน้ำอ่อน1ต่อถึง22ลื่นนั่นกวนก็1หมอกลาตียอเซฟเลยว่าด้วยคารู้ปอเจ้าเฮามีตั้งไข่ตั้งเป็นอยู่คาว่าหนังในเสียวมันป้าเอามนาเสตั้งเอเฟรมลูกใจมัน2ก้อนนั่นแลกว่ากวนก็1หมอกลาตียากุบเลยว่าด้วยขาลูลูกใจเจ้าเฮาโยเซฟมาดีเจ้าเฮาคาว่าหนังในแลอิสราเอลก็เอาแห้งแลลูกนั่งอยู่กันเนือตีนอนมันมือนั่นยากุบลาดีโยเซฟเลยว่าพระเป็นเจ้าอนันตาดันโกโปมาตีเกากะตีเมืองลูกจ้าเมืองขานานปุ่นแลปันตั้งลีตีเกาเลยว่าเกาตักให้มาเกิดเล่งลูกเล่งล่างแลอย่าเพนนำขึ้นมาตักให้มาเปลี่ยนโกนเมียวนำหนาเกาตักปันเมืองในตีจื้อคือมาลื่นมานั่นให้เขาไล่เปิงอยู่ตาเสียมทัดว่าหนังในตัวเหลียวในลูกใจ2ก็อันมาไล่ในเมืองเอเก็บตูไว้จูอันเก่าอันไปฮอดมากะที่เมืองเอเก็บตูนั่นตักไล่เปลี่ยนลูกใจเก่าเอเฟรมตั้งมนาเซนั่นตักไล่เปลี่ยนลูกใจเก่าเหมือนเจ้าหนังรูเป็นตั้งซีมุนเจ้านั่นลูกใจมาอันตักไล่กำลืนนั่นตักไล่เปลี่ยนลูกใจมาไล่ขำตั้งอันห้องเฮกจอมจือเสียงปีใจเขาในรองตั้งอันเขาขำอมวยนั่นมือกาละยามอันเก่าลูกเสกดีป่าดำมานั่นราเคละตายกว่าดีหิมเก่ากดีเมืองขานันกันในเส้นตั้งมืออันโหลเทียงอีกหนึ่งจำตักฮอดถึงเมืองเอพรัตนั่นเก่าสร้างเกี่ยวมันกดีนั่นกะหิมเส้นตั้งอันกว่าจูกดีเวงเอพรัตอันเลยจือเบธเลแฮมนั่นกำนั้นอิสราเอลลูด้วยลูกใจโยเซฟเจ้านั้นเสเลถามว่าเขาจะไหนเป็นผู้เหลือมืออันว่านั่นไหนจึงโยเซฟก็ลาตีโปมันเลว่าเป็นลูกใจเก่าคาอันพระเป็นเจ้าอิลุปันตีเก่าคากันเอาตีในนั่นคาว่านั่นไหนเสียว
อิสราเอลก็ลาดเลยว่าเอาเขามาจูกะดีเกาตักปันตั้งลีที่เขาว่านังในมักตาอิสราเอลนั่นก็เปืออันอสักมันยาวนานั่นแลมูกว่าท่านบ่อำหันไลลีโยเซฟเอาลูกใจมันจะนั่นสุดจูจำแลมันจุบนมเขาแลกวดเขาอิสราเอลก็ลาดีโยเซฟเลยว่าเกาอำทางเกาตักเลยหันนาเมาเย้ากุยกาตัวเหลวในจื้อคือเมื่อโกพระเป็นเจ้านิบยาดีเกาเย้าว่าหนังในโยเซฟก็เอาสองขาออกสีกะดีในเกโฮเขามันแลกลมความโหกันเนลินอยู่กำนั้นโยเซฟเอามือขวามันยิบเอาเอเพรมปันตีภายขอนไส้อิสราเอลเอามือขอนไส้มันยิบเอามนาสีปันตีภายขวาอิสราเอลเลยเอาสุดจูจำมนาสีเป็นลูกตวนสีตาโกอิสราเอลนั่นยืนมือขอนขวามันแลต่างใส่กันเนโฮเอฟริมก่อนอสักเล็กนั่นสีเย้าเอามือขอนไส้มันต่างใส่กันเนโฮมนาสีมันก็ปันดังลีที่โยเซฟเลยว่าให้พระเป็นเจ้าอันปอเก่าอับราฮัมตั้งอีจักกว่ามาอยู่ภายนามันเจ้าพระเป็นเจ้าอันเล่งรูเก่าจูอาศักต่อถึงฮอดวันมือในตะมันกลางเฮาอันเกชัดเอาเก่าสีกันเนอันอำดีอำงามตั้งเสียงตั้งเหล่านั้นปันตั้งลีดีลูอ่อนจึงในสิกำลุยให้ตั้งให้เอานามาจือเสียงเก่าอีกตั้งนามาจือเสียงปอเก่าอับราฮัมตั้งอีจักจึงนั้นทับแทงแลห้องหิกสองขาสิกำลุยให้เขาเหย่าเพนนำขึ้นมากันเนลินเมืองในสิกำลุยว่าหนังในโยเซฟหันปอมันเอามือขอนขวาต่างใส่กันเนโฮเอพริมนั่นแลอำคึดเจอเป้งเจอเสียวมันยุกเอามือปอมันเสียกันเนโฮเอพริมโฮเอพริมเสียวให้ค่ายกว่าต่างใส่กันเนโฮมนาสีนั่นโยเซฟลาตีปอมันเลยว่าอำใจคาปอเวก็ในเป็นลูกโดนคาเอามือขอนขวาปอเฮาต่างใส่กันเนโหมันเสกำว่าหนังในปอมันซ้ำเถ่งเปียดเลยว่าเกาหู้อยู่ลูกใจเกาหู้อยู่มันจะเปลี่ยนมุกกวนจือกวนแลเหยาเมียดหนาไว้กาน้องใจมันยีแค้นตักเลยเมียดหนาสีมันจื้อคือมันก็ตักเลยเป็นจื้อคือเมียวกวนนำหนาว่าหนังในหลายซ้ำในวันนั่นมันปันตั้งลีดีเขาเลยว่าในเมื่อในกวนอิสราเอลตั้งไหลทักปันตั้งลีเลยลาดว่าให้พระเป็นเจ้าให้เมื่อเป็นจื้อหนังเอเพรมอีกตั้งมนาสีนั่นสิกำลุยว่าหนังในสีเย้าแค่ปันเอเพรมปันตั้งมนาสีจื้อหนังนั้นอิสราเอลก็ลาดีโยเซฟเลยว่าเขาตักตายเย้าคุยกับพระเป็นเจ้าตักมีอยู่เลยกันตั้งเมื่อเลยซ้ำเอาเมื่อให้ขึ้นมือจูกะดีขึ้นมือจูกว่าจูกะดีเมืองที่อันปู่หมอนเมื่ออยู่นั่นหรือสินั่นเกาเอาปุ่นตาอันเกาปันตีเมื่ออันเกาเอาปุ่นตั้งหลับเกากลางเกาหลับเกากลางเกานุกเอากันในมือกวนโมริจึงนั่นปันตีเมื่อยิเคนหรือต้นนาเซอันเกาปันตีปีไอเมื่อจึงนั่นว่าหนังในแก้มเงากำผากันนั่นลง40 เก่า โหข้อยากุบปันตั้งลีดีลูกใจมันกันนั่น1 ถึง 28มือนั่นยากุบห้องเอาลูกใจมันตั้งหลายเลลาดว่าสู้อันกันจู้กันตุ่มกันตะเกาตักหมอกลาดลองตั้งอันตักเปลี่ยนมาที่สู่กะดีขิงกาละกำลืนนั่นลูกใจยากุบเขาอันกันจู้กันตุมกันแลถ่อมเย็นตะถ่อมเอาความโปสู่อิสราเอลในตะรูปินเมื่อในเปลี่ยนลูกโดนเก่าแห้งเก่าก่อจะเปลี่ยนแห้งเก่าปลายจิกจอมหมุนพุ่งเก่าปลายจิกจอมตันโคเก่า
ในวันนั้นเสก็มามีสะพออันจังเลือดจังเลือดเจื้อหนังน้ำแลไล่ฮอดถึงตั้งอันเมียดลีสิเปิ้นลองมันจำเมื่อคืนกันเนอตีนอนโปเมื่อแลเฮ็ดให้กูเกือกเมื่อคืนกันเนอกูตีนอนเก่าแลตีนอนเก่านั่นเย่าลงปีชีหมุนตั้งเลวีเปลี่ยนปีน้องกันเครื่องเปิงอันจังเฮ็ดอาธรรมมาจะนั่นเป็นหลับเป็นแล้วขาวิ่งเงินกะเวอย่าไปเข้ากันเนอตั้งอันเข้าแก่มบองทิมแมบนั่นหมุนพุ่งกะเวอย่าไปเฮ็ดมุกเฮ็ดเจอเนอที่อันเก่าจุเนอที่อันเขาจุเขาตุ่มนั่นลองมันจำเขานั่นเจอลำใส่กำแลเอาสักก้นตายเย้าจอมหนังอโลตูเจ้าเก่าแลพันเอ็นดองนองโวเย้าให้ตั้งอันเขาเจอไม่ใครจ้านั่นขำตั้งกินตั้งว่าก็เปืออันแห้งหนาให้โตซาเขานั่นขำตั้งกินตั้งว่าก็เปืออันเรื่องแก้มหนานั่นสิกำเลยก็ตักให้เขาหมักมือกว่ากันเนือเมียวยากุบเกาตักให้เขาปิวเสียนกว่ากันเนือจื้อคืออิสราเอลยูตาเวพี่น้องเมื่อตั้งหลายตักอ่อนกันยองยอเมื่อมือเมื่อตั้งหลายมีกันเนือคอยานสื่อเมื่อลูกใจปอเมื่อตั้งหลายตักอ่อนกันกลมโหความโหกะดีภายนาเมื่อยูตาเวเมื่อเป็นหนังสังสีหัดหันสังสีหัดปันกลางลูกใจก็เวเมื่อลูกสีกะดีนั่นเล็บคบกินแลขึ้นมือนั่นเหมือนสังสีอันหมบไว้นั่นเหมือนเจ้าหนังสังสีโตเมอันคุบหมบเลื่อนเอวอยู่นั่นผู้ใดตักฮัดเฮ็ดให้มันตื่นต่อถึงฮอดจูอันซี่โลอันไปฮอดมานั่นจึงกันหอกราชาอำไลค่ายสีกดียุตาค่อนอาณาอำไลค่ายสีกันในวงกลางดินมันกุนมิวตั้งหลายตักอ่อนกันฮับเอาถ่อมเอากะดีซี่โลนั่นมันตักเอามาลีมันมัดเล่งกะดีคือหมักสเปียดตักเอามาลีอ่อนมันมัดเล่งกันเนอคือหมักสเปียดอันเมียดลีนาสีเปิ้นนั่นแหละตักเอาโคนุ่งอันร้อยใส่กันเนอเลือดหมักสเปียดหมักตามันตักเหลียงจาหังลุยน้ำสเปียดเขียวมันก็ตักเผือกขาวลุยน้ำโน้มจีปูหลุนตักอยู่กันเนอหิมผังปังหลายแลมีกะดีผังน้ำตาคือสร้างพ่อเลียนลิ้นมันก็ตักกว้างต่อถึงฮอดวิ่งจีตรงปุ่นอีสขาคุบหมบกันเนอกลางสึงกลางขอกอยู่สิแลเป็นมาลีอันแห้งหนามันทบหันเปลี่ยนที่อันก็เจอเย็นก็เจอเย็นข้อเป็นอันลีงามแลลิ้นนั่นก็เป็นอันสายานั่นจึงมันเอาโหมามันกลมตุ้งเอาให้เอาการต่างสารสิเลเป็นค่าอันปันขอนตันจำตักจีอย่างคนดังหลายเหมือนเจ้าหนังจื้อคืออิสราเอลสิคือนั่นตานจำตักเป็นงูอันมีอยู่หิมตังนั่นตักเป็นงูให้อันจังอยู่กะดีเกตังแลตอดดินมาให้ก็อันขี่มานั่นล่มปีนตกกว่าตั้งหลังโอทาวราพระดิคาข้าเจ้ามุงทามองทากีจูตั้งอันเจ้าเฮาตักเกชดเอาอยู่นั่นดิคากัดจำจักเลยขำตั้งอันมุกกวนซึกมาหล่อพังมันแหลมันก็ตักหล่อพังส่วนดินเขา
อาจจะจำตั้งมีตั้งกินตั้งคบเปลี่ยนไว้เป็นไข่เปลี่ยนมันแหล่มันตักเอาตั้งกินตั้งคบออกปันคุณหอกคำตักกินนั่นออนับทะลิจำเป็นเจ้าหนังยึงโตเมอ่อนอันปล่อยไว้นั่นออมันจังลัดปันความหลีความหวานออโยเซฟเป็นโตนอันจังหมักมันแหละมันนั่นออเปลี่ยนตัวอันจังหมักกะติหิมน้ำหมอออกกิ่งมันขามันตั้งหลายคำปุ้นกันเหนือลำอุดออเจ้ากลางเจ้กุ้งให้มันเจ็บใจคมใจแล้วอ่อนกันปึดยื้อเสือนิกจากเงียนเซมันออในวันนั้นเสก็กลางมันกุ้งมันนั่นแห้งอ่ำโอนแขนมันมือมันก็ขันเพออยู่ก็เปิดมือถาวรพระก็เปิดมือพระอันตันโคเยานากันเอาเมียวยากุบก็เปิดหมักเห็นหมักผาเมียวอิสราเอลอันว่าเจ้าลิงทิ้งโซก็เปิดพระเป็นเจ้าปอมาอันจอยแถมมาก็เปิดเจ้าอันนั้นตาตันโคอันปันตั้งลีดีมานั่นให้มังกลาอันมีกันเนื้อภาพกลางหาวมังกลาอันมีกระเตอตีอันลึกอันดำมังกลาอันจับเสียงกันตั้งเตาโนมอีกตั้งปุ่มเจ้านั้นฮอดถึงกันเนื้อเมาสิกำเลยตั้งลีมังกลาอันปอมาปันไว้เมียดลีหรือต้อนหนาสีตั้งมังกลาอันปูมอนเกาปันเจ้านั้นโดดถึงฮอดกะตีหิมลอยทาวระปุ่นออให้ตั้งลีมังกลาเจ้านั้นฮอดถึงกันเนื้อโฮโยเซฟกันเนื้อสีมอมจอมโฮก็อันเปลี่ยนก้นอย่าก้นลงกันเนื้อปีนอมันตั้งหลายนั่นสิกำเลยเป็นจาเมนจำเปลี่ยนมาเถินอันจังหิมหงคบกินออคิงกลางแล้วมันจังคบจังกินอันมันที่ไว้ไรนั่นแหละเข่งกามคำมันจังเมียงจังเพอันมันหิมหงไว้นั่นออว่าหนังในออเขาเจ้าในเป็นอิสระ12มิลออความเจ้าในก็เป็นความอันปอเขาหมอกลาดแลปันตั้งลีที่เขานั่นอการหนังมังกลาอันเขาไล่คำเอาหางเผือหางมันนั่นมันปันตั้งลีที่เขาโหข้ออาศักยากุบสุดเสงกันนานอ่อนเศร้าเก่าดอถึง33กำนั้นมันซ้ำสังลาดีเขาเลยว่าเขาตักไล่กว่าคดีอันปูหมอนเขาตั้งหลายจุตุ่มนั่นเย้าเอาเขาแลสร้างเกี่ยวเลยกันตั้งโปเขาตั้งหลายกันเนอผู้เหล่าอันมีอยู่กดีตรงหน้าพรนก้นเฮกติผู้เหล่าอันมีกันเนอตรงหน้ามักเปละภายวันออกมัมรีเมืองในเมืองคานันอันอับราฮัมซึ่งเอาลุยกันตั้งตรงหน้ากดีพรนก้นเฮกติปุ่นอันตักเปลี่ยนป่าเฮียวอันมันตักเปิงนั่นสิกรรมกดีนั่นเขาสร้างอยู่อับราฮัมดังมีมันจารายาวกดีนั่นอีจักตั้งเรเบคก้าก็สร้างอยู่ก็เขาสร้างอยู่ยาวกดีนั่นลีอาก็สร้างอยู่ยาวตรงหน้าอีกตั้งผู้เหล่าอันมีตรงหน้านั่นจึงเขาเลยซื้อเอากดีก้นหีสะตั้งหลายนั่นยาววานังในยากุบสั่งนัดไว้ตั้งสิ่งตั้งหมดที่ลูกใจมันสิลูกมันลางมันจื้อหนังนั้นเสียชุกเอาดินมันต่างกันเลยกูดีนอนมันเสียเลยชุกเจอตายเลยฮอดถึงกะดีอันก้นเมียวมันจุดุมนั่นแก้มเงากับผะกันน้ำลง50กันนั้นอ่อน1ต่อถึง14มือนั่นโยเซฟกลุ่มคมกันเนอนาโปมันแลห้องให้อยู่จมนมอยู่โยเซฟมีอมิ่งตีขามันก้นมันอันเป็นหมอยาตั้งหลายให้เขาเอาตั้ง
มิวนำสาดังหลายมีแฮนตูตายปอมันไว้ให้อำไลตูไลเนาแลหมอยาเจ้านั้นก็เอาดังมิวนำสาดังหลายแลมีแฮนไว้ให้อำไลตูไลเนาออจอมหนังทุ่งจำมื้อวันอันเอาดังมิวนำสามีแฮนตูตายไว้ให้อำไลตูไลเนานั้นทนเต็มเย้า40 วันแลก้นเก็บตู้ตั้งหลายอ่อนกันเฮ็ดตั้งอันถึงเจอห้องเจอกว่าปือมันแล70 วันเต็มออมืออันวันอันถึงเจอห้องไห้นั่นป่วนกว่าเย้านั่นจึงโยเซฟห้องเอาก้นเนอหอคำกำพองแลลาดว่าโปเก่าคาไลทบเยจูสินาไตตาสุเจ้าจึงเล่าลาดีคุณหอคำพารอเลยว่าโปข้าเจ้าให้ข้าเจ้าตึงว่าไว้เลยว่าเอาเก่าตักตายเอามาตักไลเอาเก่าสร้างเกี่ยวกันนะคุมป่าเหี่ยวอันเก่าไลขุดไว้ปุ่นเก่าไว้กะที่เมืองขานันปุ่นออว่านังในตีขาเย้าปืนในแลแค่นดอกปันอักขว้างให้ข้าเจ้าเลยขึ้นกว่าและสร้างเกี่ยวโปข้าเจ้าเสียเย้าซ้ำขึ้นมาจูกะดีในสิกรรมดีขาว่านังในสิกรรมว่านังในโยเซฟขึ้นกว่าให้ไลสร้างเกี่ยวโปมันแลคากุนคุณหอคำผารออันเปลี่ยนเขาชื่ออันเป็นเก๋เป็นโฮในหอคำตั้งสิ่งตั้งลงตั้งเขาชื่ออันเป็นเก๋เป็นโหในเมืองอีกเก็บตุตั้งสิ่งตั้งลงอีกตั้งกวนเฮือนกวนเยโยเซฟตั้งสิ่งตั้งลงกวนเฮือนกวนเยปีไอมันตั้งกวนเฮือนกวนเยโปมันตั้งหลายนั่นอ่อนกันจ้อมกว่าเลยกันตั้งมันเขาให้ลูกอ่อนเขาตั้งผงสู้ผงโวเขากุ้ยกึดกันอยู่กันในเมืองกอชินนั่นนั้นแลโลยทาเลยคนขี่ซึกขี่ม้าเลยอ่อนกันจ้อมเลยกันตั้งโยเซฟขึ้นกว่าเป็นตาอันใหญ่กว้างนำหนาลงหลังเขาฮอดถึงกะดีตารางเหยียบเข้าอาจตัดอันมีอยู่กะดีภายปุ่นน้ำห้องโยดานนั่นแหละซ้ำอันกันเฮ็ดตั้งอันโปอกห้องให้อันยาวหนาโยเซฟนั่นก็ปือโปมันแลเฮ็ดตั้งอันถึงเจอห้องให้7 วันเต็มมืออันก้นขานันนี่อันเป็นก้นเมืองนั่นจนนั่นหันตั้งอันเขาถึงเจอห้องให้กะดีตารางเหยียบเขาอาจตัดจนนั่นจึงเขาลาดว่าเป็นตั้งอันก้นเอเก็บตู้เขาถึงเจอห้องให้ยาวนานกะดีในปืนในแรกเขาห้องเฮกตีอันตีอยู่หิมผายปุ่นน้ำห้องยอดานนั่นว่าอเปละมิเจริมว่าในลูกใจมันจะนั่นอ่อนกันเฮ็ดจอมกาหนังอันปัวเขาสังลับไว้นั่นลูกใจมันจะนั่นอ่อนกันเอามันกว่ากะทีเมืองขานันและสร้างเกี่ยวกันในคู่เหล่าอันมีกันในตรงหน้ามักเปละภายวันออกมัมรีอันอับราฮัมซื้อเอากะทีเอพรอนคนเฮกติปุ่นอันตักเป็นป่าเฮียวอันตูเจ้าเก่าตักเปิงนั่นโยเซฟสร้างเกี่ยวโปมันเสียเย้าป้าเอาจ้าเจมปีไอมันตั้งหลายแลเขาเจออันจอมขึ้นกว่าเลยกันตั้งมันให้ไลสร้างเกี่ยวโปมันจะนั่นตั้งสิ่งตั้งลงขึ้นเมื่อกว่ากะดีเมืองเอเกตุเสียหัวข้อโยเซฟปันกะทิตีปีใจมันตั้งหลายกันนานอ่อน15ถึง21ปีใจโยเซฟจะนั่นหันลองอันปอเขาตายเย้านั่นเสียลาดเลยว่าโยเซฟตักจังเฮาแลดอกแดนปันการเฮาเฮ็ดให้ไว้ที่มันมืออ่อนตั้งนั่นคืออำผู้ว่าหนังในแลเขาปล่อยเจ้าก้นกว่าดีโยเซฟแลให้เลยเล่าลาดเลยว่าปอเจ้าเฮาสั่งลาดไว้ที่ข้าเจ้าเฮาเขาตั้งหลายมืออันมันไปตายนั่นแหละสู่ตักเลยเราลาดีโยเซฟชื่อหนังหือในจ้
เปออันปีไอมาจะไหนไลเฮ็ดลองตั้งอันอำลีตีมาไว้นั่นปล่อยรอดตั้งอันเขาพิษเปิงเมื่ออีกตั้งอเปียดเขานั่นเสกำวานะว่าเจ้าหนังในที่คาแลตัวเหลียวในแค่นรอปล่อยรอดตั้งอันคาพระเป็นเจ้าปอเจ้าเฮาเจ้าในพิษเปิงนั่นเสกำดีคาวาหนังในมืออันเขาลัดเขาเล่าละเจ้าหนังนั้นจึงโยเซฟน้ำตาตกอยู่ปีไอมันเจ้านั้นก็อันกันกว่าแลคุบหมบกะที่ภายนามันแลเล่าละเลยว่าด้วยที่คารู้คาเจ้าเจ้าในเป็นข้าเจ้าเฮาที่ข้าวานังในโยเซฟก็ลาดีเขาเลยว่าอย่าไปไม่เจอเขาข้าเป็นต่างตัวพระเป็นเจ้าหือพิกซ้ำสู่จำปองเฮ็ด6เฮ็ดให้ที่เขาข้าสิก็พระเป็นเจ้าจำปองตักเป็นเกียรติให้อาศักกุนนำหน้าตักไลกัดยินช้ำสาการนังอันเป็นเย้าวันมือในเปิ้นในแลอย่าไปไม่เจอเขาขาตักเล่งรูสู่อีกตั้งลูกอ่อนล่างอ่อนสู่ตั้งหลายว่าหนังในแลให้เขาปีเจอนิ่มเจอมาแลลาดความเมตตาต่อเขาโหคออาศักโยเซฟสุดเสงกันนั้นอ่อน22ถึง26ดังนั้นได้โยเซฟตั้งกวนเฮือนกวนยีโปมันจึงนั้นอยู่กะดีเมืองอีเก็บดูแลโยเซฟก็อาศักขึ้นถึงปากไป10 ปีโยเซฟเลยหันลูกล่างเอเพรมลูกล่างมาคิราอันเป็นลูกใจมนาเสนั่นก็เกิดเล่งมากันเนภูเขามันโยเซฟก็ลาตีปีไอมันเช่นนั้นเลยว่าเขาขาดตักตายเอาพระเป็นเจ้าตักมาหลูมาด้วยสู่อามานคันเป็นแลเอาสู่ออกสิกันเมืองในกว่าให้ฮอดถึงกะดีเมืองอันมันเจ้าตึงว่าเวทีอับราฮัมอิจักตั้งยาคุบซึ่งนั่นว่านังในกำนั้นโยเซฟให้กวนอิสราเอลตั้งหลายเฮ็ดตั้งอันกินว่าเลยว่าพระเป็นเจ้าตักมาลูด้วยสู่อามานคันเป็นสู่ตักเลยเอาลูกเอาลาวเก่ากว่าออกเสียกันเมืองในขึ้นมือกว่าว่านังในดังนั้นเลยโยเซฟอาศักเลยปักไป10 ปีแลตายสิเขาเอาตั้งมิวนำสาตั้งหลายมีเห็นตูตายมันไว้ให้อำไลตูเลเนาเสียเอาสร้างไว้กันในกว่ำกะดีเมืองอีแก็บตุนั่นจำเงากำผาเยา